สัมมาสัมพุทธังอะระหะวันตังสรณังคัจโตอิมินาสการเรนะตังพุทธังอภิปูชยามิยัมมังวะคาตังอะคะวะตาธัมมังสรณังคัจโตอิมินาสการเรนะตังมังอภิปูชยามิยัมมังสุปฏิปันนังสังฆังสรณังคัจโตอิมินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตานะโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอันธรรมยังบุริสามะคะวะโตปุพพะคะระมะกะรังกะโรมะเสโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอันนมยังพุทธาปิลุติงโรมาเสโสตัตถาคะโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธอรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารถิสัทธาเทวาสานังพุทโธภความังโลกังสัตเทวะกังสัมมาระกังสัพพมะกังสัสสะพระมานิงปัจจังสัตเทวามนุสังสยังอภิญญามภเวเรสิโยธัมมังเฮสิสิหาธิกัลยาณังมัชฌิกัลยาณังสานากัลยาณังสัทธังสัพพยัญจันปริสุทธังพรหมจาริยังปังกาสิสิตามะหังปะกะวันตังภิกขุชยามิตามะหังปะกะวันตังนะมามิอันนมยังนมาบิติงโรมาเสโสสวะคาโตภะคะวะตานะโมสันเตติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกยิโกปัจจตังเวทิตาโกวินโยหิมหังธัมมังอภิปูชยามิตามหังธัมมังรัสสะนะมามิอันนมยังสังฆาภิกขุติงโรมาเสโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆมิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสาปุคารายอะหะวะโตสาวกสังโฆอาหุนโยโยราคินโยอัญชาริกรานิโยอนุตตรังปุญญคิตังกัสสันตมหังสังฆังอภิปูชยามิตมหังสังฆังสิรสานะมาอันธรรม
ยังรัตนาตยปนามาคาทายโยเจวาสังเวคะปริกิตนาปะทัญจะนามะเสโหสุสุโธการุณามหันนาโวโยจันดาปารายานะโรจโนปะปุปะกิเลสตาตะโกวันดามิอัมมาดาเรนะตังโมปันติปุวิยาตัสสะสัตตุโนปังกามัตตะเปตะปินนาโกโลกุตตโรโยจัตตาทัตติปโนอะหัมมาตะเรนะตังโพสุเกตาภยาติเกตาสัญญิโตโยดิตาสันโตโพดังโกโลลาปะเหโนอะริโยวันตามิอะหัมมาทะเรนะตังกันตาภิปูชนายกังวัตถุตยังวันตายตาภิสังฆตังปุญญังมัมมาสะปุปัตตวามาหุนตุเววาสิทธิยาอิตาตถาคโตโลเกอุปันโนสัมมาสัมพุทโธโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปัสสมิโกอานิโกสัมโพธากามิสุขาตาภเวติโตมยันตังตวะเอวังจานามาจาติปิตุกาจาราปิตุกามารานัมปิตุกังโสกะวะทุกขโทมานะสุปายาสะปิตุกาปิเยสัมปโยโกหิวิปโยโกดุโขยัมปิจังนาราปฏิตัมปิตุกังสังคิเตนัมนาคันตาตุกาสยะทิตังรูปุปัฏฐานาคันโดปัฏฐานาคันโดสัญญูปัฏฐานาคันโดปัฏฐานาคันโดวิญญาณุปัฏฐานาคันโดปริญญาญาณรามโนสุภะวะเอวังปะอุราสาวะเกวิเลติเอวังปานัสสะภะคะวะโตสาวะเกสุอานุสาสเนปวัตติรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจสัญญาอนิจจวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตเวทนาอนัตตสัญญาอนัตตสังขาราอนัตตสัพเพการานิจจสัพเพธัมมาอนัตตติเตมยังหาชาติยาชรามราเนนะโสเกหิเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิทุกโคตินามเรตาเปวานามิมัสสะเกวารัสสะดุกะกันดัสสะยาปัญญาเยตาเตเจระปะเรนิพุทธัมปิตังภะคะวันตังอะระหันตังสัมมาสัมพุทธังสัทธามานาการิยังปัมปะจิตาตัสสะมิงภะคะวะติพรหมจาริยังจารามาภิกขุนามสัสสะมาปันนาตังโนริยังอิมัสสะเกวรัสสะดุกะกันดัสสะอันตะกิริยายะสังวัตตตุคนเตหันธรรมยันตังคณิกะปัจเจเวคณะปะทังปนะมะเสปายโยนิโสจิวารังปฏิเสวามิยาวะเทวะสิตัสสะโอ
อุณาสาปันติกาตยาดัสสะกาสวะตาตาปัสสิริสัมปัสสัมปัสสานัมปันติกาตยายาวะเทวะหิริโกปาติจาดานาตังปันติสังกายโยนิโสทะปัตตังปันติเสวะเมเนวะวายานะมัทายานะมันดานายานะวิปุสนายาอิมัสสะกายาสาดิติยายาปนายาเวหิโสวราติยาพระมจาริยานุกายาอิตินันจเวดานังปฏิวังกามินาวันจเวดานังนามสามียตราจเมภวิสติอนาวัจตาจะภาสุอาโรจติปฏิสังขโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวะเมสิตัสสะปฏิกาตายาอุณาสะปฏิกาตายาดัสสะมังคัสสวะตาตาปัสสิริงสัมภัสสานัมปันติกาตายายาวะเทวะตุปาริสยาวิโนทนามมัตตังปันติสังกายโยนิโสรัตนะปัจจยาเพสัชฌะปริกาปฏิเสวะเมอุปันนานังวายาปฏิกานังทานานังปฏิกาตายาอัปยาปัจจปารมาตายาติอาหุงสาหัสสัมมาปินนิมิตตัสสาวุตันตามโอทิตาโกรัสสะเสนามารังดานาทิธัมมเวทินามโอนินโดตันเตสะสาววะตุเตชยามังการานิมาลาติเลโยชิตาสัพพะรติงโกรัมปนารวะกามะกามะตัตตยะกังกันติสุตานนินโดตันเตสะสะภะวะตุเตชะยามังการานิมาราคิริงวารังอาติมัตตาพุทธังดาวะกิจักขมัสสนิวาสุทาปุเสกเวทินาชินโนวามุนินโดตันเตสัสสะเจยมังการานิโอคิตากะกะมาติหัตตาสุทารุนันตังชนะปัตตังกุลิมาลาวันตังอิทธิปิสังกัตตมโนจิตวามนินโดตันเตสัสสะเตเจยมังการานิตัวนาคัตตามุตตารังอิวะคัปปินิยาจินจายาดุตาวาจานังจานามาเชสันเตนะโสมาเวทินาชินโนวามุนินโดตันเตสัสสะยามังการานิจังเวหายามติสัจจะกวาดเกตุงวาดาภิโรปิตะมานังอติอันตะภูตังปัญญาเอตาวะโมดินโดตันเตสัสสาวะตุเตชยามังการานิกานันดาภูจักขังวิพุทธังมหิติงพุทธินาเทระพุทจักเทนะธัมมาปยันโตอิทุมวิตินาจินนวะมุนินโดตันเตระสะมวะตุเตชยามังการานิทุกขามัตติติพุทจักเทนะสุตันตะหัตถังพระมังติจุติเมติปักกาปิตานังยานาปันเดนะเวทินาจิตนวะมุนินโดตันเตสัสสะเจยมังการานิเอตาปิพุทธาเจยมังการาอันตะกะตาโยวาจโนตินาติเนมาตันเตตวานาเนกเวเวตานิจุปันนังวานิโมขัสสุขังอาติกามายานาโรสะปัญโย
รุณิโกกายสัมมาปานินังปุเรตัวปารามิสัมมาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะอุนตุเตจยมังการัญจยันโตปุริยามุเรสเกยานังนันติวัตโนเอวังดาวังวิจโยอิจยสุจยมังคะเลจินตัมปัลลังกิสีเสปันดังวิโปคะเลสัพพะพุทธานังอาคาปโตวัมโมดติสุนัขตังสุมังคลังสุภาพตังสุมุติตังสุขโนมจะโสยิตังพระมจาริสุปันดากินังกายกัมมังวาจากัมมังปันดากินังปันดากินังมโนกัมมังปณิทิเตปันดากินานิกัตวนาลปันดาเดปันดากิเนเมตตัญจสัมปันโลกันสมิงมานาสัมมวันเยอปริมานังโตจติริยัญจาสัมปะดังอเวรังสัมปะดันติรัญจารันนิสินโนวัสยันโนวัญญวัตสะวิกาตมิโตเอตังสติทิฏฐยาพระมเมตตังวิหารังอิตามะโหติติจานุปกัมมสิลาวาตสันนินาโนกาเมสุวินัยเกตันะหิจตุกัมปัสสยังอาเรติติกะรันนิยังเมตตาสุตังเอโรภะเกหิเมเมตตังเมตตังเอราภะเตหิเมสัพพญาปุเตหิเมเมตตังเมตตังกันหาโพธัมมะเกหิจาเมตตังเมตตังติปาตะเกหิเมจตุปะเทหิเมเมตตังเมตตังปะเทหิเมมัมมังอัมปะโกหิงสีมัมมังหิงสีติปาตะโกมัมมังจตุปะโตหิงสีมัมมังหิงสีวะหุปะโตสัพเพสัตตาสัพเพปะนาสัพเพกัสสันตุมากินจิปะปะมากะมาปะมะโนพุทโธปะมะโนรัมโมปะมะโนสัมโฆปะมะนาวันตานิสิริงปานิอาหิเวชิกาสัตตาปะทิอุณนานาภิสารโภกะตาเมราคากะตาเมปาริตาปะติกามันโตโหตานิสุหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัมมาสัมพุทธานาอุเทตยัญจะกุมมาเอกราชาริสวันโนปะมะโสตังตังนามาสามิริสวันนังปัตตวิภาวะสังยะชะพุทธาวิหาริมุวาสังเยพระมานาเวนะภูสัพพะธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปะระยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิญาณโมวิมุตติยาอิมังโสภริตังกัตวะโมโรจาราติเอสันนาอัปเปตยัญจะกุมมาเอกราชามโนปันตวิภาวะโสตังตังนามาสามิอาริสาวันนังปันตวิภาวะสังตยัญจะพุทธาวิหาริโมติงเยพระมานาเวตาโพธัมมาธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปะระยันตุนะมาตุพุทธานังโอติยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสตัวโมโรวาสัมมากัปปะยิติอัตถิอิมัสสมิงกายเกสาโลมานะคานันตาตะโจมันสังนาโรอัติอัติมิจังวะกังยังยังกันังกิโลมากังปิหะกังปัปปะสังอันตังอันตาริอังอุตตะก
การิสังวิตังสิมหังปุโคโลหิตังเสโทเมโทอสุวสาเตโลนิกาลสิกามุตตังมัทธะเกมัทธะลุงคันติตวัตติสากาลังอะยังอัตตะภาโวอะนิจจังทุกขังอนัตตาอะสุจิอะสุภังอิมังมัฏฐานังภูนัพพโวติอะจิรังวะกยังกายโยปัตถวิงอะทิเสชติชุตโธวิญญาโนนิรัตถังวะการิงการังปัตถวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุรูปขันโธนาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธวิญญาณขันโธปัญจขันธาพระหิทธาสังขาราอนิจจทุกขาอนัตตาอสุจิอสุภังอิปุนัพพโวติอาจิรังวัตยังกายโยวิงอาทิเสชติชุตโธอเปตะยาโนนิรัตถังวะกะริงคารังปัทวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุรูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธการขันโธวิญญาณขันโธจักขันธาอัจฉตาภหิตาสังขารานิจจทุกขาอนัตตาวิปาริณามะธัมมาอนิจจวัฏสังขาราญาธามิโนอุปชิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโขนัมมะรูปังอนิจจังขยันเตนะนิจจังวัฏนิพพานังมะรูปังทุกขังขยันเตนะสุขังวัฏนิพพานังนัมมะรูปังอนัตตาอัสสารกัตเถนะสารังวัฏนิพพานังมะรูปังอนิจจังมะรูปังทุกขังมะรูปังอนัตตานิจจังวัฏนิพพานังสุขังวัฏนิพพานังสารังวัฏนิพพานังปานังปาละมังสุขังสุขโขพุทธานังอุปัฏโตสุขาสัทธัมมเทศนาสัสสะมัคคีสัมมัคคนังตะโพสุโขเชโทชะเนตัสสะมิงเยโกตปะติอินโนหิชาจารณะสัมปันโนโสเสโตเทวมนุเสทิวัตปฏิอาติโจรติมาปฏิจันติมาสันนโตติโยตปฏิชายิตปฏิพรหมโนพามาหุรันตังพุทโธปฏิเตชะสาอินตชะตาเทวชะตาพรหมชะตามหาพรหมชะตาอิสีมหาอิสีชะตามุนีชะตามหามุนีชะตาปุริสัตตามหาปุริสัชะตาจักกวัตติชะตามหาจักกวัตติชะตาพุทธชะตาปัจเจกทัชาตาอะระหันตาชาตาสัพพสิทธิวิชาชาตาสัพพโลกาจริยานังชาตาสัพพโลกาทิปติยานังชาตาเตนะสัจจวัชเชนะตุยหังสุวัติวันตุตุยหังสวหายะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะสยะทิทังหุรุสวหายะวันอังคารยัสสานุตุสันนิวาทันสิติปิงสันนังยัมหิวานุยุนชันโตรัตตินทิวามัตตันติโตสุภังสุปันติสุโตจัปปังปังกิจจิปัสสติเอวะมาภิคุโนเปตังริตตัมตัมมนัมมะเอสมาธิ
อันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามะเสเตวิหาลาวาสินีตุเปกาเลโกนิกาเลตาหิงกาธัมมาทาเนนามโกจิตาสดทิงการุณเตตาวิหาลมันดเลเทราจามัชฌาจะปิกะโวสารามิกานาปฏิอุปัสสกะธรรมานิกามาจาอิสาลาสัพพนาภูตาสุขิตาภวันตุเตชะราพุทธาเยปิจาอันสัมภาวะสังเสราชัตตาอัตตาวุปปาติกานิยานิกังมะวารังปฏิจันเตสัพเพปิตุกัสสะการุณตุสังกายังสตังธัมโมธัมมัตราจัมปุกระโหตุสัมมาโควาอิตายะจามเหระกันตุสัทธัมโมสัมเพปิมาจาริโนติสัมปะปุณยามารัมเมอริยภเวทิเตปัสสนาปิปานิโนพุทธัสสะสเนสัมมาตารัมภเวสันตุกะเลเทโววุติงภวันยาสัตตานังสัมเมดานิตุเมดานิมาตาปิตานิจจังรักขันติพุทธังกังเอวังธัมเมนาราชานุขันตุสัพพทาอโรกยาปรมาลักขังรมาทันนังวิสัสสะปรมายาตินิพพานังรมังสุขังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปูชนียังมหาเจติพุทธัสสะสเนมโนหะระสมุทันนังโมลิติวิสุตังเอตังปิสิรัสสะสัทโธสัมมาหิโตนะมามิหังมินามะมัคการินาสุขิโตมินิพพโยติทุกก็มีความสุขความเจริญอยู่ร่มเย็นเป็นสุขกับทุกตนทุกองค์ทุกลูกทุกคนด้วยเถิดเจริญนะเดี๋ยวไปกรวดน้ำด้วยกันอยู่ข้างเอาได้เลยก็ห้องแล้วเอาที่แล้วเงียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่พระประธานวัดลูกโมลี
ชื่อว่าพระพุทธสันติจิระบรมโรกนาถนะท่านท่านเจ้าคุณมานะสาธุท่านเจ้าคุณหนุ่มไฟแรงนี่น่าจะมีพระวิปัสสนาจารย์ไปพักอีกรุ่นที่5แล้วเรารุ่นที่1ฮะผมนึกว่าไปอยู่ตึกสมเด็จนี่ไปหลวงพ่ออยู่คนนี้ก็หลวงพ่ออย่างหลวงพ่ออย่างครับเจ้าคุณอยู่ตึกสมเด็จน่ะไปแล้วก็ไปเด้อวันนะครับวันนี้อยู่คืนนึงคืนรีเคาะเหมือนแต่ว่ารีเคาะกันสาธุครับพอดีเจ้าคุณใหม่ท่านสุธีวชิรบัณฑิตเป็นรองที่การบดีได้เป็นเจ้าคุณชั้นสามัญในนามรองที่การบดีวิทยาเขตเชียงใหม่เป็นวิทยาเขตเชียงใหม่ก็เป็นมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่มจรวิทยาเขตเชียงใหม่ก็ได้โดยตำแหน่งเป็นเจ้าคุณเป็นศิษย์รุ่นน้องจบด็อกเตอร์เหมือนกันไปเรียนผมไปจบด็อกเตอร์แล้วท่านกำลังไปเรียนปริญญาโทแต่ในความที่ท่านเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยก็ไต่เต้าขึ้นไปเป็นรองที่การบดีแล้วก็เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ทำตำแหน่งวิชาการนี่เป็นหนทางชีวิตของเขาผมก็ได้เป็นเหมือนกันนะได้เป็นประวัติได้เป็นความดันนั่ง6 โมงเช้าถึงฉันเพลเมื่อก่อนนั่งทั้งวันเลยได้มีบางวันมีคนมาเปลี่ยนหรือเปล่ารับมาแล้วก็จะลองทำทักษิณายกประธานแล้วก็ได้ลิเคราะห์นะเขาเรียกว่าลิเคราะห์นอนวัดหนึ่งเป็นเวลา3 คืนโดยที่ไม่เข้าวัดตัวเองอิมินาปุญญกรรมเมนะด้วยเดชบุญกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติทั้งอดีตชาติทั้งปัจจุบันชาติทุกภพทุกชาติอย่างยิ่งบุญทานศีลภาวนาบุญศีลสมาธิปัญญาบุญกิริยาถุ3บุญกิริยาถุ10บุญเนกขมปรมีบุญบารมี30 ทัศบุญสัมมาทิฏฐิบุญมรรคมีองค์8บุญทั้งหลายทั้งปวงอันเป็นกุศลกรรมทั้งหลายที่พระเจ้าบำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติแม้ว่าได้บรรดาสมบทในพุทธศาสนาในชาตินี้และชาติที่แล้วได้พบโดยภูมิใดก็ตามขอได้มาประมวลรวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นเราอัจใจบุญนุนคำชูตามส่งให้ข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญได้เข้าถึงธรรมสูงยิ่งขึ้นไปได้ที่ให้เพื่อนๆทั้งหลายที่อยู่ในห้องนี้ขอจงได้มีส่วนในบุญของข้าพเจ้าแม้จะเอาที่สมบูรณ์ทรงสนนี้ไปหาผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามขอจงสำฤทธิ์ผลแก่เขาทั้งหลายขอที่สมบูรณ์หาญาติที่ล่วงลับไปแล้วนามเองนะล่วงลับไปแล้วโยมบิดาโยมมารดาโยมพ่อโยมแม่ที่ล่วงลับไปขอสิริสมบัติชั้นฟ้าด้วยเถิดแล้วก็เกิดมาเกิดที่ทรงลงมาเกิดก็เกิดมาเกิดของทุกท่านทุกคนที่ว่าจากพันครูขอรับสนที่สมบูรณ์หาญาติทั้งหลายที่มีชีวิตอยู่หานามเองในบุพเพสัญญาจะรายวันสวรรค์ขอสัญญาที่ได้อุบัติเกิดก็ขอมีแต่ความสุขความเจริญมีความสุขเจริญโยรุ่งเรืองร่ำรวยโชคดีขอเทศมนต์ครูบาอาจารย์ผู้มีประการคุณและก็บูชาพระครูมรธรรมประยุทธ์พระครูวิรุณธรรมโกวิทตุลุงเจ้าชื่นสีโรจน์แม่สีแก้วอย่างสมบูรณ์สมบัติและแม่สีมาลีที่เจ้าของเจ้าของสลองเจ็ดแปดวันแม่ที่ก็ยังได้ชื่อในเจ็ดแปดวันการลงแรงบริวารสวรรค์สัตย์จันทร์ครูบาอาจารย์ในเป็นส่วนครูอาจารย์มจรเชียงใหม่ปีศึกษาปริญญาตรีให้มจรใหม่ตลอดถึงสถาปนาแล้วก็รัชกาลที่5เอาทางที่สมบูรณ์ชนไปถึงผ
รูบาอาจารย์ที่ประเทศอินเดียปริญญาโทปริญญาเอกที่ศึกษาอยู่ต่อดำรงสอนปฏิที่มีชีวิตอยู่จงมีแต่ความสุขความเจริญที่ร่วงลับไปแล้วความสุขทรงสอนจนฟ้าประเทศหาอดีตเจ้าวาดพระสุทรงสำเร็จสมเด็จพระสังฆราชล้านนาแห่งโลกโมลีพระรับทรงสนที่ทุกเจ้าพระเนรทั้งหลายที่สุดทรงสำเร็จในวัดในแผ่นดินพระรับทรงสนและเทวดาทั้งหลายในวัดโลกโมลีเทวดารักษาพระพุทธรูปทั่ววัดโลกโมลีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลายข้าภูเขาพญานาคราชยาสียาขีขายกุมพันทวิสวัตผู้ฤาษีชงนันตนาคราชพระรับทรงสนและที่สมุทรทรงสนหาทุกท่านทุกตนทุกองค์เราหน้าที่สมุทรทรงสนโดยเช่นยังท่านทุกตนแล้วขอที่ทรงสนไปหามารับไถ่หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูหลวงปู่ทองหลวงปู่บุญหลวงปู่เสียเกียรติหลวงปู่พระสุสวนได้สุชาวาสด้วยเถิดหลวงปู่สนให้แผ่ไปหาทุกท่านทุกตนทุกองค์ในลูกขาเทวดากาสายพระปตาเทวดาพระราชสนภูมิเทวดาจตุมาราชิกาเทวดาดาวติงสาเทวดายามาเทวดาดุสิตาเทวดานิมมานารตีเทวดาพระนิมิตวสวัสดีเทวดาตลอดหัวพระพรหมทั้งหลายและอารูปพรหมทั้งหลายในวัฏสัญญาณสัญญาเป็นต้นพระรับส่วนในมีส่วนในบุญของข้าพเจ้าด้วยเถิดขอบุญกุศลให้ไปเป็นพระมงคลหมายช่างโลกเรียบยามหาราชเจ้าพิภพเจ้าพินาคมเจ้าเมืองเกศเกล้านิจิรพามหาทีวีนะสิริราชทีวีเจ้าโตทวารสัจเจ้านรัตเจ้าเมืองเชียงใหม่ทั้งหลายทุกตนองค์ที่ผูกขามคำชูโลกโมลีในอดีตเสนามาข้าราชบริพารทั้งหลายอุบาสกบาสิกาทั้งหลายทหารตำรวจตชดแพทย์หมอกันเลยครับพระราชสนได้ที่สมุทรสนไปถึงที่เทศไปถึงขอรับโดยโชคดีได้ช่วยรับพนาผลที่สมุทรสนไปถึงยังถวายเป็นพระราชส่วนล้นเกล้ารัชกาลที่9ของพระองค์ท่านเสด็จสวงสวรรคาลัยสูงยิ่งขึ้นไปขอถวายเป็นพระราชส่วนล้นเกล้ารัชกาลที่10สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ขอพระองค์ท่านพระบรมวงศานุวงศ์พร้อมทั้งพระราชินีพระบรมราชินีพระพันปีหลวงพระคณิธาธิราชและทุกๆพระองค์พระบรมวงศานุวงศ์ขอทรงพระเจริญเป็นพระโพธิสัยเพียงมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยเราเชื่อกราบนานเท่านานเรามีชนยุยิ่งขึ้นนานและขอถวายเป็นพระกุศลสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงพระเจ้ากิติยาภาของพระองค์ท่านทรงหายจากพระประชวรแล้วก็จะขอเป็นพระกุศลสมเด็จพระสังฆราชมหาเถรสมาคมทุกรูปพระสังฆาธิการทุกระดับชั้นทั่วประเทศพระสงฆ์สามเณรทั่วประเทศและนอกราชอาณาจักรพระราชวงศ์มีความสุขเจริญในธรรมสูงยิ่งขึ้นไปพร้อมกันนั้นขอบุญกุศลไปถึงท่านเจ้าคุณชูชาติคนชูชาติในชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วแต่คุณชูชาติเกลียวเก้าบุรพาธรรมสถานขอพระคุณเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญความเย็นเป็นสุขให้เพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ขอให้มีความสุขความเจริญและสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกมีความสุขเจริญมนุษย์ทั้งหลายทั่วโลกมีความสุขเจริญและข้าพเจ้าและเพื่อนๆทุกคนที่ได้ยินได้ฟังนี้ขอมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอาจารย์ฮอตด้วยนะและทุกบาสุขบริการทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญในธรรมร่มเย็นเป็นสุขร่ำรวยโชคดีสุขภาพพระมัยสมบูรณ์แข็งแรงมีมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติเหมือนกันทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุจักรคุณเจือชาติเนี่ยจักรคุณใหม่ไฟแรงใหม่ละนานแล้วนี่น่าจะได้เลื่อนเป็นชั้นลาดแล้วนะผมว่าการงานก็เยอะเนี่ยเป็นที่รองรับพระวิปัสสนาจารย์หลายรุ่นแล้วนะบูรพาธรรมสถานตำบลบึงอำเภอศรีราชาในวัดโลกมรียามเช้าสาธุจ้ะโชคดีผู้ที่ติดตามทาง TikTok ครูบามีโค้ชเดี๋ยวคุณเล่น TikTok บ้างหรือเปล่าครูบามีโค้ชนะขึ้นมาคุยกันได้เล่น TikTok สตางค์เกี่ยวกับการเกษตรไปไหนละคนต่อยหาใครคนต่อยนี่วันนะครับเชิญนะศาสนาดัดนมัสการหลวงพ่อพระครูไปบุญครับจ้าสวัสดีจ้ากำลังเดินมิถบาทก็หลวงพ่ออ๋อเหรอให้จุกคิดไปไหนโน่นเนี่ยไปเช้านะนมัสการหลวงพ่อด้วยนะครับจ้าสาธุครับได้ข้าวหรือยังได้ข้าวบ้างเลย
ได้ครับหลวงพ่อครับได้ฟังชัดครับผม คือพูดเรื่องอะไรวะเนี่ยพ่อจะไปซื้อข้าวยังไม่ซื้อเดี๋ยวมาซื้อข้าวหลวงพ่อขึ้นดอยเมื่อวานอากาศเย็นไหมครับเย็นเย็นอากาศเย็นมีเริ่มขมุกขมัวด้วยอากาศมีฝุ่นควันมาจากต่างประเทศเน่พูดอะไรการสร้างศรัทธานี่ไม่เกี่ยวกับพระกับโยมใช่ไหมครับโยมนี่ก็สร้างได้ใช่ไหมฮะสร้างศรัทธาในตัวเองอย่างเงี้ยครับให้บางทีมีคนศรัทธาก็มีนะครับคารวะนะครับศรัทธาในธรรมและการรักษาศรัทธาอย่างเงี้ยหรอครับศรัทธาอะไรมันต้องดูว่าศรัทธาอะไรท่านต้องว่าศรัทธาอะไรบางทีเขาศรัทธาในธรรมนี่แหละครับก็ศรัทธาในธรรมนี่แหละครับที่เป็นคารวะก็มีอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องศรัทธาอยู่แล้วถ้าไม่มีศรัทธาวิริยะก็ไม่เกิดถ้าไม่มีศรัทธาคือความเชื่อความเลื่อมใสมันก็ไม่เข้าไปหาไม่เงี่ยหูฟังไม่สดับนะอันนั้นก็มีศรัทธาเป็นพื้นฐานต้องศรัทธาถึงจะมีผลแน่นอนมีก็บางทีถ้าฟังแล้วหมายว่าเขาคุยดีหรือไม่ดีเขาคุยก็โอเคเขาคุยเพียงแค่รู้ว่าเขาคุยก็ไม่ไปอิจฉาไม่ไปริษยาไม่ไปรำคาญคุยก็คือคุยนะใช่ไหมท่านว่าไงเขาคุยเราไปห้ามเขาเหรอครับน้ำหนักแห่งธรรมเขาก็มีน้ำหนักอยู่ครับแต่เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ว่าในการปฏิบัติเขาอย่างถึงหรืออย่างอันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปกำหนดคนนั้นสูงคนนั้นต่ำคนนั้นได้มากได้น้อยได้อะไรแต่ที่สำคัญว่ากิเลสของเราหมดไปหรือยังใช่ไหมเราไปนั่นแสดงว่าส่งจิตออกนอกไปคอยดูคอยจำเขี่ยเขาไปคอยดูแล้วคนในโลกนี้มีกี่คนนะไม่ใช่มีกับเพื่อนเรานะแล้วในตำบลเรามีกี่คนอำเภอเรามีกี่คนจังหวัดเรามีกี่คนถ้าเราไปสนใจคนอื่นอย่างนั้นนะมันก็เยอะมากเลยที่เราจะต้องไปใส่ใจมันไม่พอเราไม่ใช่เป็นบุคคลที่ส่วนได้ส่วนเสียหรือว่าเป็นผู้ปกครองหรือเป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้เป็นองค์กรที่ยอมรับแต่ก็ดีเรารู้ตระหนักซึ่งรู้เขาอะไรทางเราเนี่ยนะอาจจะไม่เข้าหูท่านนะผมพ่อใช่ไหมสาธุเนี่ยได้ละมันไม่แน่นได้ละจ้ะครับผมขึ้นหัวข้อแล้วความศรัทธาในธรรมหลวงพ่อครับมีคนศรัทธาในผ้าเหลืองก็มีนะครับในครั้งพุทธกาลครับศรัทธาในผ้าเหลืองศรัทธาในอากัปกิริยาอย่างนี้ก็ยังมีอยู่นะครับก็เขามีธรรมะเขาถึงได้ศรัทธาแต่ถ้าศรัทธาในธรรมนี่คือศรัทธาเลิศเลยนะครับศรัทธาในปัญญาคือเป็นศรัทธาที่เลิศมากที่อยู่ที่สูงจริงเขาจะศรัทธาไม่ศรัทธาก็เป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรานี่สำคัญว่าใครจะมาใส่บาตรให้เราตอนนี้ ท่านใส่หูฟังหรือไงเจอคนหรือยังเจอผมเดินอยู่ครับหลวงพ่อครับยังไม่ได้เข้าหมู่บ้านครับอ๋อเหรอ
วัดห่างจากหมู่บ้านประมาณ1 กิโลครับ โอ้ พอผมก็ถึงหมู่บ้านแล้วผมก็ปิดเสียงไว้ครับหลวงพ่อพอถึงผมก็ค่อยเปิดฟังหลวงพ่ออีกทีหนึ่งดีศรัทธาในธรรมหรือศรัทธาในพระธรรมอันเดียวกันแต่การที่การศรัทธาจะศรัทธาในธรรมนั้นธรรมของใครล่ะธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต้องศรัทธาในพระพุทธเจ้าก่อนประมาณนั้นเจริญพรนะใครขึ้นมาฉุกคิดไปไหนล่ะทางช่องอีกช่องฟ้าช่องแดงเนี่ยมันฉุกคิดขึ้นมาแล้วเห็นนึกว่าจะไม่ส่งบันไดให้ซะแล้วเนี่ยไม่แล้วเป็นไงบ้างวันนี้หวานยังไม่ได้วัดเลยขอบคุณมากขอบใจที่เป็นห่วงอธิษฐานให้เหลือเลขน้อยได้ยินหรือเปล่าอธิษฐานให้เห็นเลขน้อยจ้ะ120 90เลย90เอา120ก่อนจ้ะนมัสการหลวงพี่ฮอตบิณฑบาตเหรอบิณฑบาตอยู่นิมนต์ครับหัวข้อธรรมวันนี้มีอะไรบ้างคนที่มาทีหลังเดี๋ยวเขามาถามอีกถ้าเราพูดให้ก่อนใช่ก็อย่าเพิ่งพูดดิก็สนทนาไปเรื่อยก็ได้ไม่เป็นไรคือความศรัทธาเนี่ยคือความเป็นศรัทธาเนี่ยจริงๆแล้วมันคือความเชื่อและความเลื่อมใสนอกจากเชื่อได้เลื่อมใสแล้วถึงจะเงี่ยงหูฟังเหมือนกับสำนักก็ตามถ้าเราไม่เชื่อในสำนักนั้นไม่เลื่อมใสแล้วก็จะไม่ไปไม่เชื่อในพระคุณเจ้าไม่เชื่อในหลักธรรมไม่เชื่อในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคนแบบนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรแต่เขาจะเข้าหาวัดก็ต่อเมื่อทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามหรือว่าพ่อตุยแม่ตุยหาที่เก็บตามธรรมเนียมไม่ได้ก็ต้องไปวัดตามธรรมเนียมถึงแม้จะเสียเงินมากก็จำเป็นต้องทำนั่นคือความศรัทธาศรัทธาศรัทธาเหรออาจจะถามแฟนไงคุณศรัทธาดิหลวงพ่อบอกคุณศรัทธาจับเลยว่าตัวนมัสการค่ะพระอาจารย์นมัสการแต่เช้าเลยพอพูดถึงศรัทธาเนี่ยบางทีมันก็เหมือนดาบสองคมนะคะคือมองว่าถ้าสมมุติว่าด้วยความที่เป็นคนธรรมดาชาวบ้านธรรมดาเนี่ยเวลาศรัทธาสิ่งใดสิ่งหนึ่งต้องใช้ปัญญาในการพิจารณาด้วยว่าสิ่งนั้นเป็นประโยชน์ต่อสังคมหรือไม่เพราะว่าบางครั้งเนี่ยศรัทธาไปแล้วสิ่งนั้นได้ทำลายสังคมมันก็พากันหายนะไปหมดเลยแต่ถ้าสมมติว่าสิ่งที่เราศรัทธานั้นสร้างสันติกลับบ้านแล้วใส่บาตรแล้วสร้างสันติสร้างความสุขให้คนมนมากเนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์ทีนี้ในการพิจารณาเนี่ยก็จะต้องใช้ปัญญามากใช้ประสบการณ์ขออนุญาตใช้คำว่าประสบการณ์นะคะเพราะว่าไม่ค่อยมีความรู้ทางธรรมก็จะต้องใช้ประสบการณ์ในการพิจารณาเยอะพอสมควรซึ่งตรงนี้ค่ะมันคือฐานข้อมูลคนเราจะดึงเอาความคิดดีๆมาตัดสินใจเนี่ยเขาจะต้องมีข้อมูลพื้นฐาน
หรือประสบการณ์ที่ดีๆแล้วจึงดึงขึ้นมาประกอบในการตัดสินใจว่าจะศรัทธาจะเชื่อถือหรือไม่อะค่ะ เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เคยได้ยินศรัทธา เก่งไหมเมียผมเก่งมาก เก่งไหมเมียผม เคยได้ยินคำว่าศรัทธาหมู่ไหมศรัทธาหมู่เนี่ย ศรัทธาอะไรนะ ศรัทธาหมู่ ศรัทธาหมู่ เคยได้ยิน คือศรัทธาหมู่เนี่ยศรัทธาหมู่เนี่ยไม่มีเหตุผลนะพวก นั่นนะคะมันไม่มี เขาเชื่อกัน ปัญญาไงคะ เขาไปก็ไปทั้งหมดเขาเชื่อกันอย่างนั้น ก็ต้องเอาอย่างนั้นคนทั้งหมู่บ้านคนทั้งดงเขาเชื่ออย่างนั้น อุปทานหมู่อ่ะหลวงพ่อ อุปทานก็ศรัทธานี่แหละเฮโลกันไป เหมือนเชื่อปูตาประจำหมู่บ้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมศรัทธาปูตาประจำหมู่บ้าน อันนั้นเขาก็มีเหตุผลของเขา มีเรื่องหนึ่งอะพระอาจารย์ฟังแล้วขนลุกเลยคือ หมู่บ้านน่ะเขามีน้ำผุดอะแล้วเขาก็ตักน้ำผุดมาดื่มพอดื่มเสร็จเนี่ยอนามัยมาตรวจปรากฏว่าเป็นน้ำส้วม อืม ขนลุกเลย อืมนั่นไปไหนเนี่ยไอ้ไปไหนล่ะอ๋อไม่ได้ พอดีเสียงรถสตาร์ทก็เลยปิดกำลังเดินอยู่กำลังจะเข้ากิโลที่ 7แล้ว อ๋อจะมาเดินเมื่อเช้าเดินสายพาน4 กิโล 10 นาที โอ้เยี่ยมได้10 นาที4 กิโล 4 กิโล 10 นาทีไม่ใช่มั้ง10 กิโลทำไม10 นาทีเร็วนั้นน่ะ ตั้ง แทบจะวิ่งเนี่ยนะ 4 กิโลแล้วก็เดิน10 นาทีสายพานมันจะเร็วเหมือนกับเราเดิน4 กิโลอะไรไม่รู้นะมันมี2 กิโล 3 กิโล 4 กิโล 4 กิโล4 กิโลได้ประมาณ10 นาที อ๋อที่มันจับอยู่เครื่องนะที่จริงเขาก็วัดจากนั้นนะจากสายพานเนี่ยจากสายพานเขาจะวัดอยู่ตรงนั้นเลย ใช่มันจะขึ้นมา เดินขึ้นเขาลงเขาชั้น45 เจยันโตโปติยามูเลสเกียนังนันติวัตน อันนี้142ลดมา5 ขีด อ๋อเยี่ยม วันก่อน125จะกลับจากไอ้ ที่เกาหลีใช่ไหมกินโสมใช่ไหม กลับจากเกาหลีมา125 เป็นสุด แล้วมันเดินทุกวันไง แต่ว่า อืม พออยู่วัดเรานั่งแล้วก็ไม่พอตอนบ่ายมาเงียบนิดหนึ่งเงียบครึ่งชั่วโมงอย่างนั้นเนี่ย ผ่านก็น้ำตาลน้อยมั้ง แล้วก็เลยเมื่อวานในวัดได้147วันนี้142 โอ้ลดมา5 ขีดนี่ไม่ธรรมดานะ เด็ก น้ำตาลในอาหาร ก็แป้งน้ำตาลไม่มีนะถ้าจะมาฉันข้าวเนี่ย1 ช้อน แต่เมื่อวานมีก๋วยเตี๋ยวไป2-3 เส้น ก็ไม่เป็นไรมันก็ลงมาแล้ว 3 เส้นเนี่ยเส้นยาวเปล่าก๋วยเตี๋ยว มันอยู่ในน้ำซุปด้วยนะคะพระอาจารย์ ใช่ เขาเวลาเขาเทน้ำตาลลงไปแล้วโหยิ่งผงชูรสอีกโซเดียมอ่ะแล้วก็จริงๆแล้วต้องพิจารณาอาหารเกาหลีแล้วล่ะว่าเขาทำยังไงเขาใส่อะไรเพราะว่าดูแล้ว เขาไม่ใส่ผงชูรส น่า นะ จะเป็นกับอาหารด้วย น้ำซุปเนาะน้ำแกง น้ำซุปค่ะน้ำซุปตัวดีเลย แต่ไปโฟกัสแต่เส้นก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวนิดเดียวเอง น้อยกว่าข้าวอีก แล้วยิ่งถ้าเป็นอาหารที่แม่ค้าทำอ่ะโหไม่บรรยาบรรยังเลย น้ำตาล ที่มันต้องลง เหมือนกับว่ามันคนติดรสหวาน ติดรสหวานเนี่ยพอ ไม่ใช่ มันเจอคนหวานไง อยู่ที่โน่นคนไม่ได้คุยกับใคร พามาเมืองไทยมีแต่คนนั้นก็หวาน คนนี้ก็หวาน โอ้เลยติด อ๋อไอ้นี่ว่าหวานเนี่ยเข้าสายฟังสายตาใช่ไหม แน่นอนทางหูด้วย ทางหู เข้าทางหู มานินทรมาแล้ว
วันนี้ทอนสวัสดีตอนเช้าค่ะกับนมัสการพระอาจารย์ค่ะแล้วก็ดีพี่จุกิค่ะเนี่ย2 อันแล้วนะซื้อไอ้เมาส์ที่ไร้สายอ่ะมันต้องมีตัวCเสียบแล้วไอ้ตัวที่เสียบนี่แหละเอาไปไว้ไหนไม่รู้หายไป2 อันละเดี๋ยวต้องซื้ออีกไม่ใช่นะเหตุผลเขาก็มีเหตุผลแต่เหตุผลนั้นมันอ่อนฮะใครเหตุผลอะไรศรัทธากำลังบอกว่าเขาไม่มีกำลังบ่นเรื่องศรัทธาคนที่เกิดไม่อยู่ยังค้างอยู่ค่ะว่าอาจารย์บอกว่าคนเชื่อบางคนเขาไม่มีเหตุผลนะคะบางทีเขาก็มีเหตุผลแต่เหตุผลนั้นน่ะมันอ่อนแล้วก็เป็นเหตุผลที่เข้าข้างตัวเองอ่ะเข้าข้างมันเป็นอคติมันเป็นอคติมากกว่าอคติเขาเรียกอคติเหรอคะเป็นอคติและเหตุผลเนี่ยมันแล้วแต่เหตุผลของบุคคลแต่ละคนแต่ละกลุ่มแต่ละเชื้อชาติแต่ละศาสนาบางทีเป็นเพราะศาสนาเขาไม่ให้เชื่ออย่างนั้นแต่ให้เชื่ออย่างนี้ก็ในพฤติกรรมเขาก็ต้องเป็นไปตามหลักการของศาสนาของเขาหรือความเชื่อของชนกลุ่มนั้นๆเนี่ยเมื่อเช้าคุยกับเนี่ยฉุกคิดว่าเรื่องสัญญาน่ะตัวสัญญาเนี่ยเป็นตัวที่กักเก็บถ้าเรากักเก็บดีๆอ่ะกักเก็บข้อมูลดีๆสิ่งดีๆสัญญาส่วนใหญ่ก็จะดีแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเมื่อมีอะไรที่มันจะต้องใช้อ่ะเราดึงออกมามันก็จะเป็นเหตุผลที่ดีๆความคิดดีๆอะค่ะก็เลยบอกว่าก็เลยติดขัดอยู่ตรงที่ว่าบางครั้งการที่เขาเชื่อในสิ่งที่มันไม่ควรจะเชื่อนะเขาอาจจะมีสัญญาที่ไม่ครบถ้วนหรือว่ามีสัญญาที่ไม่ค่อยจะดีอยู่ในตัวเขาค่อนข้างเยอะอะค่ะใช่ยันดีสัญญาวิปราชก็มีแต่สัญญายันสัญญาสมมติว่าเขาพูดไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วไปฟังอีกท่อนหลังอีกคนหนึ่งฟังท่อนแรกแล้วต้องไปทำธุระและสัญญา2 คนเนี่ยจะไม่เหมือนกันจากการฟังในครั้งนั้นนะหรือในช่วงหนึ่งอีกคนหนึ่งฟังแล้วมัวไปคิดถึงเรื่องอื่นหรือว่าทำกิจอื่นสัญญาก็จะไม่เหมือนกันคนในกลุ่มนั้นก็ไม่เหมือนกันหรือคนกลุ่มนั้นเดี๋ยวคนเข้าไปเข้าห้องน้ำเสียอย่างนี้บางคนมีเรื่องทางบ้านที่จะต้องคิดหรือเรื่องการเงินหรือว่าเรื่องค่าเทอมลูกค่าอะไรในการพูดครั้งนั้นคนนั้นมัวแต่โฟกัสแต่เรื่องส่วนตัวเรื่องทางบ้านเรื่องปัญหาครอบครัวหาอะไรเพราะนั้นสัญญาหรือความจำได้ไม่รู้ของแต่ละคนในการฟังเหมือนกันแต่ว่าการดื่มด่ำในเอารสพระธรรมดื่มด่ำเอาสิ่งต่างๆมันไม่เหมือนกันอันนี้ก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวด้วยนะคะว่าอาจารย์เพราะว่าตอนเล็กๆอ่ะถ้าเราอยากให้เขาดีมีจิตใจสดใสเราก็ต้องสอนเขาตั้งแต่เด็กอะค่ะแล้วก็พอเขามีฐานข้อมูลดีโตขึ้นเขาก็จะคิดเองได้พอคิดเองได้เขาก็จะเลือกดีๆดังนั้นคนที่เหนื่อยที่สุดก็คือคนที่มีลูกเล็กๆเนี่ยค่ะต้องแบบอัดข้อมูลแบบดีๆเข้าไปเยอะๆค่ะก็นั่นแหละคือผ้าขาวเด็กคือผ้าขาวจะใส่อะไรก็ใส่ตอนเด็กนี่แหละโตขึ้นมาแล้วมันเริ่มเถียงแล้วเริ่มมีความคิดแล้วถ้าเริ่มมีความคิดแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยอย่างเดี๋ยวเราท่านเนี่ยถ้าไม่ศรัทธาจะไม่เชื่อนะถ้าไม่ศรัทธาความเชื่อเนี่ยก็ไม่เหงี่ยงหูฟังถ้าไม่มีศรัทธาปัญญาก็จะไม่เกิดตามจ้างให้เป็นคำพูดดีแค่ไหนประเสริฐเลิศเลอหรือว่าคนพูดจะเป็นใครก็ตามแต่ถ้ามีศรัทธาแม้แต่เด็กเล็กแม้แต่เนนน้อยพูดนะระยะทางก็จะฟัง7 กิโลเมตรจ้ะ7 กิโลแค่นี้เองสาธุมีใครขึ้นมาอีกเชิญนะเอาละคนไฟคัลเลอร์แพ็กสวัสดีครับปิดไม่ทันไม่คิดว่ามันจะอ่าน
วัสดีชาวบ้านวันไม่ได้เดินเนาะจำทุกวันเลยเหรอเนี่ยโอ้โหไม่สบายไม่อยู่ไม่สบายนิมนต์เชิญโอเคคุณตั๊กพร้อมนะก็ขอถวายความเคารพและนับถือท่านอาจารย์ฮอตขอความเจริญในธรรมมีแต่คนจุกคิดและคู่รักคนรักศรีภรรยาตลอดถึงคุณมณินทร์และแต่ท่านที่อยู่ในห้องนี้ให้ถวายความเคารพท่านเจ้าคุณเรียกว่าเจ้าคุณชูชาติก็แล้วกันเรียนธรรม9 ประโยคสำนักบูรพาธรรมสถานตำบลบึงศรีราชาชลบุรีเป็นพระหนุ่มไฟแรงเรียนธรรม9 ประโยคปริญญาโทน่าจะได้ไปเรียนอีกแล้วนะน่าจะเป็นชั้นลาดแล้วยังไม่ได้ไปน่าจะปีนี้แหละวันนี้ให้ตั้งหัวข้อว่าธรรมนาวากับศรัทธาในพระธรรมศรัทธาในธรรมะก็เป็นคำพูดนะเป็นคำพูดที่ธรรมนาวาศรัทธาในธรรมะเนี่ยศรัทธาทำไมถ้าถามว่าศรัทธาทำไมเนี่ยก็เป็นคำถามที่ลึกซึ้งและมีความหมายมากมีความหมายคือลองมาพิจารณาทีละคำในแนวคิดว่าธรรมนาวากับศรัทธาในพระธรรมคำว่าพระธรรมหรือว่าธรรมนาวาเนี่ยเอาคำว่าธรรมนาวาก็แล้วกันเปรียบได้เหมือนกับเรือแห่งธรรมะเรือแห่งธรรมะหมายถึงว่าธรรมะที่เป็นพาหะที่จะพาเราข้ามฝั่งจากห่วงแห่งความทุกข์เพราะนั้นธรรมะเป็นพาหะนะที่จะพาเราข้ามฝั่งจากห่วงแห่งความทุกข์หรือวัฏสงสารหรือการเวียนว่ายตายเกิดไปสู่ฝั่งแห่งความหลุดพ้นหรือความสุขที่แท้จริงนั่นคือธรรมนาวาแต่เราจะได้ยินในปัจจุบันนี้ธรรมนาวาวังนั่นก็หมายความว่าในคอนเซปต์ในความคิดเนี้ยท่านเจ้าคุณชื่อจริงจำไม่ได้เจ้าคุณต้นนะจนอาจารย์ต้นท่านเจ้าคุณต้นได้มีโอกาสได้ไปแสดงธรรมนาวาตามรูปแบบฉบับในทางพระพุทธศาสนาให้แก่ข้าราชบริพารได้ถวายเป็นพระราชกุศลตลอดจนถึงแสดงต่อหน้าพระพักตร์ของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10พระองค์มีพระราชศรัทธาก็ได้พระราชทานหนังสือเนี่ยพิมพ์หนังสือนี้แจกจ่ายให้แก่เจ้าสมณกรปวงชนชาวไทยได้ถวายแก่พระคุณเจ้าได้มาก็ได้มาชุดหนึ่งก็เนี่ยอันนั้นคือเรียกว่าธรรมนาวาวังว่าออกมาจากวังที่หรือว่าเป็นธรรมนาวาหลวงเป็นเรือหลวงของพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ท่านมีพระราชศรัทธาในการทำนุบำรุงพระศาสนาพระองค์ท่านเป็นพระยาธรรมิกราชนะเป็นผู้ทรงธรรมเป็นผู้ครองแผ่นดินโดยธรรมโดยแท้นะก็ได้ส่งเสริมหลายโครงการที่เกี่ยวเรื่องกับการเผยแผ่ศาสนาที่พูดได้ด้วยก็ว่าต่อมาเป็นพระวิปัสสนาทูลเรียนหลวงในรัชกาลที่ 10และรัชกาลที่ 9ด้วยเคยรัชกาลที่ 9ก็เคยได้ไปเป็นวิปัสสนาจารย์ที่วัดพระศรีจอมทองได้เป็นพระนักเทศทูลเรียนหลวงรุ่นที่ 2ที่วัดประยูรบวรสาวาสในเมตตาของเดชคุณพระพรหมบัณฑิตนี่แหละคือจะเห็นว่าการได้ส่งเสริมการเผยแผ่พุทธศาสนาโดยที่รุ่นเก้ารัชกาลที่ 9เจริญรอยตามมาก็คือรุ่นเก้ารัชกาลที่ 10ได้เผยแผ่ธรรมนาวาวังทีนี้ในส่วนนี้จะกล่าวถึงธรรมนาวานะเราไม่เกี่ยวก้าวร่วงเกี่ยวกับธรรมนาวาวังก็คือหมายเอาว่าเรือแห่งธรรมะนั่นแหละธรรมะที่เราจะนำมาใช้ในการข้ามผ
โอคะวัฏสงสารนี่แล้วทำไมล่ะทำไมต้องใช้ธรรมะข้ามวัฏสงสารนี่ก็เพราะว่าชีวิตเนี่ยเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเช่นความทุกข์ความยึดมั่นถือมั่นหากไม่มีสิ่งใดเป็นแนวทางเราก็จะมีความทุกข์อยู่ร่ำไปแล้วก็ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ร่ำไปเพราะฉะนั้นมีธรรมะเป็นนาวาเป็นแนวทางเราก็จะได้ล่องลอยไปตามทะเลแห่งความทุกข์นี้ธรรมะจึงเป็นเหมือนกับเรือที่ช่วยพาเราข้ามฝั่งแห่งปัญญาและพ้นจากความทุกข์นี้ทำไมเพราะอะไรถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าพระธรรมคือความจริงพระธรรมคือความจริงเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้และก็แน่นอนเพราะพระธรรมนั้นคือหลักการที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านได้ตรัสรู้ซึ่งธรรมะและก็ได้ชี้แนะแนวทางให้มนุษย์ทั้งหลายได้เห็นความจริงอะไรความจริงของชีวิตความจริงของชีวิตเช่นอริยสัจสี่และไตรลักษณ์เพราะนั้นอริยสัจสี่และไตรลักษณ์เป็นอย่างไรนั้นค่อยๆว่ากันตอนนี้เรากล่าวถึงว่าศรัทธาในพระธรรมจึงไม่ได้หมายถึงว่าการเชื่อแบบงมงายแต่คือความมั่นใจในความจริงที่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวของท่านเองและด้วยตัวเองนั่นคือใช้ธรรมะในการพิสูจน์ทีนี้เพื่ออะไรก็เพื่อการที่เราใช้ธรรมะเป็นนาวาเนี่ยเพื่ออะไรก็เพื่อความหลุดพ้นจากความทุกข์เราทั้งหลายเรายอมรับว่าทุกคนต้องยอมรับว่ามีความทุกข์เหมือนกันหมดเลยอย่างน้อยเกิดแก่เจ็บตายหรือว่าการใช้ธรรมะเนี่ยก็เพื่อที่จะพ้นจากความทุกข์เพื่อเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริงและเพื่อบรรลุถึงความสงบความสุขในจิตในใจอย่างแท้จริงความศรัทธาในพระธรรมจึงเป็นเหมือนแรงที่มันผลักดันให้เราได้ลงมือศึกษาประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าลงมือปฏิบัติไม่ใช่เพียงแค่ฟังเรียนรู้แต่เป็นการเดินทางด้วยตนเองบนเรือแห่งธรรมะย้ำว่าบนเรือแห่งธรรมะนี้เพราะฉะนั้นพระสงฆ์นิกรปวงชนชาวไทยทั้งหลายสมดังพระราชปณิธานของรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10พระองค์ท่านทรงเป็นห่วงปวงชนชาวไทยในฐานะที่เป็นเมืองพุทธเป็นชาวพุทธแต่ไม่ได้เอาธรรมะมาพึ่งปฏิบัติเหมือนกับคนเลี้ยงโคแต่ไม่ได้ทานนมโคผลิตนมโคขายหรือว่าแจกจ่ายหรือว่าทำเป็นอาชีพแต่ไม่เคยดื่มเลยถึงนมโคจะดีอย่างไรนมวัวจะดีอย่างไรแต่ก็ส่งออกไปหมดเลยก็พูดให้คนอื่นฟังแต่ตัวเองยังไม่ถึงปฏิบัตินะเพราะฉะนั้นการปฏิบัติเข้าถึงธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากทีนี้หากสรุปสั้นๆในที่นี้ก็คือว่าพระธรรมหรือว่าธรรมนาวาเนี่ยเป็นพาหนะศรัทธาก็คือแรงใจแรงกระตุ้นแรงบันดาลใจการน้อมเข้าไปการเงี่ยหูฟังเมื่อมีธรรมนาวาแล้วก็มีศรัทธามีแรงใจที่จะประพฤติปฏิบัติคืออะไรคือพระธรรมพระธรรมคืออะไรคือเส้นทางที่จะเดินทางเป้าหมายคืออะไรเป้าหมายก็คือฝั่งแห่งความหลุดพ้นฝั่งแห่งความหลุดพ้นเพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่เกริ่นไว้กับท่านทั้งหลายในช่วงต้นนี้ก่อนว่าธรรมนาวาก็คือธรรมนาวากับธรรมนาวา
กับศรัทธาในพระธรรมศรัทธาในพระธรรมก็คือมีแรงใจในพระธรรมคำสอนในเส้นทางที่เราจะดำเนินไปตามเป้าหมายแห่งความหลุดพ้นนี้ได้ที่ขอโมทนาสาธุจบละสาธุสาธุสาธุอนุโมทามาฟังแล้วเป็นไงพอใช้ได้นะพอให้คุณตั๊กดีเลยครับดีเลยไม่ใช่พอใช้ไม่อยากใช้ไปซื้อน้ำแดงไม่อยากใช้ซื้อกาแฟดีมากๆชื่อก๋วยเตี๋ยวก็ได้ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ไม่อยากใช้ยังอยากไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้อีกสาธุสาธุดีครับปักกุบาคุณแก้วไม่ได้ขึ้นมานะแก้วการเกษตรว่าไงไม่ได้ฟังอยู่ไกลคุณนนินทรต้องมีฟีดแบ็กบ้างคือการที่เราจะเชื่ออะไรสักอย่างหรือจะเอาอะไรปฏิบัติสักอย่างเนี่ยมันต้องมีความเชื่อนำหน้าก่อนเนี่ยจริงๆถ้าขาดศรัทธาขาดความเชื่อแล้วโอ้โหมันเป็นไปได้ยากไม่มีใครพูดอะไรเปลี่ยนพูดก็เดี๋ยวให้ผมพูดหน่อยไหมเชิญศรัทธาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหลังจากคนนั้นเนี่ยแล้วพัดหมาเห่าศรัทธาในอินทรีย์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นหลังจากได้ทราบความจริงแต่ความเชื่อเนี่ยมันมาตั้งแต่เด็กแล้วมันเป็นสันดานแล้วมันเป็นสืบสันดานมาจากครอบครัวแล้วมันเป็นความเชื่อที่โดนยัดลงไปอัดลงไปว่านี่นะพุทธศาสนานะต้องไปไหว้ต้นไม้ผีสางเทวดาอะไรเงี้ยแต่อ้างว่าเป็นพุทธศาสนาเนี่ยคือความเชื่อแบบโบราณแต่แล้วความเชื่อนั้นมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากความที่เขาตัดสินใจเองเชื่อชาวบ้านด้วยกันแล้วก็มายัดให้กับผู้สืบสันดานเขาให้กับลูกกับหลานนั่นคือความเชื่ออีกแบบหนึ่งไม่ใช่ศรัทธาพระพุทธศาสนาสอนให้รู้ว่ามีสัจจะความเป็นจริงอยู่4ประการ1 2 3 4พิสูจน์แล้วว่าตัวนี้เป็นจริงนะความศรัทธามันเกิดความศรัทธาตรงนี้มันเกิดเชื่อไหมอย่างสนิทใจถือมั่นเลยว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นจริงแล้วแหละตัวนี้แหละผมจะเรียกว่าศรัทธาแล้วแต่ความเชื่อสมัยดั้งเดิมที่ว่ามาเนี่ยมันเป็นเชื่อคำตัดสินใจของตนเองอันนั้นผมจะไม่นับมาถือว่าเป็นศรัทธาในพุทธศาสนาจะเป็นความเชื่อไม่ใช่ความจริงถ้าศรัทธาที่เกิดขึ้นภายหลังเนี่ยเป็นศรัทธาที่เกิดจากความจริงที่ได้พิสูจน์แล้วที่ได้สดับแล้วที่ได้ฟังแล้วได้เข้าใจแล้วสุตตมยปัญญาแล้วประมาณนั้นครูบาสาธุครับสุดยอดเลยคิดมาได้ไงเนี่ยเชิญศรีภรรยาว่าไงพูดดีไหมศรีปัญญาใส่หัวแล้วใส่หัวตอนนี้เชื่อว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวละจะทำก๋วยเตี๋ยวให้สามีทานละจะเชื่อแค่นั้นแหละก๋วยเตี๋ยวมันดีมีเส้นไม่เหมือนเกาเหลานะเกาเหลานี่ไม่มีเส้นนะใช่เตี๋ยวมีเส้นใหญ่เส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวตัวศรัทธาที่อยู่ในอินทรีย์เนี่ยน่าจะเป็นศรัทธาที่เกิดจากผู้พิสูจน์แล้วว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งความจริงจึงเกิดศรัทธาขึ้นมาอินทรีย์ก็จะเพิ่มพละขึ้นมาเป็นพละอินทรีย์เข้าไปอีกนะก่อนที่จะเกิดวิริยะผมมีความเข้าใจอย่างนี้นะครูบาประมาณนี้คือศรัทธาเนี่ยมันมี2 แง่ปรัชญาที่เป็นความเชื่อทางด้านปรัชญาคือปรัชญาเนี่ยมันตั้งเป้าไว้เลยเป็นอย่างนี้แต่ความ
ความเชื่อหรือศรัทธาในด้านศาสนาอีกก็ต่างกันด้านศาสนาก็เน้นไปสู่การปฏิบัติด้านปรัชญาก็เป็นความเชื่อในเชิงที่พิสูจน์แล้วก็จึงเชื่อแต่ถ้าเป็นความเชื่อทางด้านปรัชญาเนี่ยมันไม่ที่สิ้นสุดถ้ามีทฤษฎีใหม่มีหลักฐานใหม่มีข้อมูลใหม่ศรัทธาก็จะเปลี่ยนไปเป็นศรัทธาอันใหม่อีกนะเป็นต้นคือศรัทธาในเชิงศาสนาเนี่ยก็คือว่าเป็นความเชื่ออย่างแน่วแน่ในสิ่งที่สูงส่งเหนือธรรมชาติเช่นมีคนเชื่อพระเจ้ามีคนเชื่อพระธรรมมีคนเชื่อพระพุทธเจ้าอันเนี้ยมีคนเชื่อหลักคำสอนของศาสนานั้นๆเนี่ยอันนี้เป็นศรัทธาในเชิงศาสนาลักษณะเด่นก็คือว่ามักจะมีรากฐานมาจากการถ่ายทอดหรือความเชื่อของชุมชนหรือว่าประสบการณ์ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นๆเขาจึงเชื่อเพราะมันถ่ายทอดรุ่นต่อรุ่นนะก็จึงเชื่อมาจะจริงจะเท็จยังไงไม่ได้พิสูจน์ไม่ได้ใส่ใจแต่ว่าเป็นความเชื่อเป็นความศรัทธาแต่มุ่งเน้นในความเชื่อนั้นว่าสิ่งนั้นจริงนะเน้นว่าจริงห้ามพิสูจน์จริงนะห้ามพิสูจน์โดยไม่จำเป็นต้องพิสูจน์และไม่มีเหตุผลถ้าเป็นศรัทธาในศาสนาเนี่ยนะห้ามพิสูจน์และห้ามถามหาเหตุผลพระเจ้าไม่จริงไหมมีเอาพิสูจน์ให้หน่อยห้ามพิสูจน์ห้ามพิสูจน์แล้วมีเหตุผลอะไรโอ้โหมีเหตุผล108,900แล้วแต่คนนั้นจะมีปัญญานะพระพุทธเจ้ามีจริงเหรอก็มีดิทำไมรู้พระพุทธเจ้าไม่จริงก็หลักฐานต่างๆมีสถานที่ร่องรอยที่พระองค์เสด็จไปตรงนั้นตรงนี้เนี่ยแบบนี้ก็ถือว่าพระองค์มีจริงที่นั่นที่นี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นศรัทธาในด้านศาสนาเนี่ยนอกจากไม่ให้ถามไม่มีเหตุผลนะบางครั้งก็ไม่มีเหตุผลบางครั้งต้องมีเหตุผลนะแต่ว่าเป็นศรัทธาเป็นแรงผลักดันให้เกิดศีลธรรมนะความเชื่อศาสนาทำให้เกิดศีลธรรมให้เกิดการปฏิบัติและให้เกิดการบูชาตัวอย่างความเชื่อในพระเจ้าในศาสนาคริสต์หรือว่านิพพานในศาสนาพุทธหรือพรหมในศาสนาพราหมณ์เนี่ยเป็นความเชื่อแต่ว่าจะพิสูจน์ได้หรือไม่ได้จะอะไรนั้นเป็นเรื่องของศาสนานั้นๆที่จะอธิบายให้ศาสนิกได้เข้าใจเป็นเหตุและผลอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งเราไม่ก้าวล่วงไปแต่ทีนี้มุ่งเน้นแต่ว่าความเชื่อเนี่ยมันมีอยู่เชื่อในพระพุทธเจ้าเชื่อในพระพรหมในศาสนาพราหมณ์เชื่อในพระเจ้าในศาสนาคริสต์อย่างนี้เป็นต้นความศรัทธาเนี่ยถ้าเป็นเชิงปรัชญาล่ะถ้าเชิงปรัชญานั้นเป็นความหมายที่ว่าศรัทธาในปรัชญาคือหมายถึงความเชื่อมั่นที่เกิดจากหลักการและแต่ไตร่ตรองเหตุผลประสบการณ์ส่วนตนปรัชญานี้จะต้องมาพิสูจน์เอานั่นมาเหมือนกับวิทยาศาสตร์เลยปรัชญาเนี่ยและตั้งทฤษฎีขึ้นมาเหมือนการที่จะทำให้เชื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งต้องมีเหตุผลประกอบแล้วก็สรุปลง conclusion ว่าสิ่งนี้ก็คืออย่างนี้อันนี้คือทางปรัชญาความเชื่อลักษณะเด่นของความเชื่อไม่เชื่อเพียงเพราะมีคนบอกมาแต่ปรัชญานี่เกิดจากการที่พิจารณาและสังเกตได้ตั้งคำถามและสรุปตั้งคำถามสรุปไม่ว่าชุมชนใดๆมาก็เลยสร้างเป็นปรัชญาเป็นดังนั้นศรัทธาในปรัชญาเนี่ยเป็นสิ่งที่สอบทานได้และอย่างน้อยก็ต้องมีเหตุมีผลรองรับนะคนก็เลยศรัทธาเชื่อในวิทยาศาสตร์อย่างนี้ H2O อะไรเนี่ยที่ออกซิเจน2ออกซิเจน1อะไรที่มาผสมกันแล้วเป็น
เป็นน้ำอย่างเงี้ยวิทยาศาสตร์ว่าอย่างงี้ก็ไปที่สูตรที่ไหนที่ต่างประเทศที่ทะเลทรายที่ไหนๆก็ใช้สูตรเนี้ยทำจริงเลยนะมาในไทยก็จริงต่างประเทศจริงนั่นแหละคือความเชื่อมันตั้งเป็นกฎเป็นหลักเป็นปรัชญาอันนี้เป็นในทางวิทยาศาสตร์นะแต่ปรัชญาในทางเชิงความคิดก็มีความคิดประจักษ์ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นจริงจริงงี้ พอไปอีกสักพักหนึ่งมีหักล้างจำไม่ได้ว่านายนักปรัชญาทางตะวันตกมีคนหนึ่งเขียนหนังสือเต็กเตรตัสเล่มที่ 1มีคนเชื่อมากเลยอยู่ไปสักพักความคิดแกสุกงอมแกเขียนเล่มอีกเล่มที่ 2แกไปเสร็จเล่มที่ 1เลยบอกว่าเล่มที่ 2ที่เขียนไปนะใช้ไม่ได้เหตุผลตัวนี้คนก็ไปเชื่อเล่มที่ 2อีกนะว่าเหตุผลมันจริงตามนี้ที่จริงแล้วก็ยังมีคนที่ยังไม่ยอมเปลี่ยนยังเชื่อเล่มที่ 1อยู่ดูมาจนอายุแกวัยถึงวัยแก่มาแกเขียนอีกเล่ม 1เต็กเตรตัสเล่มที่ 3เจ๊ก็เขียนเอาเหตุผลเอาทุกอย่างมารวมกันโดยประสบการณ์ชีวิตด้วยอะไรต่างๆด้วยมุมมองทางศาสนามุมมองอะไรแกก็ตกผลึกเพราะอายุมากนะผู้คงเกเรียนอายุมากแล้วก็เขียนอีกเล่ม 1ปฏิเสธ2เล่มแรก 2เล่มแรกใช้ไม่ได้ก็เขียนหลักการใหม่คือปรัชญาใหม่ขึ้นมาคนก็มาเชื่ออีกเชื่ออันที่ 3เนี่ยเชื่อค่อนข้างเชื่อมากแต่ที่คนที่ยังเชื่อเล่ม 1ก็ยังเชื่ออยู่คนที่มาที่หลังมาศึกษาเล่ม 2ก็เชื่อเล่มที่ 2ตกลงว่าการที่เอามารวมกันทั้งหมดรวมกันเป็นเล่ม 3ก็กลับกลายเป็นว่ามีคนเชื่อทั้งเล่ม 1เล่ม 2เล่ม 3นั่นนี่คือลักษณะของปรัชญาคือเป็นศรัทธาที่เชื่อยอมรับในสิ่งที่ตนเองเห็นประจักษ์แต่เขาเห็นจริงตามเล่มที่ 1ก็เชื่อเห็นจริงตามเล่ม 2เขาก็เชื่อเนี่ยอันนี้ก็เห็นศรัทธาอย่างหนึ่งและศรัทธาในปรัชญาเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาจะสอบทานได้เขาเห็นตามนั้นนะศรัทธาในปรัชญาเนี่ยมักจะอยู่คู่กับความสงสัยถ้าสงสัยแล้วก็เกิดแล้วเช่นปรัชญาในตะวันตกเลยเดการ์ตบอกว่าฉันสงสัยแสดงว่าฉันมีอยู่นะน่าจะเดการ์ตกล่าวว่าฉันสงสัยแสดงว่าฉันมีอยู่ถ้าเริ่มตัวเองว่าฉันได้สงสัยก็ใครสงสัยเขาเชื่อฉันก็แสดงว่าฉันยังมีอยู่อย่างนี้เขาก็บอกอย่างนี้นะแล้วก็ยังศรัทธาในปรัชญาเป็นศรัทธาที่ตั้งอยู่บนฐานแห่งเหตุผลนะเหตุผลเป็นเหตุผลซึ่งกันและกันนะทีนี้เปรียบเทียบสั้นๆเหมือนความเหมือนและความต่างของศรัทธาความเชื่อในศาสนาแล้วก็ในปรัชญาคือจุดตั้งต้นก็คือในความเชื่อในศาสนาจะเชื่อในสิ่งที่สูงสุดเหนือธรรมชาติศาสนาจะเชื่อสิ่งที่สูงสุดและเหนือธรรมชาติแต่ในปรัชญาเนี่ยจะเชื่อในการตั้งคำถามและก็ไตร่ตรองและพิเคราะห์ดูจึงเชื่อวิธีใช้ความเชื่อในความศรัทธาเนี่ยความศรัทธาในศาสนาเนี่ยเป็นความศรัทธาเป็นความเชื่อที่ปฏิบัติตามคำสอนนั้นๆเชื่อแล้วก็ไปปฏิบัติตามแต่ถ้าทางปรัชญาคือต้องพินิจพิเคราะห์ทดสอบจึงเชื่อในสิ่งนั้นนั้นศรัทธาในศาสนาเน้นอะไรเน้นการยอมรับด้วยจิตวิญญาณยอมรับด้วยจิตวิญญาณแต่ถ้าเป็นศรัทธาในปรัชญาคือเน้นความเข้าใจโดยผ่านเหตุและผลจุดหมายของความศรัทธาในศาสนาก็คือความหลุดพ้นความรอดหรือความดีแต่จุดหมายของปรัชญาหรือศรัทธาในปรัชญาก็คือความจริงความรู้แล้วก็ปัญญาในขณะที่ศาสนาเน้นความหลุดพ้นเน้นความรอด
และความดีอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าทั้งสองแบบของศรัทธาเนี่ยมุ่งไปสู่ความเข้าใจในเรื่องของใครเรื่องของชีวิตทั้งนั้นแต่ศาสนามักจะนำความเชื่อนะศาสนาเนี่ยนำด้วยความเชื่อแต่ปรัชญาจะนำด้วยเหตุและผลเนี่ยถ้าท่านทั้งหลายเชื่ออะไรถ้ามีเหตุมีผลเป็นนักปรัชญาแล้วเป็นทางปรัชญาคือไม่เชื่ออะไรง่ายๆแต่ศาสนานี่ขอเชื่ออย่างเดียวเชื่อไว้ก่อนดีนะไม่ถามไม่ต้องถามไม่ต้องหาเหตุผลขอให้เชื่อไว้เถอะนะทำดีต้องได้ดีแน่นอนหรือว่าเชื่อว่าต้องมีในชีวิตหลังความตายต้องมาอยู่กับบุคคลใดคนหนึ่งอย่างนี้เชื่อไว้ว่ามีเราทำอะไรต่างๆเนี่ยมาจากผลมาจากใครคนใดคนหนึ่งที่สร้างเราขึ้นมาแล้วก็มีพระประสงค์ที่จะให้เราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะขอให้เชื่อไว้นะห้ามถามเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามพระพุทธศาสนาก็ถือว่าเป็นจุดผสมผสานทั้งสองอย่างเข้าด้วยกันกล่าวคือในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยให้ศรัทธาแต่ต้องใช้ปัญญาในทางศาสนาก็ให้เชื่อให้เลื่อมใสให้อะไรแต่มีอีกนิดหนึ่งนะที่ต่างจากศาสนาอื่นคือพุทธศาสนามีศรัทธาก็จริงแต่คุณต้องมีปัญญาศรัทธาในหลวงพ่อหลวงพี่หลวงปู่หลวงอาหลวงนาหลวงอะไรต่างๆศรัทธาหัวเป่าปั๊มแม้แต่ปัสสาวะของท่านหาว่าท่านสำเร็จทำเอามาดื่มมากินเงี้ยนั่นแหละคือไม่มีปัญญาศรัทธาต้องประกอบด้วยปัญญาแต่ถ้าศรัทธาขาดปัญญานะโอ้โหมันจะงมงายมันจะเชื่อจนหัวปักหัวปั๊มแม้แต่ปัสสาวะเอามาดื่มอย่างเงี้ย อันนี้ใครก็ไม่รู้ในได้พูดถึงใครนะไม่พูดถึงเรื่องความศรัทธาก็ถือว่าในทางพุทธศาสนาเนี่ยจุดผสมทั้งสองอย่างเอาทั้งความเชื่อและก็ให้ผลเข้าด้วยกันเข้าด้วยกันกล่าวคือศรัทธาต้องมีปัญญาตรวจสอบด้วยเรียกว่าศรัทธาที่มีปัญญากำกับอันนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นแต่เรื่องศรัทธาในศาสนาอื่นเราก็จะไม่ก้าวล่วงในความเชื่อของเขานั่นเป็นเรื่องของเขาปัจเจกบุคคลของเขาจะทำจะเชื่ออะไรก็เป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญตามกฎบัตรสหประชาชาติตามกฎเกณฑ์ของสากลทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเชื่อทุกคนมีสิทธิ์ที่จะปฏิบัติถ้าการปฏิบัตินั้นความเชื่อนั้นไม่ไปขัดต่อรัฐธรรมนูญไม่ไปขัดต่อกฎหมายบ้านเมืองและไม่ไปขัดต่อจริยธรรมหรืออันดีงามหรือไม่ไปขัดต่อผลประโยชน์ของคนอื่นหรือไปบิดบังเปียดบังคนอื่นจะเชื่ออะไรก็เชื่อไปนะไม่มีใครห้ามคุณจะเชื่อเพราะนั้นศรัทธาความเชื่อนั้นเป็นเรื่องของแต่ละคนอย่าเชื่อในพรรคการเมืองอย่างเงี้ยในครอบครัวหนึ่งพ่อเชื่ออีกพรรคหนึ่งแม่เชื่ออีกพรรคหนึ่งลูกไปเชื่ออีกพรรคหนึ่งอยู่กันเถียงกันยังไงก็มันก็ยังเถียงกันอยู่ก็ความเชื่อเนี่ยมันกินกันไม่ลงจริงๆตราบใดที่ไม่มีเหตุผลไม่มีอะไรจนสุกงอมเนี่ยคนจะเชื่อไปคนละอย่างตามเพราะมนุษย์เป็นบุคคลที่ฟรีวิลนะคือเจตจำนงเสรีหรือว่าในภาษาเนี่ยจำนะลืมไปนักปรัชญาที่เขียนว่า man is condemned to be free มนุษย์ถูกสาปให้มีอิสระในการคิด man is condemned to be free อะไรทั้งนั้นน้องๆเนี่ยคือคนเราเนี่ยมีอิสระที่จะคิดอย่างไรก็ได้เนี่ยท่านคิดด่าธรรมาก็ได้พูดยาวเกินไปคิดด่าว่าพูดไม่รู้เรื่องคิดด่าพูดเข้าใจดีมันอยู่ในความคิดแล้วก็พัฒนาไปก็เป็นศรัทธาเกิดขึ้นมาในความเชื่อของตัวเองขอโมทนาสาธุการสาธุสาธุจ้ะเน้นบุญอนุโมทามิขอโทษครับคุณบาจ้ะเน้นบุญนี่เป็นเน้นหรือเปล่าไม่ได้เป็นครับทำไมใช่เน้นบุญ
เน้นปุณรู้คนเดือดร้อนนะสาธุสาธุดีมากเลยในใครจะพูดอะไรไหมก็ให้ความเห็นเน้นนะครับครูเชิญเรื่องความศรัทธาเรื่องความเลื่อมใสจ้ะสังเกตดูว่ายกตัวอย่างความศรัทธาที่ไม่หวั่นไหวของอิสลามผมเคยถามว่าทำไมไม่กินหมูซึ่งบุคคลเหล่านี้ก็เคยไปเมกกะมาหลายครั้งแล้วเขาศรัทธามากผมก็เข้าใจว่าเขาจะตอบว่าสมัยก่อนหมูน่าจะนำเชื้อมีกินแล้วมันเป็นเพศเป็นภัยทำให้เกิดโรคระบาดตายหมูอะไรเงี้ยเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นเขาพูดบอกว่าถ้าคุณศรัทธาใครสักคนหนึ่งเนี่ยถ้าเขาห้ามเนี่ยคุณจะกินไหมเขาบอกว่าที่พระเจ้าที่พระเจ้าเขาบอกว่าห้ามกินเนี่ยถ้าคุณศรัทธาเขาคุณต้องไม่กินอะไรประมาณนั้นโดยที่ไม่มีเหตุผลความคำว่าศรัทธาเขาโอเคเอาเท่านี้พออย่าไปก้าวมากเดี๋ยวเดือดร้อน อย่าไปยุ่งกับเขาเป็นเรื่องของเขานะครับเนี่ยใช่ยกตัวอย่างเท่านั้นเองว่าความศรัทธาเนี่ยก็เขาศรัทธาอย่างนั้นเขาศรัทธาปรัชญามันต่างกันจริงๆเหมือนต่างกันศาสนานี่คือไม่มีเหตุผลจ้ะเหมือนศรัทธาในพุทธของเราที่ศรัทธาหลวงปู่เลยแล้วศรัทธามากเลยไม่แต่ฉี่ของท่านฉี่พระอาหารก็กินอย่างเนี้ยอันนี้มันคืออะไรพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้สอนแต่พระองค์ได้สอนว่าศรัทธาต้องประกอบด้วยปัญญาเนี่ยศรัทธาความเชื่อเนี่ยเป็นศรัทธาถ้าไม่มีปัญญาก็มืดบอดมีปัญญาแต่ไม่มีศรัทธาก็ฟุ้งมีปัญญามากเลยแต่ในได้ศรัทธามันก็ฟุ้งเดินไปลำบากดีมากเลยที่โยมยกตัวอย่างใช่ว่าถ้าอยากจะไปก้าวล่วงของศาสนาอื่นลัทธิอื่นความเชื่ออื่นๆบางทีเราพูดด้วยความเข้าใจของเราแต่อาจจะทำให้ไปทำลายความเชื่อของเขาหรือทำลายความศรัทธาของเขาแล้วก็อันตรายแล้วเขามาพูดเรื่องของเราพูดในเรื่องที่เหมือนกับเราไม่รู้จริงกับเขาก็ว่าเขาไม่รู้จริงเรื่องเราเขาไม่พูดเราก็ไม่อยากให้พูดนะเป็นการสาธารณะก็ประมาณนี้นะก็ทั้งนี้ก็ยังดีอยู่อย่างเราพูดถึงความเชื่อความเชื่อมันเป็นก็บอกแล้วความเชื่อไม่ใช่เรื่องที่ผิดมันความเชื่อมันศรัทธาบางคนเจอหน้ากันครั้งแรกนะมีความศรัทธามีความเคารพเริ่มใส่นะไม่รู้ละชอบนะแต่บางคนเห็นหน้าปั๊บมันไม่อยากจะคุยด้วยอย่างเงี้ยไม่เกิดศรัทธาเลยไม่เกิดศรัทธาก็ประมาณนี้ได้สาธุเชิญท่านอื่นจะมีความเห็นอย่างไรสาธุหลวงพ่อเดี๋ยวเพิ่มนิดหนึ่งมันเรื่องของความศรัทธาในพุทธศาสตร์ส่วนใหญ่แล้วเหมือนยกตัวอย่างโยมเนี่ยเบื้องต้นนะก็ศรัทธาในพระสงฆ์ก่อนนะศรัทธาในหลวงปู่ชาศรัทธาในหลวงปู่มั่นอะไรเงี้ยแล้วก็ศรัทธาในหลวงปู่ชาไม่ใช่ศรัทธาเรื่องของคำสอนนะศรัทธาที่ท่านแสดงปาฏิหาริย์เริ่มต้นจากหวยออกวันที่16วันที่เผาท่านวันที่16อย่างเงี้ยแล้วก็นำไปสู่เข้าไปเรียนรู้ศึกษาประวัติแล้วก็เข้าไปในวัดแล้วก็ไปเอาหนังสืออ่านคำสอนและคำสอนของท่านก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละก็เลยมีการเรียนรู้มีการค่อยๆไต่ระดับเข้าไปจนเข้าถึงพุทธศาสตร์เข้าถึงพระพุทธเจ้าก็เบื้องต้นเนี่ยพ
ระสงฆ์ก็มีประโยชน์อย่างเงี้ยครับหลวงพ่อสาธุ ก็ประมาณนั้นเพราะว่าพระสงฆ์ก็ถือว่าเป็นตัวแทนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประจักษ์พยานในการที่นำเอาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มาพูดปฏิบัติและเป็นพยานบุคคลพยานในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพระองค์ได้สอนจริงในเรื่องนั้นๆแล้วก็มีการปฏิบัติตามจริงและได้ผลจริงจึงออกมาในรูปของคำสอนออกมาในรูปของปฏิปทาของพระคุณเจ้าแต่ละรูปหรือว่าอริยสงฆ์ทั้งหลายในประเทศไทยก็ตามเราได้ไปรู้ไปอ่านในปฏิปทาของพระคุณเจ้าหลวงปู่มั่นหลวงปู่แหวนหลวงปู่ทวดหลวงปู่อะไรต่างๆได้ทราบถึงปฏิปทาการปฏิบัติอย่างครูบาเจ้าศรีวิชัยเงี้ยก็มีความศรัทธามีความเลื่อมใสในวัดปฏิบัติของท่านเพราะท่านทำโดยที่ไม่มีตัวตนท่านมีตัวตนแต่ท่านทำด้วยความไม่มีตัวตนครูบาเจ้าศรีวิชัยเนี่ยสร้างวัดไหนโดยเฉพาะวัดที่มีประวัติศาสตร์อย่างวัดมีพระนอนมีพระบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธบาท400พระนอนทุกพระนอนแต่วัดประจำปีเกิดวัดที่สำคัญในภาคเหนือเนี่ยว่าก็ไปกรูนะหลังจากที่ตกเป็นเมืองขึ้นของพม่าวัดก็รกร้างไปก็นำศรัทธาญาติโยมไปโดยที่ไม่ต้องใช้เงินรัฐบาลครูบาก็ไปนั่งมีคนที่มีเงินข้าบดีก็เอาเงินเอาทองมาเอาข้าวสารอาหารแห้งเอาปูนซีเมนต์เอาเหล็กเอาอะไรมาร่วมคนไม่มีเงินก็เอาแรงไปร่วมคนที่เป็นศาลาคือเป็นช่างไม้ช่างปูนช่างอะไรก็ไปทำเพราะเป็นเหตุให้คนที่ไม่เป็นช่างแล้วไปร่วมงานช่างก็จะสั่งว่าให้ทำนี่เจาะนี่บางคนที่มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนเขาถามว่าทำนี้เพราะอะไรทำนี้อะไรไปวัด2 วัดสร้างวิหาร2-3 หลังแล้วเขาก็เกิดสกิลเกิดความรู้ขึ้นมาก็เกิดช่างขึ้นมามากขึ้นแล้วก็เป็นแนวคิดที่ว่าทำประโยชน์สาธารณะได้อย่างเนี้ยอันเนี้ยก็เกิดจากพระสงฆ์ที่เป็นผู้นำเป็นแบบอย่างเป็นเนติท่านไม่จำเป็นต้องลงมือทำแต่ว่าเป็นผู้ที่นำเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในละแวกนั้นในหมู่บ้านนั้นในชุมชนนั้นก็จะอย่างที่นั่นคือความศรัทธาที่เกิดขึ้นกับองค์พระสงฆ์เป็นองค์รวมเป็นศรัทธาของจิตใจของคนในสมัยนั้นนะก็ประการนี้สาธุนิมนต์และเชิญท่านนะสาธุค่ะอาจารย์จ้ะคือว่าไอ้ศรัทธาเนี่ยเป็นหัวถ้าปัญญาเป็นหางบางครั้งก็ไปด้วยกันศรัทธาเป็นหัวอันดับแรกหัวเรือปัญญาเป็นหางเสือตัวที่กลางตัวกลางวิริยะสติสมาธิอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางเนี่ยสำคัญด้วยนะสำคัญมากๆเลยถ้าศรัทธาแบบงมงายแบบนั้นสติไม่มีอย่างเงี้ยมันก็จะชั่วครั้งชั่วคราวเนาะอย่างที่เคยเจอไหว้เสาไฟฟ้าอะไรเงี้ยไหว้ต้นไม้ไหว้มุกไปหมดเนี่ยนั่นเลยอีกศรัทธาอีกแบบหนึ่งเชื่อด้วยการตัดสินใจของตัวเองเพราะนั้นอินทรีย์5 อย่างเนี่ยครบกันหัวเป็นศรัทธาหางเป็นหางเสือคือปัญญาตัวกลางตัวคอตัวเนี่ยเป็นวิริยะสติสมาธิสาธุครับแชร์ประมาณนี้ครับจ้ะก็ถูกต้องทั้งนี้ก็ขึ้นกับบุคคลอีกบางคนยังไม่ศรัทธาเลยแต่ได้ปัญญาจากพุทธศาสนาเหมือนอยู่ที่อินเดียเนี่ยครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยเขามีปัญญาเขาได้ปัญญาได้ความรู้ได้หลักเหตุหลักผลหลักแห่งอริยสัจ 4ปัจจัยสมุปบาทว่าสิ่งนี้เกิดแต่เขาไม่ได้ศรัทธาแต่เขาเอาปัญญาแต่เขาศรัทธาในศาสนาพราหมณ์เขาเป็นพราหมณ์อยู่แล้วแต่เขาเอาปัญญาบางทีเอาปัญญานำหน้าแต่ศรัทธาก็ไม่เอาแต่ในทางพุทธอย่างบ้านเราเนี่ย
ถึงจะปัญญานำก็เกิดศรัทธาแรงศรัทธาที่จะค้นคว้าต่อที่จะเชื่อต่อเพราะนั้นการที่เป็นพระโสดาบันเนี่ยจึงมีข้อเนี่ยสำคัญมากว่าบุคคลนั้นมีความเลื่อมใสไม่ลังเลสงสัยไม่มีวิจิกิจฉาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถ้าผ่านข้อนี้ไปก็เชื่อในพระพุทธเจ้าการตรัสรู้ของพระองค์เชื่อในหลักธรรมนั้นปฏิบัติได้จริงเชื่อในพระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามนั้นไม่คลอนแคลนเรื่องพวกนี้การที่จะดื่มด่ำในรสพระธรรมจะมากกว่าคนที่ลังเลสงสัยในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์เพราะนั้นที่มาพูดเปล่าๆเนี่ยผมไม่เคารพพระสงฆ์ผมเอาอริยสงฆ์ผมไม่เอาพระสงฆ์ไม่เลยมันไกลมากเลยนักพูดธรรมะนะมันเป็นนักพูดนะเป็นนักพูดไม่ใช่นักปฏิบัติไม่ใช่เลยไม่เอาละอันนี้ผมไม่พระสงฆ์แล้วนี่แต่ถ้าคนเทพทัดดิบดื่มด่ำในพระรัตนตรัยจริงๆเนี่ยเขาจะไม่สนใจปัจเจกกับบุคคลคือบุคคลพระสงฆ์แต่ละรูปทำอะไรผิดทำอะไรถูกนะอันนั้นเป็นปัจเจกกับบุคคลแต่องค์รวมนะเขามีความศรัทธาในเรื่องนั้นๆในเรื่องของพระพุทธธรรมพระองค์พระรัตนตรัยนั้นอยากจะปูพื้นฐานว่าพระรัตนตรัยเนี่ยเป็นจุดบ่อกเกิดของการจะเข้าไปสู่หลักธรรมในทางพุทธศาสนาถ้าไม่มีศรัทธาในพระพุทธธรรมพระสงฆ์มันยากนะศรัทธาพระพุทธเจ้าและพระธรรมแต่ไม่ศรัทธาพระสงฆ์ยิ่งไปใหญ่เลยยิ่งไปใหญ่คือไปงอนแง่นคลอนแคลนไปสงสัยในแกะดำในสิ่งที่กาฝากที่เข้ามาและไปยึดเอาสิ่งที่ไม่เป็นสาระเอามาเป็นสาระพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นอริยสงฆ์มีเยอะแยะในโลกไปอันนั้นเราเรียกว่าอริยสงฆ์เป็นพระสงฆ์จริงๆและไปติดใจกับบุคคลคนหนึ่งที่ปฏิบัติไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวแล้วไปพูดว่าไม่ศรัทธาแล้วอย่างนี้มันไม่ใช่นะไม่ใช่องค์รวมยังดีอยู่เนี่ยอันเนี้ยคือขาดปัญญาศรัทธาที่ขาดปัญญาจะต้องชัดเป๊ะอันนั้นเป็นส่วนตัวเป็นส่วนบุคคลไม่ใช่องค์กรรวมไม่ใช่ส่วนรวมคำว่าพระรัตนตรัยเนี่ยหมายเอาพระอริยสงฆ์อย่างนี้คนก็บอกว่าตับปาดไม่เอาละเดี๋ยวในพระไม่ดีนับถือแค่รัตนตรัยนับถือแค่2รัตนะมันยิ่งพูดก็ยิ่งแสดงความโง่ของตัวเองออกมานะใครพูดอย่างนี้มันเหมือนกับแสดงความโง่ทั้งคนฟังนะเขาไม่พูดหรอกว่าคุณโง่แต่ว่าคุณได้แสดงความโง่ออกมาแล้วอันนี้เป็นต้นนั่นแหละจึงเห็นว่าหรือว่าจึงเป็นหลักว่าพระโสดาบันเนี่ยไม่มีวิจิกิจฉาในพระรัตนตรัยถึงจะเป็นพระโสดาบันได้แต่ถ้ายังงอนแง่นคลอนแคลนอยู่ในพระสงฆ์ไปไม่ถึงไหนครับเพราะมันไม่สามารถปฏิบัติเข้าถึงอันนี้แค่พื้นๆแต่ว่าการปฏิบัติที่มันละอัตตาตัวตนในละกิเลสทั้งหลายมันยิ่งยากกว่านี้แค่พื้นละไม่ได้แค่ความเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ซึ่งมันไม่ใช่สาระแล้วก็ยึดมั่นมาเป็นสาระเงี้ยและไอ้กิเลสที่ความโลภโกรธหลงที่มันอยู่ในใจของตัวเองเนี่ยที่ยิ่งละยากนะเพราะปกป้องตัวเองเพราะความอัตตาความถือตัวถือตนของตัวเองนั่นเนี่ยก็จึงอยากจะกล่าวให้ท่านทั้งหลายมีใครจะพูดอะไรไหม สาธุได้พูดเนี่ยอาจารย์เหมือนถวายพระทหารหลวงพ่อครับเนียนน้อยบางทีมองหน้าพระเลยนะครับขอถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ไม่มีสามเณรเลยขอพระภิกษุสงฆ์จงรับเนียนมองหน้าเลยโยมไม่ศรัทธาเนียนหรือเปล่าก็ไม่รู้เนียนมองหน้าพระอาจารย์ไม่ใช่นะต้องถวายแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรด้วยนะเนียนในพูดโอกาสค่ะอาจารย์เชิญความศรัทธาในพระธรรมตะกี้ฟังพระอาจารย์
พูดสาธยายธรรมนะคะในเรื่องของปรัชญาและศาสนาโอ้โยมสาธุการเลยเพราะว่าโยมก็คิดเรื่องนี้อยู่คือโยมมีความคือโยมก็ไม่รู้หรอกนะว่าศาสนากับปรัชญาเนี่ยต่างกันตรงไหนแต่โยมไม่เคยคิดเลยว่าศาสนาเนี่ยเป็นปรัชญาหมายความว่าศาสนาพุทธนะคะพระอาจารย์ศาสนาอื่นนี่โยมไม่ก้าวล่วงนะคะแต่โยมคิดอยู่เสมอแล้วก็เวลาพูดออกไปแล้วก็จะบอกว่าศาสนาพุทธไม่ใช่ปรัชญานะแต่ตะกี้นี่พระอาจารย์ได้ชัดเจนมากเลยก็คือว่าได้สาธยายให้โยมฟังและเข้าใจบอกใช่เพราะว่าปรัชญามีการเปลี่ยนแปลงได้แล้วการเปลี่ยนแปลงเนี่ยถ้ามีทฤษฎีใหม่ขึ้นมามันก็เปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามสิ่งที่คิดค้นขึ้นมาค่ะอาจารย์แต่ว่าศาสนานี่คือคำสอนนะคะคำสอนแล้วโดยเฉพาะชี้ตรงมาที่ศาสนาพุทธเนี่ยก็คือผู้ที่ปฏิบัติน่ะจะเข้าไปรู้เห็นเองในเรื่องของสัจธรรมคำสอนที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้มาและเอามาสอนนะคะก็เลยบอกมันเหมือนปลดล็อกในใจโยมด้วยค่ะอาจารย์เพราะว่าเวลาโยมก็ยอมรับว่าโยมมีอัตราเวลาเถียงกับเพื่อนอะไรเงี้ยไม่ใช่ศาสนาพุทธไม่ใช่แค่ปรัชญาแต่เป็นวิถีทางและเป็นการดำเนินชีวิตเข้าไปสู่ความจริงโยมก็จะพูดอยู่กับการนี้ค่ะอาจารย์และความเชื่อมั่นและศรัทธาในทางพุทธศาสนาเนี่ยนะคะคือพระพุทธองค์ให้เราปฏิบัติเองไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าเชื่อจากคำพูดสักแต่ว่าเชื่อจากสิ่งที่เรามองเห็นเราได้ยินไม่ใช่แต่ว่าเป็นการคิดพิจารณาเอาธรรมนั้นเอาธรรมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเข้ามาใส่ในใจตนคือพูดง่ายๆคือพิสูจน์แล้วศาสนาและความเชื่อมั่นและศรัทธาศาสนาในศาสนาพุทธเนี่ยจริงบอกได้ว่าไม่ใช่เชื่อโดยแค่เชื่อแต่ว่าเข้าไปเห็นและพิสูจน์เองแล้วจึงได้เชื่อและมีความศรัทธายึดมั่นไม่สั่นคลอนอย่างเงี้ยค่ะเวลามีใครพูดอะไรขึ้นมาว่าอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่ามีความเป็นนิเกทีฟเกิดขึ้นแต่ผู้ที่เข้าไปเห็นแล้วเนี่ยเขาไม่สงสัยแล้วก็ไม่ลังเลก็ยังยึดมั่นอยู่ค่ะอาจารย์ไม่ว่าความเชื่อมั่นและศรัทธาเนี้ยประกอบไปด้วยปัญญาแล้วอะค่ะได้เข้าไปรู้แจ้งเห็นจริงอาจจะไม่มากไม่น้อยแต่เข้าไปดูได้สัมผัสแค่เสี้ยวนึงอ่ะก็เห็นแล้วว่ามันจะให้ไปนับถืออย่างอื่นมันก็เป็นไปไม่ได้เหมือนอย่างโยมนะอาจารย์โยมไม่ได้เปรียบเทียบคนอื่นเลยนะเหมือนอย่างโยมเนี่ยโยมก็ไม่ได้ไปอันนี้อาจจะก้าวล่วงนิดหน่อยนะคะก็คือว่าโยมไม่ใช่คนที่จะไปนั่งบนบานศาลกล่าวหรือใดๆแต่ถามว่ามีไหมก็เห็นอยู่ว่ามีแต่โยมไม่ได้แบบว่าเอาจิตไปผูกว่าต้องไปบนตรงนี้นะเหมือนคนบอกว่าตักลงไปบนตรงนี้สิก็ไม่ได้ทำแต่ว่ายังยึดมั่นอยู่ทีนี้พอมาเห็นตรงเนี้ยว่าความแตกต่างของศาสนาพุทธนี่ก็คือว่าเมื่อเข้าใจและถึงจุดหนึ่งจิตตั้งมั่นมากพอแล้วไม่สั่นไหวไม่สั่นคลอนอานุภาพของจิตานุภาพก็เกิดขึ้นด้วยเช่นกันแต่ว่าอานุภาพของตรงเนี้ยเกิดขึ้นไปในทางที่เป็นกุศลเป็นกุศลที่สืบเนื่องต่อไปอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ผิดถูกอย่างไรแล้วแต่พระอาจารย์จะพิจารณาสาธุค่ะมีใครพูดไหมไม่พูดเดี๋ยวอาตมาจะพูดชุกคิดไปไหนเดี๋ยวเช็คคอร์ดด้วยนะฟังอยู่ครับอาจารย์นิมนต์ครับจ้ะก็ถวายความเคารพนับถือกับอาจารย์ฮอตและทุกรูปที่อยู่ในนี้ท่านเจ้าคุณสุชาติแห่งสำนักบูรพาธรรมสถานชลบุรีด้วยโดยพระคุณเจ้าทุกรูปนะถ้าเผื่อจะเข้ามาฟังคือศรัทธาในพระพุทธศาสนาเนี่ยมีข้อจำกัดนะมีข้อจำกัดเหมือนกันแต่ว่าข้อจำกัดนั้นไม่ใช่ปิดกั้นหรือไม่ใช่เพื่อเป็นการปิดกั้นปัญญาตรงกันข้ามพระพุทธศาสนาเนี่ยเน้นศรัทธาต้องควบคู่กับปัญญาเนี่ยสำคัญนะ
ในทางพุทธศาสนาในศรัทธาคุณมีศรัทธาก็จริงแต่ต้องควบคู่กับปัญญาศรัทธากับปัญญาต้องไปด้วยกันไม่ใช่เชื่อแบบงมงายอันนี้สำคัญมากเลยในทางพุทธศาสนาไม่มีการเชื่อแบบงมงายอย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยศรัทธาในหลวงปู่หลวงพ่อหรือใครก็ตามถือว่าท่านเป็นผู้พิเศษแล้วก็แม้แต่น้ำปัสสาวะของท่านก็เอามาดื่มมาทานได้เงี้ยเชื่อเนี่ยคือไม่ได้กรอบด้วยปัญญาถ้าหากเรามีเชื้อโรคมีอะไรภาชนะใส่เอาไปบรรจุแล้วมีเชื้อโรคมีอะไรก็เกิดติดกันได้แบบนี้เป็นต้นอันเนี้ยคือศรัทธาต้องควบคู่กับปัญญาเพราะนั้นศรัทธาในทางพุทธศาสนาไม่ใช่การเชื่อแบบตาบอดพระพุทธศาสนาไม่สอนให้เชื่อทันทีหรือเชื่อเพราะมีคนมาบอกหรือเชื่อเพราะองค์นี้เป็นพระคุณเจ้าองค์นี้เป็นด็อกเตอร์องค์นี้เป็นเจ้าคุณองค์นี้เป็นสมเด็จองค์นี้เป็นใครไม่ให้เชื่อว่าบุคคลนั้นจะเป็นใครก็ตามนะหรือไม่เชื่อแม้แต่คำสอนนี้เป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะเห็นว่าพระองค์ทรงเทศนาตรัสไว้ในกลามสูตรว่าอย่าเพิ่งเชื่อเพราะฟังตามกันมาอย่าเพิ่งเชื่อเพราะมีอยู่ในตำราอย่าเพิ่งเชื่อเพราะครูบาอาจารย์พูดนะมี10 ประการนะดังนี้เป็นต้นแต่เมื่อพิจารณาด้วยตนเองด้วยปัญญาแล้วเห็นว่าเป็นความจริงเป็นความดีงามก็ควรแก่การนำไปประพฤติปฏิบัติและเมื่อประพฤติปฏิบัติแล้วได้ผลจริงนั่นแหละคือค่อยเชื่อนะค่อยเชื่อในเกสปุตตสูตรนะคือหรือว่าหลักกลามสูตรนะตรัสไว้แน่นอนชัดเจนเลยเพราะฉะนั้นพระองค์ไม่ใช่ไม่ให้เชื่อแต่ให้เชื่อประกอบด้วยปัญญาปัญญาในนี้ก็คือตัวของผู้ฟังนะเอาไปประพฤติปฏิบัติเอาไปทดสอบคนอื่นทดสอบเราก็ทดสอบอีกแล้วปักใจลงไปว่าใช่แล้วนั่นจึงให้เชื่อนี่แหละสรุปว่าพระพุทธศาสนาหรือในพุทธศาสนาเนี่ยศรัทธาพุทธศรัทธาเนี่ยเชื่ออย่างมีเหตุผลและตรวจสอบได้เชื่อแต่เขาให้เหตุผลและสามารถที่เอาไว้ก่อนและตรวจสอบได้นะเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยเชื่ออย่างมีเหตุผลและสามารถตรวจสอบได้ข้อจำกัดของศรัทธาในทางพระพุทธศาสนาข้อจำกัดของศรัทธาในทางพุทธศาสนาก็คืออย่าศรัทธาเกินความพอดีนะเผื่อไว้บ้างอย่างเชื่ออาตมาเนี่ยอย่าเชื่อเผื่อไว้บ้าง ก็คือถ้าเห็นจริงตามนั้นนะตามนั้นนะเพราะฉะนั้นศรัทธามี3 ข้อนะ3 จุดหลักใหญ่ๆก็คือไม่ให้ศรัทธานำหน้าปัญญาก็หมายความว่าไม่ให้เชื่อแบบไร้เหตุผลหรืองมงายในเรื่องลี้ลับหรือเวทมนต์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ตรงกับหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาอันนี้เป็นหัวใจเลยสำหรับชาวพุทธอย่างที่คุณมณินทร์พูดเมื่อกี้คือศรัทธาที่ดีต้องวางอยู่บนรากฐานของโยนิโสมนสิการโยนิโสมนสิการคิดโดยแยบคายแล้วจึงศรัทธาแล้วก็ประการที่2คือไม่ให้ศรัทธานำไปสู่การยึดติดศรัทธายึดติดองค์นี้องค์นี้ก่อนยึดติดศรัทธาในพระคุณเจ้าองค์นี้ศรัทธาจนมีเรื่องมีราวจริงเท็จหรือไม่รู้ล่ะกับศรีกาอย่างนี้นะไม่ศรัทธาอีกแล้วล้มเลิกหันหลังให้พระพุทธศาสนาเดี๋ยวไปเอาพระคุณเจ้าอีกรูปหนึ่งกำลังจะดังขึ้นมาสำนักนั้นวันมาข่าวก็โจมตีคุยอย่างนั้นอย่างนี้จะจริงจะเท็จไม่รู้ล่ะไม่ใส่บาตรแล้วนะอย่างเนี้ยก็คือศรัทธาที่ล่องลอยศรัทธาที่ไม่มีเหตุผล
นะเชื่อแบบไร้เหตุผลนะเชื่อองค์นั้นองค์นี้แล้วพอถึงที่สุดแล้วเนี่ยเป็นการสั่นคลอนการที่ตีความศรัทธาของชาวพุทธโดยนักบวชโดยพระสงฆ์ในพุทธศาสนาทำได้ง่ายนะเพราะสงฆ์ก็บางทีปุถุชนก็มียังไม่สำเร็จทำอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ไม่ให้ศรัทธานำไปสู่การยึดติดถ้ายึดติดองค์นี้แล้วมันจะเสียใจอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราศรัทธาในรูปแบบหรือศรัทธาแต่เพียงรูปแบบหรือเพียงเปลือกนอกนะหรือพิธีกรรมต่างๆนะมากเกินไปถ้ามันมากเกินไปนะจนลืมสาระสำคัญของพระธรรมก็กลายเป็นโมหะเป็นความหลงไปหลงในหลวงปู่หลวงพ่อหลวงพี่นั่นนะเพราะฉะนั้นในทางพระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้ยึดติดรูปแบบว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่ให้เน้นในการปฏิบัติให้รู้แจ้งด้วยตนเองประการต่อไปไม่ศรัทธาที่ทำให้ถูกหรือไม่ให้ศรัทธาทำให้ดูถูกศาสนาอื่นนะคือพระพุทธศาสนาสอนให้เคารพความเชื่อของผู้อื่นศรัทธาในที่แท้จริงต้องมีเมตตาไม่เบียดเบียนแล้วก็ไม่แบ่งแยกใครจะศรัทธาอะไรก็เป็นเรื่องเขาไม่ไปโจมตีไม่ไปว่าเขาไม่กล่าวเขาว่าเขาผิดเขาถูกเราศรัทธาของเราก็ทำของเราให้แน่นแฟ้นให้ยิ่งขึ้นทำไมพระพุทธศาสนาจึงวางข้อจำกัดไว้กับศรัทธาก็คือว่าเพราะเหตุว่าพระพุทธศาสนานั้นเห็นว่าการหลุดพ้นคือการเข้าใจไม่ใช่การเชื่อนะความเชื่อเนี่ยไม่ได้วางเอาไว้เพื่อเป็นหลักการสำคัญเพราะความเชื่อนั้นไม่ใช่ทำให้หลุดพ้นจุดมุ่งหมายของพุทธศาสนาคือการดับทุกข์ไม่ใช่การเชื่อว่าพุทธเจ้ามีจริงเชื่อว่าพระธรรมมีจริงไม่ใช่แต่ต้องปฏิบัติตามและรู้ตามด้วยตนเองนะด้วยตนเองเพราะว่าหากว่าศรัทธาแบบไม่ใช่ปัญญาและไม่ใช้ปัญญาเลยแบบนี้จะนำไปสู่การงมงายการยึดติดและก็วนเวียนอยู่ในวัฏสงสารนี้เพราะนั้นศรัทธานี่มันเชื่อมันก็งมงายไปแต่ว่าถ้าประกอบด้วยปัญญาอีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวนะเพราะฉะนั้นศรัทธาที่ถูกต้องในพุทธศาสนาคืออะไรก็ต้องเรียกว่าปัญญาวิมุตติศรัทธาคือมีปัญญาศรัทธาที่ออกมาจากความเชื่อที่แจ่มแจ้งที่ประกอบด้วยศรัทธาในพระพุทธเจ้าคือเชื่อว่าการตรัสรู้จริงของพระพุทธเจ้านั้นมีจริงนะพระองค์ตรัสรู้ด้วยตัวพระองค์เองและศรัทธาในพระธรรมคำสอนเชื่อว่าพระธรรมสามารถพิสูจน์ได้นำมาพฤติปฏิบัติให้พ้นทุกข์ได้และศรัทธาในพระสงฆ์ก็เชื่อว่าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจึงมีการว่าพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราพระสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรานั้นก็ขอสรุปสั้นๆนะคุณโยมมารอรับพรเนี่ยสรุปสั้นๆก็คือว่าศรัทธาในพระพุทธเจ้านะหรือศรัทธาในพุทธศาสนามีข้อจำกัดเพราะว่าถ้าเชื่ออย่างมีเหตุผลก็คือไม่ทำให้หลอกถูกงมงายถ้าพิจารณาด้วยปัญญาก็ไม่ให้มีศรัทธาที่เกินปัญญาคือพิจารณาด้วยปัญญาแล้วศรัทธานั้นก็ต้องไม่เกินปัญญาของเราเคารพความจริงช่วยเขียนชื่อแล้วก็เอาน้ำมากรดนะแล้วเคารพความจริงนะเขียนชื่อโยมเขียนที่สองเดี๋ยวอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวจบละคือเคารพความจริงไม่ยึดติดในรูปแบบนะคือนี่คือศรัทธาแล้วก็เน้นปฏิบัตินะศรัทธาเนี่ยในพุทธศาสนาเน้นการปฏิบัติเองไม่ฝากชีวิตไว้กับใครไม่ไปฝากชีวิตไว้กับบุคคลได้บุคคลนี้เน้นตัวเองทำเองเห็นเองปฏิบัติเองไม่ยึดติดรูปแบบไม่ยึดติดเชื่อกันตามมาทำตามมาหรือคำบอกเล่าของบุคคลอื่นนะแบบนี้เป็นต้นเพราะนั้นศรัทธาเป็นพลังเริ่มต้นแต่ปัญญาคือแสงสว่างที่จะพาไปสู่ความหลุดพ้นขอโมทนาสาธุศรัทธาที่ท่านหลายมีอยู่ขอให้เป็นศรัทธาด้วยสัมมาทิฏฐิและศรัทธาด้วยการปฏิบัติในชีวิตจริงสาธุเชิญหลวงพ่อจะให้พรวันเกิดนะครับได้ก่อนวันเกิดเขียนชื่อเนี่ย
สาธุค่ะไหนชื่อหน่อยก่อนน้ำเชิญเลยเชิญคุยกันก่อนน้ำยะถาวริวหาปุราปริปุเรนสัขลังนิมนต์ท่านเอวะเมวะโจชินังเปตนังกัปปติ อิ ชิตังพิตังตุมหังคิปเมวะสัสตุสเพเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถานิโชติรโสยถาดีและบัดนี้ไม่มีนายอย่างอนุชิตชนะวงได้มาทำบุญของกุศลหนึ่งในวันคล้ายวันเกิดได้มาจุจอดหลอดจนถึงในเวลาทำบุญกุศลหนึ่งในวันคล้ายวันเกิดก็ได้นำมาซึ่งข้าวอาหารทั้งหลายทั้งหมดทั้งปวงเหล่านี้นำมาทัปนาถวายเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลไปถึงพ่อเกิดไม่เกิดที่ส่งลงมาเกิดแต่เจ้ากรรมในเวรทุกภพชาติอันเป็นกรรมเป็นเวรกันมาพบใดภูมิใดชาติใดก็ดีทั้งอดีตชาติทั้งปัจจุบันชาติอันเป็นกรรมเป็นเวรกันมาขอเชิญเจ้ากรรมเวรทั้งหลายทั้งปวงได้รับกุศลไปสู่ภพสู่ภูมิดีสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าสูงยิ่งขึ้นไปและเจ้ากรรมเวรรับแล้วขออโหสิกรรมยกโทษอภัยทานอย่าได้มาเป็นเวรเป็นกรรมอย่าได้มาสร้างกรรมสร้างเวรต่อกันขอเจ้ากรรมเวรไปสู่ภพสู่ภูมิและอโหสิกรรมยกโทษอภัยทานโลกและทั้งการกรรมเวรทั้งหลายใจของเราที่ทางพร้อมกันนั้นที่ทายาททั้งหลายบรรเทารุทายต้นตระกูลไฟพ่อก็ดีไฟแม่ก็ดีเต้นคูณชนะวงก็ดีอันในหลวงรับขันไปแล้วขอเชิญได้รับส่วนไปสู่ภพสู่ภูมิที่ดีไปสู่อยู่บนสวงสวรรค์ชั้นฟ้าสูงยิ่งขึ้นไปเมื่อมีความสุขความเจริญสัมปรายภพโมทนาสาธุการขอเจ้ากรรมในเวรก็ดีญาติทั้งหลายฝ่ายพ่อฝ่ายแม่ก็ดีจงได้รับส่วนไปสู่ภพสู่ภูมิที่ไปสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าสูงยิ่งขึ้นไปและเมื่อมีความสุขความเจริญสัมปรายภพตลอดถึงเทพเทวดาเจ้าติเจ้าตังพระภูมิเจ้าที่ไม่ทอนในทั้งสี่นักการมั่นจองเฮือนที่อยู่ที่อาศัยรับส่งสนพยามัจจุราชยยมบาทีอินทพรหมรับส่งสนได้มาทำบุญแล้วมีแต่ความสุขความเจริญวัฒนศีลสันของอุทางเสียนจตโลกธรรมาสันติอายุโนสุขังพลังสาธุสาธุสาธุหุ่นรักษาสื่อพิมพ์ไปอ่านแน่นอนเราได้ยินคำกล่าวขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะผ่านมาทางแล้วก็เป็นพระธรรมผ่านมาทางพระสงฆ์แล้วก็จนมาถึงเราในยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะซึ่งทั้งสามส่วนเนี่ยต้องบาลานซ์กันนะคะแล้วก็แต่ว่าการที่จะน้อมเอาธรรมนั้นเข้ามาใส่ตนเท่านั้นจะต้องเป็นผู้ลงมือกระทำหรือว่าทำให้รู้แจ้งเห็นจริงด้วยตนเองแล้วไอ้การรู้แจ้งเห็นจริงด้วยตนเองเนี่ยนะคะก็ส่วนหนึ่งแต่การที่จะเอาสภาวะธรรมหรือใดๆก็แล้วแต่ในสิ่งที่เราไปรู้แจ้งเห็นจริงเนี่ยในแบบฉบับของตนไปบอกกล่าวนี้อันนี้ก็จะทำให้เกิดการคลาดเคลื่อนได้เพราะฉะนั้นก็ต้องย้อนกลับไปที่องค์ของปริยัติเนี่ยค่ะว่าพระองค์สั่งสอนอย่างไรพระไตรปิฎกว่าอย่างไรยะถาวริวหาปุราภิปุริสาขลังเอวเมวะโตทินังเปตานังกัปปติชิตังพิตังตุมหังคิปเมวะสิมิสเกสเพเรตุสังกปะจันโทปนรโสยะถามนิโชติรโสยะถาดีและบัดนี้แม่มีนางสาวสิริการพรสิริพ่วงสกุลเพื่อทำบุญสนหาทุกท่านที่เคยเบียดเบียนอันเป็นเจ้ากรรมนายเวรและดีได้ทำกรรมร่วมกันมาขอได้รับผลส่วนขอเขาเจ้าทั้งหลายทั้งนั้นที่ได้เบียดเบียนกันก็ดีได้เบียดเบียนเขาเบียดเบียนเขาก็ดีขอรับผลส่วนได้ทำกรรมร่วมกันไว้ก็ดีขอรับผลส่วนเพื่อเขาทั้งหลายไม่รวมหายตายจากไปแล้วเขาไปสู่ภพสู่ภูมิดีไม่ยังมีชีวิตอยู่จงได้มีแต่ความสุขให้ได้มีความเจริญอยู่เย็นสุขอายุมั่นขวัญยืนแก่เขาเจ้าทั้งหลายและคุณผสมไปแผ่ไปทั้งที่ลงรับไปแล้วก็ดีทั้งที่มีชีวิตต่างๆก็ได้อยู่ในเงินทุกถ้าบุญส่วนนี้ได้กลับมาปกป้องสาส่วนตัวของสาสิริการพรสิริพ่วงสกุลและครอบครัวมีความสุขความเจริญวัฒนศีลสันติธรรมเจตโลกธรรมาปฏิยุโนสุขังพลังแต่ว่าถ้าสมมติว่า
ถ้าศรัทธาหรือว่า สือพิมพ์ไปอ่านแล้วซ่อมใส่ตู้ สมา ต้ม ธิส ต้ม ติ ต้ม ขอ ต้ ง ม เราขนาดนั้นมันมีมากพอนะคะเพียงพอแล้วเนี่ย อืม กลายเป็นว่าไอ้ที่อาจารย์อยากจะพูดอยากจะบอกนะคะก็เรียกว่าฟุ้งทำอย่างเงี้ยมันก็ข่มลงลดลงได้ ก็กลายเป็นว่าไม่อยากจะพูด เพราะว่าพูดไปก็ทำให้เกิดปัญหาก็รู้แต่ตนอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ประมาณนี้ค่ะอาจารย์สาธุค่ะ เชิญอย่าลืมเปิดกล่องด้วยนะคะ ถ้าท่านใดไม่รับกล่องไม่รับเหรียญก็สามารถที่จะใส่กันเทศให้กับพระอาจารย์ได้นะคะสาธุค่ะ ยะถาวริวหาปุราเพรเปรตสาครังเอวะเมวะโจหินังเปตานังกัปปติชิตังทิตังตุมหังคิปะเมพระสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปาจโทปนารโสยถามในโชติรโสยถานี่ระวันนี้ไม่มีนางสานนจูเมืองและพี่พ่อแม่พี่น้องให้ทำบุญหาเทพุเทวดานจำตนจำตัวของทุกท่านทุกคนและเจ้ากรรมเวรของทุกท่านทุกคนขอรับส่งและเจ้ากรรมเวรรับสมุดแล้วไปสู่ภพภูมิดีสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าสูงยิ่งขึ้นไปมีความสุขความเจริญส่งไปพบโมทนาสาธุการบุญกุศลภายแผ่ไปต่อจากนั้นเป็นบุญก็ตนตัวครอบครัวมีความสุขความเจริญจะอยู่จะไปไหนจงได้เกี่ยวกับปลอดภัยมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปเป็นอยู่ด้วยความผาสุกนั้นถึงจะมีจึงขอโมทนาสาธุการบุญกุศลภายแผ่ไปแล้วได้กลับมาพบความสะอาดตนทักษะตัวทักษะครอบครัวร่มเย็นสุขอายุมั่นขวัญยืนมีความสุขความเจริญด้วยคุณพระพุทธเจ้าธรรมเจ้าสังฆเจ้ารัตนปุปังสาวัตานสินสันจังวุฒางจังจัตโรธรรมาทันทีโยโนสุขังพลังสาธุสาธุพิธีไปอ่านหนังสือพิมพ์ไปอ่านเอานี่ใส่ตู้ ทุกค่ะพระอาจารย์พี่สตังค์มาค่ะเชิญพี่สตังค์มาแล้วสวัสดีค่ะ ศาสตร์ยังไม่เสร็จเลยนะครับตอนนี้ ว่างอาจารย์สวัสดีครับ สาธุ สวัสดีคุณตั๊กคุณชุกคิดคุณแก้วตามนมัสการพระอาจารย์ ขออนุญาตเปลี่ยนยูสนะคะอาจารย์ เนนครับตามนมัสการครับนิมนต์เชิญอาจารย์เชิญต่อเลยครับหรือได้ เรื่องอะไรครับศรัทธาในธรรมนะครับถ้างั้นผมขออนุญาตขอโอกาสไปจะศรัทธาในธรรมศรัทธาในธรรมแล้วก็ตรงกับสังโยชน์ตัวที่สองนะครับที่สองที่ความสงสัยเรื่องเรียนในธรรมหรือศรัทธาในธรรมก็ผู้มีศรัท ทุกข์ ธา โศกโรคภัยเคราะห์แต่จะไรหายไปในความทุกข์ความเจริญร่มเย็นสุขอายุวันโนสุขังพลังเมื่อเราจะทำอย่างไรล่ะให้เราศรัทธาในธรรม ใกล้อย่างนี้ ก็ต้องเกิดการเข้าไปศึกษาก่อนการที่แต่ว่าถ้าเบื้องต้นถ้ามีศรัทธาในพระพุทธเจ้าเนี่ยศรัทธาในธรรมก็จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติแต่ถ้ากล่าวเรื่องของศรัทธาในธรรมเลยก่อนที่จะมีศรัทธาในธรรมก็ต้องเป็นผู้ศึกษาก่อนศึกษาว่าธรรมะเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วเอามาใช้เมื่อเอามาใช้แล้วเห็นผลเนี่ยจึงเกิดศรัทธาขึ้นแต่ถ้าเรากล่าวเรื่องของศรัทธาในพระพุทธเจ้า
ถ้ามีศรัทธาในพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยศรัทธาในคำสั่งสอนเนี่ยในธรรมเนี่ยก็จะตามมาอันนี้ก็เกิดได้ทั้งสองแบบถ้าเรามีศรัทธาในพระพุทธเจ้าศรัทธาในพระธรรมศรัทธาในพระสงฆ์ก็จะเกิดแต่ถ้าเรามาศึกษาธรรมเลยนะครับโดยที่ยังไม่ได้ไปอ่านประวัติพระพุทธเจ้าอะไรโดยที่เราจะนำหลักธรรมมาใช้แล้วเกิดศรัทธาก็ต้องเกิดจากการศึกษาก่อนศึกษาในหลักธรรมพุทธองค์สอนอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วอย่างเช่นอนิจจังทุกขังอนัตตาความเป็นทุกข์การยึดมั่นถือมั่นยึดในสิ่งใดทุกข์ไปกับสิ่งนั้นถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็เอามาลองทดลองใช้หรือเอานำมาใช้แล้วก็เกิดผลจริงยึดในสิ่งใดก็ทุกข์ไปกับสิ่งนั้นแต่ถ้าเราใช้ไปตามเหตุปัจจัยโดยที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นหรือมีความเข้าใจในหลักธรรมนั้นอย่างยึดในสิ่งใดทุกข์ในสิ่งนั้นถ้าไม่ยึดก็ไม่ทุกข์ยึดน้อยก็ทุกข์น้อยยึดบ้างก็ทุกข์บ้างยึดมากก็ทุกข์มากฉะนั้นเมื่อเราใช้แล้วเกิดผลนำมาศึกษาใครควรแล้วเอาไปปฏิบัติเมื่อเราเข้าใจเนี่ยมันก็คือศรัทธาคือศรัทธาคือเพราะเห็นตามความจริงได้ความเข้าใจเราก็เข้าถึงคือศรัทธาก็เป็นศรัทธาเบื้องต้นมันก็ทำตัวนี้เมื่อศรัทธาแล้วก็จะนำหลักฐานนั้นลงมือนำไปประพฤติปฏิบัติอย่างเนืองๆทำเป็นประจำผลก็ยิ่งปรากฏชัดเจนมีความเข้าใจตามสติปัญญาเราผลก็จะปรากฏตามสติปัญญาเราเช่นกันน่าจะประมาณนี้ครับเบื้องต้นสาธุโอ้ดีมากเลยคุณสตังค์ถ้าได้ความเชื่อมั่นของตัวเองคุณแก้วว่าไงคุณจุกคิดคุณเนนบุญนี่ใครมีใครไหมคุณตั๊กหายไปไหนละครับว่าเชิญครับนิมนต์ครับคุณตั๊กหายไปไหนเอ็กคอร์ดไม่อยู่แล้วเอ็กคอร์ดมือหงิดมืองอแล้วใครจะขึ้นมาแจมก็เชิญนะแจมก็ขึ้นมาเชิญไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรคือนึกที่โยมพูดเมื่อกี้นะเอาอีกช็อตหนึ่งคุณตั๊กอยู่ป่ะก็เพราะความนับถือท่านอาจารย์ฮอตและขอความเจริญในธรรมคุณแก้วการเกษตรและคุณจุกคิดและพยาตลอดถึงเนนบุญใช้ชื่อว่าเนนบุญและคุณมณินทร์ตลอดถึงคุณสตังค์และทุกท่านทุกคนที่ผ่านเข้ามาที่อยู่นอกห้องก็ตามอยู่ในห้องก็ตามที่มอนิเตอร์อยู่และที่จะฟังในภายหลังพุทธเจ้าทุกคนคือการศรัทธาเนี่ยจะให้ถูกให้ควรแล้วก็คือศรัทธานั้นต้องเป็นศรัทธาแบบสัมมาทิฏฐิศรัทธาอย่างไรสัมมาทิฏฐิก็คือศรัทธาที่ตั้งอยู่บนฐานของความเห็นที่ถูกเราก็เรียกว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาก็รู้แล้วว่าทิฏฐิความเห็นที่มันถูกต้องแล้วถ้าเอาศรัทธาเข้าไปคือศรัทธาจะทำอะไรก็ตามถ้าเราเป็นชาวพุทธก็ประกอบด้วยมรรค 8เป็นพื้นฐานเริ่มต้นด้วยสัมมาทิฏฐิเมื่อศรัทธาก็ต้องศรัทธาที่เป็นสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้องและก็เข้าใจถูกต้องตามหลักธรรมไม่ใช่แค่เชื่อด้วยความศรัทธาเฉยๆแต่เชื่อเพราะว่าเข้าใจจริงๆแต่เข้าใจจริงว่าธรรมะนั้นมีจริงและนำไปใช้ในชีวิตได้จริงอย่างนี้เปรียบเหมือนถ้าเป็นศรัทธาโดยทั่วไปอย่างอยู่ในห้องมืดๆเราเห็นแสง
เห็นสว่างปลายอุโมงค์แสงสว่างตรงนั้นน่ะเห็นแสงสลัวๆแล้วก็เชื่อว่านั่นแหละทางออกต้องเป็นนั้นเพราะแสงมันมาทางนั้นนะอันนี้ศรัทธาโดยทั่วไปแต่ถ้าศรัทธาแบบสัมมาทิฏฐิก็คือเดินเข้าไปดูเลยแสงออกตรงนั้นมันเป็นอะไรอ๋อไปดูใกล้ๆเห็นชัดเลยว่าตอนนั้นเป็นประตูจริงแล้วก็เริ่มเดินออกไปด้วยตนเองอันนี้คือศรัทธาที่เป็นสัมมาทิฏฐิคือศรัทธาโดยทั่วไปนี่อาจจะไม่จริงก็ได้นะแสงอะไรแสงหิ่งห้อยหรือแสงอะไรที่มันเป็นรูเล็กๆอะไรก็ได้ไม่ใช่ทางออกก็ได้แต่ศรัทธาที่แท้จริงคือเห็นได้ประจักษ์ชัดไปเห็นจริงๆว่านั่นแหละคือประตูเปิดออกแล้วออกไปได้จริงเนี่ยลักษณะศรัทธาด้วยสัมมาทิฏฐิเป็นอย่างนี้คือศรัทธาโดยทั่วไปที่เนี่ยคลางแคลงสงสัยศรัทธาในบุคคลนั้นศรัทธาในเรื่องนั้นเรื่องนี้นี่อะไรศรัทธาในใครศรัทธาในอะไรถ้าไปเจอความจริงมันอาจจะไม่จริงก็ได้มันจะจริงก็ได้อาจจะใช่ก็ได้ไม่ใช่ก็ได้แต่ศรัทธาสัมมาทิฏฐิคือเห็นประจักษ์ชัดด้วยตัวเองเลยศรัทธาเหมือนประดุจว่าคนเห็นแสงไปรูจริงๆเป็นประตูจริงๆแล้วเปิดออกได้จริงๆอันนั้นแหละศรัทธาแบบสัมมาทิฏฐิคือเชื่อว่าเป็นทางออกจริงๆแบบนี้คือเห็นชัดแล้วอันนี้ก็คือถ้าศรัทธาแบบสมาธินะคือรู้ว่าเป็นจริงๆทำไมต้องศรัทธาแบบสัมมาทิฏฐินะทำไมต้องเป็นศรัทธาแบบสมาธิก็เราเป็นชาวพุทธแล้วก็ทางแห่งความหลุดพ้นจริงๆก็เริ่มด้วยสัมมาทิฏฐิก็ศรัทธาแบบสัมมาทิฏฐิก็คือศรัทธาที่ตั้งอยู่บนฐานของความเห็นที่ถูกและความเข้าใจถูกต้องตามหลักธรรมหรือตามทำนองคลองธรรมมันถูกต้องมันจริงมันใช่นั่นแหละใช่เลยเห็นแล้วใช่เลยนะถูกต้องเลยไม่ใช่เป็นแค่ความเชื่อด้วยความศรัทธาเฉยๆแต่ที่เชื่อนะเพราะเข้าใจจริงเข้าใจจริงๆว่าธรรมะดีจริงปฏิบัติแล้วได้จริงทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนำไปใช้กับชีวิตได้จริงทำชั่วออกไปเนี่ยเจอใครเข่งหัวปั๊บเลยนั่นทำชั่วยึดกลับมาไม่โดนตบก็โดนด่าโดนอะไรเป็นชุดอันนั้นทำชั่วก็ได้ความชั่วกลับมาดีก็โดนอาวุธหนักๆหรือว่าเขามีอุปกรณ์นะก็จะโดนเปรี้ยงโดนฟาดเนี่ยนั่นแหละคือความศรัทธาแบบสัมมาทิฏฐิคือศรัทธากับการปฏิบัติในชีวิตนะเพราะฉะนั้นการที่เรามีความศรัทธาเปรียบเหมือนสิ่งที่เราได้ประจักษ์ชัดและทำนี่ทำไมต้องทำได้ผลจริงนะเป็นเรื่องจริงทำไมต้องศรัทธาแบบสมาธิก็เพราะว่าเป็นศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญานำหน้าและก็ไม่ทำให้ผิดได้ศรัทธาที่มีสมาธิที่เป็นพื้นฐานคือการไม่งมงายนะการเข้าใจด้วยเหตุและผลและการปล่อยวางอย่างมีสติคือต้องตอกย้ำด้วยอย่างมีสติเพราะฉะนั้นศรัทธากับการปฏิบัติในชีวิตจริงคืออะไรศรัทธาที่แท้จริงคือไม่หยุดอยู่กับความเชื่อแต่ต้องแปลเปลี่ยนเป็นการลงมือปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวันคือไม่ใช่เชื่ออย่างเดียวเชื่อแล้วต้องปฏิบัติได้ด้วยนะคือศรัทธาอย่างเช่นศรัทธาในกฎเหตุกฎเหตุและผลหรือกฎแห่งกรรมอย่างเนี้ยทำให้เราระวังการกระทำจะพูดจะคิดก็ตามจะไปตบหัวใครก็ตามต้องระวังเพราะเป็นกฎแห่งกรรมเพราะฉะนั้นจึงหลีกเลี่ยงการทำกรรมที่ไม่ดีแล้วก็ทำกรรมที่ดีอันเนี้ยเลือกทำสิ่งที่ดีเพราะรู้ว่ากรรมที่ดีส่งผลในทางที่ดียิ้มให้ใครเขาก็ยิ้มให้ของให้อะไรต่างๆช่วยเหลือให้ทานให้อะไรต่างๆสิ่งที่ดีพูดดีๆอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นกฎแห่งกรรมไม่ใช่หวังแค่ผลบุญ
แต่สิ่งที่ดีมันตอบกลับมาทันทีในช่วงนั้นแต่ถ้าทำกรรมไม่ดีมันก็ได้ทันทีเลยไม่โดนอาวุธหนักกลับมาก็โดนอะไรสักอย่างนี่ทำชั่วก็นี่คือศรัทธาในกฎแห่งกรรมและศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโอ้อันนี้จริงทำให้เราศึกษาได้ดีคิดค้นพระประวัติของพระพุทธเจ้านะแล้วก็นำเอาหลักธรรมหรือว่าแนวทางที่พระองค์ท่านทรงแสดงทรงกระทำเอามาเป็นแบบอย่างได้แบบนี้เป็นต้นไม่ใช่แค่ไปวัดกราบพระไหว้พระเห็นพระพุทธรูปศีรษะแหลมๆนะก็คิดว่าทุกทักนั่นแหละคือพระพุทธเจ้าแล้วก็เอามาแต่อาจจะเอาธรรมะมาตัดสินในชีวิตก็ไม่เอามาเอาแต่ได้เห็นแต่พระรูปเห็นหูยานศีรษะแหลมๆนั่นคือพระพุทธเจ้านี่เป็นต้นแต่ที่แท้จริงก็คือเอาสิ่งที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้แล้วมาปฏิบัติจึงจะถึงพระพุทธเจ้าดังคำที่ว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตใครได้เห็นธรรมะจริงๆแล้วจึงได้เห็นพระพุทธเจ้านี่ประกอบด้วยศรัทธาในการปฏิบัติชีวิตประจำวันก็คือเป็นการได้ฝึกจิตทำให้เราได้ฝึกนะฝึกสติทุกวันไม่ให้จิตหลงไหลไปตามอารมณ์โลภโกรธหลงอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ใช้สมาธิและปัญญารับมือกับความเครียดที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแล้วก็เป็นการฝึกจิตนั้นมาถึงว่าศรัทธากับการปฏิบัติในชีวิตประจำวันก็คือเชื่อว่าโกรธทำให้ใจร้อนถ้าเราจะปฏิบัติอย่างไรในความศรัทธามีความเชื่อว่าความโกรธเนี่ยทำให้เราใจร้อนขึ้นก็ฝึกไม่พูดอะไรที่ทำให้ตอนโกรธเราก็ไม่ต้องพูดถ้าโกรธเนี่ยทำให้เราใจร้อนเรารู้แล้วเราก็ไม่ต้องพูดตอนที่เราโกรธหรือว่าหายใจลึกๆยาวๆแล้วค่อยพูดอย่างนี้เราเชื่อว่าทำทุกอย่างหรือทุกอย่างในโลกนี้เป็นของไม่เที่ยงเราเชื่ออย่างนี้นะในทางปฏิบัติก็เมื่อเรารู้ว่าทุกอย่างของไม่เที่ยงเมื่อเราสูญเสียคนรักของรักหรือสูญเสียอะไรก็ตามก็ให้พิจารณาเป็นอนิจจังเพราะเราเชื่อแล้วนี่ว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยงเป็นอนิจจังแล้วก็ไม่โทษสิ่งใดๆไม่ไปโทษคนนั้นโทษฟ้าโทษลมโทษฝนโทษแดดโทษใครก็ตามมันเป็นความเชื่อที่เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นถ้าเชื่อว่าการทำทานเป็นบุญทางปฏิบัติเราก็ทำบุญโดยที่ไม่ได้หวังผลแต่ทำด้วยความเมตตาจะทำลงไปเชื่อว่าการเจริญสตินะการเจริญสติช่วยให้ชีวิตของเราดีขึ้นแล้วก็ฝึกสติระหว่างล้างจานก็ได้ระหว่างเดินไปทำงานก็ได้อย่างนี้ข้อขาดศรัทธาสามารถที่นำพืชปฏิบัติได้นะในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นศรัทธาแบบสัมมาทิฏฐิคือเชื่ออย่างเข้าใจแล้วก็นำไปใช้ได้จริงไม่เชื่อเพราะว่าคนอื่นบอกไม่เชื่อว่ามีในตำราไม่เชื่อว่าบุคคลคนนั้นเป็นพระเป็นผู้รากมากดีใครก็ตามเป็นผู้บอกแต่เชื่อเพราะเห็นด้วยปัญญาจริงๆและศรัทธานั้นจะไม่อยู่เฉยๆแต่แปรเปลี่ยนเป็นการกระทำนะศรัทธาในทางพระศาสนาและศรัทธาแล้วต้องแปรเปลี่ยนเป็นการกระทำจะศรัทธาเรื่องไหนก็ตามเห็นบุคคลเขาทำความดีมีความศรัทธาเริ่อมใสเขาก็ไปดูเนื้อในว่าคนเนี่ยเป็นคนได้รับยกย่องเป็นแม่แห่งแผ่นดินเป็นสีแห่งเมืองสีเมืองนั่นเมืองตรังเมืองเชียงใหม่เมืองอุดรเมืองอะไรต่างๆต้องไปดูเนื้อในว่าที่เขาเป็นสีนะที่เราศรัทธาความเชื่อความดีของเขาเนี่ยเพราะอะไรเขาถึงได้เป็นอย่างนั้นนั่นแหละก็เอานั้นมาพูดปฏิบัตินะถ้ามีความเชื่อไม่เชื่อเพราะคนอื่นบอกแต่เชื่อเพราะเห็นด้วยปัญญาและก็ไม่ใช้ศรัทธาแบบงมงายแต่ศรัทธาแบบมีเหตุมีผลนะศรัทธานั้นจะไม่อยู่เฉยๆแต่แปลเป็นการกระทำเพราะฉะนั้นสรุปในที่นี้ก็คือว่าศรัทธาที่ไม่ปฏิบัติเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ได้รดน้
จ้างมันก็ไม่ออกเมล็ดพันธุ์ที่ไม่รดน้ำเอาไปหว่านไปปลูกว่าไม่มีน้ำเพราะนั้นศรัทธาที่เป็นสัมมาทิฏฐิเหมือนต้นไม้ที่เติบโตโดยออกดอกออกผลโตด้วยมีน้ำมีอะไรหล่อเลี้ยงแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นขอให้ได้มีศรัทธาและที่เป็นปัญญาแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีสาธุมีคุณตั๊กช่วยบริหารอยากจบนะอยากจบสาธุเลยจบเลยตอนแรกผมหลับตอนที่บอกว่าสาธุนี่แหละผมตื่นเลยนะครับตื่นเลยใช่ไหมฟังภาษาทุกพอดีใช่ไหมพอเห็นเมล็ดบอกว่าไม่รดน้ำไม่งอกอย่างเงี้ยพอดีฝนมันตกครับอาจารย์มันก็เลยงอกฝนตกนั่นแหละเทวดารดน้ำแล้วเข้าใจไหมฝนตกนั่นแหละเทวดารดน้ำให้แสดงว่ามันชั้นลึกชั้นขึ้นไปอย่างสูงเลยนี่หลวงพ่อจะฉันข้าวแล้วอาจารย์นะแต่ถ้าให้สูงกว่านั้นต้องขึ้นไปถึงชั้นพรมประมาณนั้นสาธุนี่พูดอะไรเนี่ยพยายามรับฟังอยู่น่าจะเข้าใจได้เข้าใจคุณแก้วอยู่เทวดาให้เทวดาเยี่ยวใส่โอเคว่ากันไปนะคุณแก้วละไว้ในฐานที่เข้าใจจ้าบอกว่าหลายใหญ่ห้างเดี๋ยวมันจะอันตรายต่อของระวังอยู่ตัวรีบเลยเจ็ดคุยหลวงพ่อขอฉันข้าวก่อนคุณตั๊กช่วยมาบริหารเวลาหน่อยใช้จนเข็ดเอาพี่จะตังก่อนเลยพี่จะตังเชิญพี่จะตังศรัทธาพี่จะตังสะดวกไหมศรัทธาวิมุตติครับศรัทธาก็พูดไปแล้วนะแต่ก็พูดร่วมกับอาจารย์อีกสักนิดก็ได้ครับศรัทธาเนาะศรัทธาก็อย่างที่อาจารย์กล่าวก็ถูกแล้วครับก็คือศรัทธาเนี่ยก็จะต้องตั้งอยู่สัมมาทิฏฐิศรัทธาที่ตั้งอยู่กับสัมมาทิฏฐิเนี่ยไอ้แก้วอันเนี้ยมันมีอะไรอีกศรัทธาที่ก่อให้เกิดกุศลนั่นเองไม่อะไรทำไมก่อให้เกิดกุศลนั่นเลยถ้าเรามีศรัทธาในสัมมาทิฏฐิก็จะทำให้ก่อให้เกิดกุศลขึ้นฉะนั้นเราก็ต้องแยกให้ชัดเจนศรัทธาพริกอยู่ไหนถ้าเรากล่าวในหน้าที่นี้คือศรัทธาในพระธรรมคำสั่งสอนล้างมือมันกำลังมั่งหลวงพ่อคือมุ่งเรื่องของหลักธรรมพระพุทธธรรมพระสงฆ์นั่นเองฉะนั้นทำอย่างไรเราจึงจะมีศรัทธาอย่างลงมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เรายังมีความสงสัยนั่นอยู่ในห้องปุ่นในสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ไหมอย่างลงมั่นหรืออย่างศรัทธาในส่วนเดียวหรืออย่างหรือศรัทธาในพระพุทธเจ้าแต่เราก็ยังเชื่อในการดลบันดาลต่างๆว่าจะมีสิ่งอื่นสิ่งใดนอกเหนือจากหลักคำสอนเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าแบ่งศรัทธาถ้าเรายังเชื่ออย่างเนี้ยเรียกว่าแบ่งศรัทธายังไม่ศรัทธาในส่วนเดียวแต่ถ้าเราเป็นผู้มีศรัทธาในส่วนเดียวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วเราก็จะไม่ปฏิบัตินอกคำสอนพูดง่ายไม่ไปแสวงหาใบไม้นอกกำมือเราก็จะไม่ไปแสวงหาเพราะเชื่อว่าหลักคำสอนเนี่ยเพียงพอแล้วซึ่งถ้าถามความเห็นผมเนาะคำสอนที่พระองค์บัญญัติเนี่ยจ
พียงพอเพียงพอต่อมนุษย์ทุกคนในโลกที่จะบรรลุธรรมได้สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วนะครับในหลักคำสอนนั้นเพียงแต่ว่าการประพฤติปฏิบัติเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับหลักคำสอนเหมาะกับบุคคลใด 84,000 ประการเนี่ยเยอะมากนะแม้แต่ธรรมะเพียงบทเดียวเนี่ยก็สามารถทำให้บรรลุธรรมได้น้ำข้าวใส่ออกอย่างพระพุทธองค์ยกเรื่องของขันธ์ห้านะถ้ามีความเข้าใจในขันธ์ห้าและสามารถถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าได้ก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้เช่นกันแต่แม้เพียงหลักธรรมเดียวก็สามารถทำให้บรรลุธรรมได้ฉะนั้น 84,000 ประธรรมขันธ์เนี่ยเพียงพอแล้วนะไม่ต้องไปแสวงหาแล้วน้องเกียนนะธรรมะนอกกับมือก็เรื่องของศรัทธาก็น่าจะประมาณนี้นะครับทำอย่างไรเราจึงจะมีศรัทธาอย่างลงมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โดยส่วนเดียวสาธุครับสาธุดีพี่จะตั้งดีมากเลยเดี๋ยวพระอาจารย์ฮอตฉันเสร็จยังพระอาจารย์ฮอตพี่เนนบูญสรุปแชร์ไหมครับเชิญครับความศรัทธาเนี่ยมันต้องอาศัยความเรามีความเห็นว่ามันเป็นความจริงอ่ะแม้ว่าความจริงนั้นผิดหรือถูกไม่รู้นะแต่ผู้ที่มีความเชื่อความจริงแล้วก็มีประโยชน์มันถึงจะศรัทธาโดยที่ไม่อาจจะไม่รู้ที่มาที่ไปแม้ว่าพระพุทธองค์จะตักเตือนในเรื่องของกาลมสูตรว่าบุคคลที่เขามีความเชื่อมีความศรัทธาจากตำราจากคำสอนของครูบาอาจารย์จากสิ่งที่ได้ยินได้เห็นเขาก็เข้าใจว่ามันเป็นความจริงแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าพระองค์ก็สอนอย่างนั้นอีกก็เลยการที่เราจะเปลี่ยนแปลงความศรัทธาเช่นว่าผู้ที่มีความศรัทธาอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระพุทธธรรมพระสงฆ์เนี่ยที่เข้าถึงจิตโสดาบันบุคคลเหล่านี้ความหนักแน่นพระองค์เปรียบเสมือนสวินปักลงไปในดิน8 ศอกโผล่ขึ้นมาอีก8 ศอกแล้วก็ไม่หวั่นไหวต่อการกระทำของพายุลมฝนอะไรต่างๆก็แล้วแต่นี่แสดงถึงความศรัทธาไม่หวั่นไหวไม่โยกคลอนก็เรียกแต่ความศรัทธาที่ไม่หนักแน่นก็เรียกหล่อแหละคนโน้นพูดก็เอ็นไปทางโน้นคนนี้พูดก็เอ็นมาทางนี้ซึ่งแสดงว่าเรายังไม่เข้าถึงความหนักแน่นในเรื่องของความเชื่อก็เลยทำอะไรแบบโปร่งๆไม่มีความศรัทธาในศีลไม่มีความศรัทธาในสมาธิแต่ส่วนตัวปัญญาเนี่ยก็อยู่ที่ความเห็นอีกนั่นแหละถ้าเรามีความเห็นถูกก็เรียกสัมมาทิฏฐิ
ในว่าณปัจจุบันเราก็เข้าใจอาจจะเข้าใจผิดด้วยซ้ำไปว่าเราเห็นถูกแล้วแต่มันยังมีที่ถูกกว่าอีกก็แล้วก็ถึงสัมมาทิฏฐิเพราะว่าผู้ที่ถูกกว่าหรือมีความเห็นที่บริบูรณ์ก็ต้องละอวิชชาได้แล้วก็คือพระอรหันต์เขามันผมมั่นใจว่าผมยังมีอวิชชาอยู่เยอะแล้วก็กำลังศึกษาเพื่อที่จะละอวิชชาไปเรื่อยๆแต่ในส่วนเนี้ยถามว่าเราจะเอาความศรัทธาเนี่ยมาให้เข้าถึงปัญญาอันสูงสุดได้อย่างไรก็คือต้องเน้นศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละเพื่อที่จะใฝ่หาใฝ่รู้ลดความเห็นผิดเพิ่มความเห็นถูกเข้าไปเรื่อยๆจนในที่สุดก็ละอวิชชาได้ก็ประมาณนี้ครับสาธุสาธุครับสาธุครับคุณมณินทรมีเพิ่มเติมไหมครับไม่มีค่ะพี่เรียนเชิญเลยต่อได้เลยค่ะเมื่อกี้เนี่ยพี่เนนบูลพูดถึงเรื่องของอวิชชาพี่เนนบูลพอจะสาธยายต่อได้ไหมครับอวิชชาที่พี่เนนบูลเข้าใจมันคืออะไรครับสาธุครับคำว่าวิชาเนี่ยคือความไม่รู้แต่ในพุทธศาสตร์เนี่ยก็คือไม่รู้ทุกข์ไม่รู้เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ก็ไม่รู้ลำดับไม่เหลือของทุกข์ไม่รู้ปฏิปทานี่ก็เรียกว่าอวิชชาเพราะว่าความรู้อื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับหนทางที่ทำให้สิ้นทุกข์เนี่ยมันเขาก็เรียกอวิชชาเหมือนกันแต่มันเหมือนกับมันไม่เกี่ยวแต่สิ่งที่เกี่ยวก็คืออริยสัจสี่ถ้าเราไม่รู้ก็เรียกว่าเรามีอวิชชาซึ่งมันเป็นหัวข้อใหญ่ที่ให้เราเป็นทางดำเนินเพื่อให้สิ้นทุกข์ไม่ว่าทุกทางกายหรือทุกทางใจหรือทุกอริยสัจความแปรเปลี่ยนหรือกฎธรรมชาติถ้าเรารู้กฎธรรมชาติแล้วก็มีจิตใจที่จะปล่อยวางในเรื่องของความเป็นไปที่เรายึดมั่นว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นธรรมชาติมันเป็นเช่นนั้นเองเพราะว่าเรื่องของอวิชชาเนี่ยพระองค์ได้แสดงไว้เยอะเหมือนกันว่าอะไรเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้อวิชชาดับไปสิ้นไปพระองค์บอกว่าก็คือวิชาเพราะอวิชชานั่นแหละที่ทำให้เรามีอวิชชาผมก็ฟังแล้วก็งงๆกันนะนี่อย่างมากเพิ่มแล้วองค์ธรรมที่สามารถที่จะทำให้วิชาได้ก็มีอยู่ประโยชน์หนึ่งสัพเพธรรมานารังอภินิเวสายะแต่ว่าเข้ามาแล้วแสดงไว้ในพระสูตรอาจารย์คนฟ้อนอยู่ในวัดที่ทำที่ละอวิชชาอาจารย์ที่บอกว่าอ่างนันว่าแหละก็ประมาณนี้ครับสาธุสาธุครับสาธุครับกินลาบฉันอะไรนะพระครูว่าฉันผักไปอะไรใจกล้าไม่ได้ยินอีกไปส้มมงไปกินลาบ
ไม่รู้จักมองไกลหลับดิบ จะพูดทำไม ๆดีครับพี่เนบูลดีมากเลยได้แชร์ได้ฟังกันเมื่อกี้เนี่ยโอเคเลยครับขอบคุณมากเลยครับที่แชร์เที่ยวเด็กเที่ยวได้เที่ยว พี่สตังค์พี่สตังค์ต่อหน่อยผมไม่รู้จะสาธยายอะไรพอดีทำภารกิจไปด้วยพี่แก้วก็น่าจะทำภารกิจอยู่มั้งเนี่ยเห็นปิดไปยาวเลยถึงพี่ฮอตก็น่าจะฉันอยู่เรียนเชิญนะครับพี่สตังค์ครับ เรื่องอะไรครับท่านชุกคิดอวิชชาเหรอครับเอาเรื่องอวิชชาก็ได้ครับอวิชชาต่อมาเลยครับเพราะศรัทธาแสดงมาเยอะแล้วท่านแสดงมาเยอะแล้ววิธีการกำจัดอวิชชาเพราะว่ามันมีตัวบดบังทำให้เกิดศรัทธาน้อยศรัทธามากอะไรพวกนี้ถ้าทำได้เพราะว่าอวิชชามันบังตาเลยเกิดความเชื่อความมืดมนแห่งศรัทธานี่แหละกว่าจะศรัทธาได้ก็กำจัดอวิชชาได้ไงเอาสาธยายเลยครับตามที่ท่านสะดวกสาธุครับพี่สตังค์สาธุครับก็แสดงความเห็นร่วมกับท่านเนรละกันเนาะก็อวิชชาเนาะคำว่าอวิชชาก็คือความไม่รู้เนี่ยอวิชชามีในห้องผมมาเก็บปฏิจจสมุปบาทเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยก็จึงมีสังขารทั้งหลายนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของอวิชชาก็คืออัตภาพเนาะการที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเพราะมีอวิชชาแล้วก็อวิชชาในความไม่รู้ในอีกส่วนก็คือผู้มีอวิชชาก็คือไม่รู้ในอริยสัจในอริยสัจสี่นั้นเราจะได้อวิชชาได้ด้วยก็ตอนมรรคมีองค์แปดเจ้ามีคนฟ้อนอยู่นี่แหละก็คือทางที่จะเจ้ามีคนฟ้อนเข้ามาได้อาจารย์ถึงบอกว่าฉะนั้นเพราะว่าเบื้องต้นวิชาเนี่ยไม่รู้ในอริยสัจพระพุทธองค์ตรัสรู้อริยสัจและปฏิจจสมุปบาทก็ในสองส่วนอาจารย์แหละเนี่ยที่ลงมาเนี่ยมีหลวงพ่อมีหรอเมินละตัวใหญ่ดีอ่ะหลวงพ่อฉะนั้นมันเมินละถ้าเราเป็นผู้ที่เข้าใจเรื่องของอวิชชาก็ต้องเห็นถูกก็คือในมรรคมีองค์แปดฉะนั้นเรื่องปฏิจจาเราก็รู้ว่าการเกิดจะเกิดมาเพราะรุ่นเก่าเพราะมีอวิชชาเป็นเหตุปัจจัยแก้วงามใส่อย่างดึงงามในกฎอิทธิในกฎอิทธิปริยัตตาก็คือเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีการเกิดขึ้นในสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นสิ่งนี้มีสิ่งนี้เพราะมีความดับไปสิ่งนี้จึงดับไปได้แก่เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารทั้งหลายเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะมีเวทนา มีตัณหา มีอุปาทาน มีภพมีชาติชรามรณะอันนี้ก็คือในปฏิจจสมุปบาทการเกิดปฏิจจสมุปบาทนี่ก็จะมีสายเกิดแล้วก็สายดับเพราะความดับไปแห่งอวิชชาสังขารทั้งหลายจึงดับเพราะสังขารทั้งหลายดับวิญญาณจึงดับเพราะวิญญาณดับนามรูปจึงดับไฟฟ้าลงมาแล้วดับสลายตนะจึงดับสลายตนะดับผัสสะจึงดับผัสสะดับเวทนาดับตัณหาดับ
ตัณหาดับอุปาทานดับภพดับชาติดับชรามรณะดับอันนี้ก็คือสายดับระยะวันไหนระยะไปได้กันนะก็ลักษณะของอวิชชาก็อะไรปฏิจจ์แล้วก็อวิชชาในอริยสัจก็มารู้ทุกข์รู้ทุกข์ก่อนรู้เหตุให้เกิดทุกข์สมุทัยอัสสะขันธ์ห้าเป็นเหตุทำความดับทุกข์นิโรธหนทางที่จะดับซึ่งทุกข์ก็คือมรรคในองค์แปดสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาวายามะขอไปสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิก็มรรคแปดย่อลงมาก็คือศีลสมาธิปัญญาเราก็ต้องมาขัดเกลาตนเองนะตั้งแต่เบื้องต้นก็คือรักษาศีลรักษาจนให้เป็นปกติให้เป็นอัตโนมัติก็ไม่ต้องรักษาก็ลักษณะเหมือนว่าเราเป็นผู้สำรวมระวังในศีลอยู่เสมออยู่ทุกวันจนเกิดความเคยชินเมื่อเกิดความเคยชินก็จะเป็นอุปนิสัยเป็นนิสัยเป็นอุปนิสัยก็เกิดอะไรความเป็นปกติเมื่อเกิดความเป็นปกตินะแม้แต่ความคิดก็ไม่มีมันก็เป็นอัตโนมัติเป็นอัตโนมัติหมายความว่าเราสำรวมระวังอยู่เสมอจะไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดทางโกหกไม่ดื่มสุราถ้าไม่ธุระต้องมาหาเนอะทำบ่อยๆทำหนึ่งถ้าไม่ธุระต้องมาหามันกลายเป็นอัตโนมัติตรวจไปไม่ธุระจะไปไม่เอาความคิดก็ไม่มีเห็นสัตว์มันก็ไม่มีความคิดที่จะเบียดเบียนหรือสังหารสัตว์แต่อย่างใดจิตก็จะเป็นเมตตาเราทำอย่างไรเราถึงจะไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันสมมติมีงูวิ่งเข้าบ้านเงี้ยงูมันเลื้อยเข้าบ้านเราก็ไม่มีความคิดที่จะไปสังหารมันเพียงแต่ว่าใช้สติและปัญญาอย่างไรเนี่ยให้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันโดยอาจจะเรียกกู้ภัยให้มาจับหรือถ้าเรามีความรู้เรื่องงูถ้ารู้ว่างูไม่มีพิษเนี่ยก็หาวิธีว่าจะให้เราเนี่ยไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันต่างคนก็ต่างอยู่นะหรือว่าทำอย่างไรจะให้เขาออกไปโดยไม่บาดเจ็บไม่ทำให้เขาตุยแค่นั้นเองคือไม่เบียดเบียนกันแต่ไม่มีความคิดมันจึงเป็นอัตโนมัติมันจึงเป็นปกติเป็นอัตโนมัติอันนี้ก็คือการสำรวมระวังรักษาสมาธิก็เช่นกันทำบ่อยทำมากก็เป็นวสีสามารถทำบ่อยทำมากทำจนเกิดความเคยชินก็เป็นวสีเหมือนในสมัยพุทธกาลก็ยกตัวอย่างพระอรหันต์สารีบุตรเนี่ยท่านมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำสมาธิเข้าฌานเกี่ยวในเรื่องของฌานสามารถที่จะเข้าฌานเนี่ยใดก็ได้ใน8ฌานเนี่ยสามารถที่จะนั่งแล้วเลือกเขาได้เลยโดยที่ท่านทำจนเป็นวสีเข้าบ่อยทำบ่อยทำมากถามแก้วเมื่อท่านเข้าไปแล้วเนี่ยท่านก็ออกมาพิจารณาสิ่งใดไม่เคยมีมาก็มีมาสิ่งใดมีมาแล้วก็ดับไปซึ่งไม่ยึดมั่นถือมันในฌานนั้นๆยกตัวอย่างเช่นเข้าฌานหนึ่งฌานหนึ่งดับไปฌานสองปรากฏฌานสองดับไปฌานสามปรากฏฌานสามดับไปฌานสี่ปรากฏ
ชั้น4ดับไปชั้น5ปรากฏ6 7 8ก็เช่นกันท่านก็ออกมาพิจารณาก็เห็นว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานั่นเองอันนี้ก็ให้เรามีความเข้าใจเรื่องของอวิชชาก็คือหนทางที่จะดับก็คือมรรค8ก็น่าจะประมาณนี้ครับสาธุ สาธุสุดตังมีรอยยิ้มมาจากจอใหญ่แล้วแสดงว่าว่างแล้วจ้ะว่าว่างยังเนี่ยว่างแล้วเนาะว่างแล้วนิมนต์นะว่างแล้วมีใครอยากขึ้นเนี่ยแก้วหลุดอีกแล้วจะไปถอดแว่นตาไว้ไหนเนี่ยแก้วมีอายุแล้วหลุดปล่อยธรรมดาสาธุเมื่อกี้คุณอะไรพูดนะพูดได้ดีมากเลยเรื่องอวิชชาเน้นบุญจะเป็นคำพูดคำถามที่ดีมากเลยในความเข้าใจคือความเข้าใจความเชื่อกับความไม่รู้ในทางพุทธศาสนาเนี่ยศรัทธา ศรัทธาถ้าไม่ประกอบด้วยปัญญาก็ใจกลายเป็นเพื่อนร่วมมือกันของอวิชชานะศรัทธาเนี่ยถ้าไม่มีปัญญานะมันก็จะเป็นเครื่องมือของอวิชชาโดยตรงนั่นเองคือความไม่รู้คือแบบศรัทธาแล้วไม่มีศรัทธาคือเป็นความมืดบอดนั่นแหละคือเป็นอวิชชาคือความไม่รู้เป็นมันก็ไม่รู้จริงไม่รู้จริงต่อไปแต่ถ้าศรัทธาประกอบด้วยปัญญานะมันจะนำไปสู่ความรู้จริงอันนี้เป็นต้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าศรัทธาเนี่ยถ้าศรัทธาแล้วไม่มีปัญญากำกับก็จะกลายเป็นเครื่องมือของอวิชชาคือความไม่รู้อธิบายว่าความหมายก่อนว่าศรัทธาคืออะไรศรัทธาคือความเชื่อความมั่นใจถ้าถูกต้องก็นำไปสู่การปฏิบัติที่ดีถ้าศรัทธาที่ผิดก็นำไปสู่ความงมงายพาแกมาทำงานเนี่ยความงมงายเพราะนั้นอวิชชาก็คือความไม่รู้เนี่ยไม่เห็นตามความเป็นจริงคือมันไม่รู้นะไม่รู้ทุกอย่างที่โยมว่าเมื่อกี้ไม่รู้ทุกเพราะเหตุแห่งทุกข์ก็ไม่รู้แล้วก็ความดับทุกข์ก็ไม่รู้หนทางในการดับทุกข์ก็ไม่รู้อันนี้คืออวิชชาโดยแท้แต่ถึงจะรู้ทุกข์เหตุแห่งทุกข์ก็รู้ทางแห่งทุกข์ก็รู้ดับทุกข์ก็รู้ว่าเป็นงั้นแต่ไม่ปฏิบัติไม่เห็นรู้แต่ไม่เห็นอันนี้ก็ยากไปอีกแล้วรู้ต้องปฏิบัติให้เห็นจริงให้เห็นจริงเพราะฉะนั้นอวิชชาเนี่ยคือเป็นต้นเหตุของวัฏสงสารอย่างที่โยมกล่าวเมื่อกี้คือมันมีเหตุมีปัจจัยเมื่อมีอวิชชาแล้วแต่ศรัทธาที่ไม่มีปัญญาก็กลายเป็นเครื่องมือของอวิชชาก็หมายความว่าเชื่อว่าการบนบานศาลกล่าวจะทำให้สมหวังนะก็คือศรัทธาแต่ไม่มีปัญญาก็กลายเป็นวิชาเชื่อว่าการปิดทองใกล้หูพระจะทำให้ได้ยินไปปิดทองที่หูที่อะไรพระเนี่ยทำให้ได้ยินดีเราเนี่ยจะได้ยินหูไม่ค่อยดีไปปิดทองที่หูพระเนี่ยเจ็บแข้งเจ็บขาไปปิดทองที่แข้งขาของพุทธรูปอย่างนี้นะอันนี้คือมีความศรัทธาเริ่มใส่ในพระพุทธรูปแต่ไม่มีปัญญามันไปปิดหูพระแล้วตัวเองจะหูดีได้ไงมันไม่ใช่นะเชื่อว่าทำบาปแล้วทำบาปทำอะไรก็ได้ทำด้วยแล้วไปไถ่บาปทีหลังนะ
มันได้หรือเปล่านะทำความชั่วมาตั้งเยอะแล้วก็ได้ไถ่บาปเสียเนี่ยทั้งหมดนี้คือศรัทธาที่ปนด้วยอวิชชาเพราะไม่รู้ธรรมจริงๆไม่รู้ธรรมะจริงๆไม่รู้กฎแห่งกรรมไม่รู้ไตรลักษณ์จึงทำให้คืออวิชชาคือใจไม่รู้นะใจที่ไม่รู้หนูไปล้างห้องน้ำไปทำอะไรก็ทำนะอวิชชาคือใจไม่รู้นะแล้วก็ศรัทธาคือไม่มีปัญญาถ้าศรัทธาโดยที่ไม่มีปัญญาก็ใจที่เชื่อโดยไม่รู้นะเชื่อไปงั้นเชื่อตะพึดนะเขาว่าไงก็ว่านะหรือนาทีศรัทธาหมู่คนทั้งหลายไปก็ไปเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าศรัทธามีปัญญานะยิ่งศรัทธาก็ยิ่งหลงผิดยิ่งหลงผิดยิ่งเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสารนี้แต่ถ้าศรัทธาคู่กับสัมมาทิฏฐิหรือศรัทธาคู่กับปัญญาก็จะสามารถตัดรากของอวิชชาได้นะอวิชชาคือความไม่รู้เลยสามารถตัดได้ถ้าศรัทธานี่ประกอบด้วยปัญญาคือศรัทธาเป็นรากของบุญทั้งปวงก็ว่าได้นะศรัทธาเนี่ยเป็นรากของบุญทั้งปวงแต่ว่าศรัทธาต้องตั้งอยู่ด้วยปัญญาไม่ใช่ตั้งอยู่ด้วยอวิชชานะแต่ความไม่รู้เมื่อมีศรัทธาในพระพุทธเจ้าก็จะนำไปสู่การศึกษาธรรมของพระพุทธเจ้าและปฏิบัติธรรมของพระเจ้าแล้วจึงจะเกิดปัญญาและเมื่อปัญญาเกิดอวิชชาก็สลายไปอวิชชาอยู่ไม่ได้ถ้ามีปัญญาถ้าปัญญาเกิดแล้ววิชาก็อยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เชิงลึกอย่างที่คุณโยมกล่าวถึงปฏิจจสมุปบาทที่อวิชชาเป็นอวิชชาเขามีอวิชชาก็จะมีการปรุงแต่งแล้วความไม่รู้มันก็ต้องปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราวเรื่องนั้นเรื่องนี้ปรุงแต่งทางไหนทางสิ่งที่เราได้เห็นทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจคือเป็นวิญญาณก็เป็นทำให้เกิดอะไรก็เกิดความทุกข์ขึ้นมานะอีกด้านหนึ่งในคำสอนในทางพุทธศาสนาว่าศรัทธาเป็นเบื้องต้นของการเดินทางสู่การรู้แจ้งคือมีศรัทธาแล้วจะเข้าสู่การรู้แจ้งคือสู่การปฏิบัติธรรมก็แสดงว่าศรัทธานั่นน่ะพาให้ออกจากอวิชชาได้แต่ถ้ามีสติและมีปัญญากำกับแต่ถ้าไม่มีสติไม่มีปัญญาก็จะวนอยู่กับอวิชชาโดยที่ไม่รู้ตัวเพราะนั้นสรุปในที่นี้ก็ว่ากรณีที่ไม่มีศรัทธาหรือว่าศรัทธาที่ไม่มีปัญญาถึงมีศรัทธาแต่ศรัทธาที่ไม่มีปัญญาก็ทำให้ศรัทธานั้นงมงายนะอวิชชาก็ยังอยู่นะและผลก็คือพาให้ไปในทางที่ผิดนะถ้าศรัทธาที่มีปัญญากำกับก็เชื่ออย่างเข้าใจนะครับมีศรัทธาที่เชื่ออย่างเข้าใจมีกับปัญญากำกับดังนั้นอวิชชาก็จะลดลงเมื่ออวิชชาลดลงก็พาไปสู่การพ้นทุกข์ได้เพราะสรุปได้ว่าศรัทธาที่ไม่มีปัญญาเหมือนเรือที่ไม่มีหางเสือนะศรัทธาที่ไม่มีปัญญาเหมือนเรือที่ไม่มีหางเสือแสงสว่างแห่งปัญญาจะพาศรัทธาให้กลายเป็นพลังแห่งการหลุดพ้นได้แสงสว่างแห่งปัญญาจะพาศรัทธาให้กลายเป็นพลังแห่งความหลุดพ้นได้อย่างนี้เป็นต้นสาธุคนบันทึกก็บันทึกมากแล้วนะคงจะปวดหัวแล้วสาธุอาจารย์พี่จุกคิดแบตหมดแล้วค่ะอาจารย์ จริงหรือเปล่าไม่รู้หมดทางการหรือเปล่าแบตหมดบ้างใช้โทรศัพท์2 เครื่องโทรหาค่อยตัวเองบ้างเดี๋ยวขอรับโทรศัพท์ก่อนที่จริงโทรเข้าตัวเอง แบบนี้ก็มีนะมีเคยเจอนะอยากลงก็ลงไปดิไม่ได้ว่าอะไรหรอกคนใหม่ก็ขึ้นมาคนเก่าก็ลงไปน่าจะได้เวลาแล้วนะ8:30นิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง1 ชั่วโมงค่ะอาจารย์9 โมง
พระอาจารย์ท่านพระอาจารย์ฮอตอ่ะฉันนานแล้ว ถึงเวลาบอกท่าน เสร็จพอดีจากคุณโยมสาธุเสร็จพอดีจากไอ้แมวตัวเล็กมันชอบมาอยู่กับเรากล้ามาแม่มันอยากกินอ่ะเนี่ยใช่ไหมอยากกินใช่ไหมลูกลายมันเสือกราบนิมนต์พระอาจารย์ฮอตสักบทหน่อยค่ะพระอาจารย์สัตยาสักบทหน่อยค่ะสาธุค่ะเรื่องศรัทธานี่นะครับศรัทธานี่มีหลายระดับมากครับในตัวบุคคลของตัวผมเองนี่ระดับศรัทธามันเปลี่ยนขึ้นเรื่อยๆครับแต่ก่อนนี่ดูครูบาอาจารย์เหมือนกันศรัทธามันก็จะเริ่มเปลี่ยนขึ้นเรื่อยๆครับมันปัญญามันมากขึ้นศรัทธามันก็จะสูงขึ้นครับแต่ก่อนเราศรัทธาเล็กๆน้อยๆเราก็ศรัทธานะครับแต่ตอนเนี้ยเหมือนเรามีปัญญามากขึ้นเราจะรู้จักว่าเราจะศรัทธาอะไรเราที่จะเคารพอะไรเหมือนคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ก่อนระดับแรกเลยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณอะไรเราก็ว่าไปคุณเจ้าที่เจ้าทางคุณธรณีคงคาเขาก็มีคุณของเขาอยู่แต่บางพวกก็ไปศรัทธาเหมือนกันนะเหมือนเขาไม่มีปัญญาที่เขาจะเห็นพระพุทธเหมือนเราไงเขาก็เลยไปศรัทธาพวกนั้นก่อนแต่เมื่อไหร่ที่เขามีปัญญาเขาจะเปลี่ยนศรัทธาเขาทันทีเขาจะเปลี่ยนไอ้เนี่ยเราศรัทธาแค่นี้ก็พอแล้วเรามาศรัทธาที่เหนือกว่าไอ้เนี่ยเรายังศรัทธาของเราเนี่ยยังต่ำอยู่เขาจะเปลี่ยนศรัทธาเขาขึ้นไปเรื่อยนะครับแต่ตั้งตัวผมก็เปลี่ยนเหมือนกันนะแต่ก่อนผมก็เรายังไม่รู้นะว่าศรัทธาที่แท้จริงคืออะไรศรัทธามันต้องมีปัญญาด้วยแต่ก่อนเราเห็นศรัทธาเราก็ว่าเราของเรามันถูกนะแต่เมื่อไหร่เรามีปัญญามากกว่าศรัทธาเดิมๆที่เราเคยศรัทธาหรือว่าเรามีปัญญาในธรรมมากขึ้นมันจะเห็นสัจธรรมนี่นะแม้ตั้งแต่กราบนี่เราก็จะอยากจะกราบตัวของเราเองที่เราละความชั่วละความตนีทีเหนียวถ้าว่าไม่ต้องไปกราบเคยกราบตัวเองให้ได้แล้วว่าอย่างนั้นนะจะว่าศรัทธาเนี่ยมันมีหลายระดับมากครับมันน้ำยาครับหลวงพ่อครับเชิญเลยคุยกับโยมอยู่ผมคุยกับโยมนี่ท่านพูดไปเรื่อยๆเลยอ๋อครับหลวงพ่อครับพอดีโยมที่เขามีความรู้คฤหัสถ์รุ่นปู่ของเรารุ่นปู่รุ่นพ่ออย่างเงี้ยที่เป็นบรมครูทางด้านศาสตร์วิชาต่างๆไม่จำเป็นต้องเป็นพระเสมอไปนะครับคุณธรรมนี่คือเกิดกับบางทีคุณธรรมของพ่อของแม่ของคุณลุงคุณป้าของคุณน้าคุณน้าของเราบางทีเขามีคุณธรรมในตัวเขาก็เรียกศรัทธาเราได้เหมือนกันนะเราศรัทธาด้วยความเชื่ออะไรบางอย่างที่ว่าเขาสอนเราตั้งแต่เด็กนะเราบางอย่างเราก็ยังไม่รู้เพราะเขาสอนเขาก็เป็นครูมาตั้งแต่ชั้นประถมมัธยมจนคุณครูชั้นยะถาวาลิวหาปุราในวาริโกเรนติสาคลังเอวะเมวะโตทินังเปตานังกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสัพเพภูเรนตุสังคปาจันโทปนะโสยะถามณิโชติระโสยะถาดีและบัดนี้ไม่มีตนตัวของคุณสกุลคิดเกินเพชรได้ทำบุญไปหาพ่อเกิดไม่เกิดแต่เจ้ากรรมในเวรของสกุลคิดเกินเพชรฟังเชิญเจ้าเกิดพ่อเกิดไม่เกิดและเจ้ากรรมเวรรับคำสอนไปสู่พ่อสู่ภูมิดีไปสู่อยู่บนสวงสวรรค์ชั้นฟ้าสูงยิ่งขึ้นไปเมื่อมีความสุขความเจริญสัมปรายภพความบุญกุศลไม่หายไปเจ้านั่นเป็นบุญว่าตนตัวครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญได้ทำบุญแล้วใครก็ทำบุญได้โหสิกรรมทุกข์ไปอย่างประการแต่บุญส่วนภายในพยาทั้งหลายหลวงพ่อรู้ทั้งหลายและคุณเกิดผลได้มาทำบุญแล้วมีแต่ความสุขความเจริญร่มเย็นเป็นสุขแก่คนสกุลทิพย์
เขื่อนเพชรยังมีแต่ความสุขความเจริญไปอยู่ต่อไปได้ก็ปลอดภัยร่มเย็นสุขมีความสุขความเจริญอยู่ให้มีแต่ความสุขความเจริญร่มเย็นเป็นสุขดังคำประทานบาลีจึงขอโมทนาสาธุการทำบุญกุศลได้ปกปักรักษามีแต่ความสุขความเจริญร่มเย็นเป็นสุขยิ่งขึ้นไปมีความสุขความเจริญด้วยพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณวัดดานสีสันจงวุฒิเจริญเจตโลธรรมะติอายุโนสุขังพลังแต่ทีนี้เรามีปัญญาประกอบมาด้วยทีนี้เราจะดูแล้วเราจะสอดส่องเราจะฟังว่าเราควรจะเชื่อเราควรจะศรัทธาหรือเปล่าอย่างเงี้ยถ้าเราศรัทธาแล้วมันก็เกิดการดีต่อเราคือเราจะเชื่อได้อย่างปรงใจได้ถ้าเราศรัทธาในผู้นั้นแล้วนะเรียกว่าศรัทธาในธรรมนั้นแล้วเราจะปรงใจในธรรมนั้นได้แต่ถ้าเราไม่ศรัทธาปรงไม่ได้นะไปชื่อพูดมาดีเลิศเลอประเสริฐอะไรก็ไม่ฟังไม่เอาทั้งนั้นถ้าไม่ศรัทธาแต่ถ้าศรัทธาแล้วพูดแค่อย่างเดียวคือแต่ละความชั่วประพฤติความดีนะแค่นั้นก็สามารถที่จะนำมาปฏิบัติในตัวของเราได้ถ้าเราศรัทธาในตัวผู้ที่สั่งสอนเรานะแต่ละความชั่วประพฤติความดีนะมันบำเพ็ญเพียรภาวนามีความเพียรท่านสอนแค่นั้นแหละถ้าเรามีศรัทธาในตัวท่านเราจะเชื่อและเราจะทำตามโดยเต็มใจของเราสาธุครับคุณโยมครับคุยนานแล้วครับอาจารย์สาธุคืออย่างนี้ศรัทธาสัตทิงถ้าหลวงพี่คุยกับผู้หญิงผมก็ไม่ศรัทธาศรัทธาสัตโธยถ้าหลวงพี่ใบ้หวยไม่ถูกผมก็ไม่ศรัทธาศรัทธาสัตทังหลวงพี่ถือสตังผมก็ไม่ศรัทธาประมาณนี้บทสรุปในศรัทธาก็คือตอนท้ายแล้ว ก็คือว่าต้องศรัทธาในใจตนนะอันนี้สำคัญมากจะเชื่อใครไม่เชื่อใครก็แล้วแต่ขอให้เชื่อตัวเองถ้าตัวเองยังไม่เชื่อตัวเองแล้ว จบไม่ต้องทำอะไรละยังก็คือว่าหุ้นวิจิกิจฉาลังเลสงสัยอะไรต่างๆเนี่ยนั่นแหละไม่ศรัทธาในใจตนไปเที่ยวศรัทธาคนอื่นเที่ยวศรัทธาหลวงพ่อหลวงพี่หลวงนั่นองค์นั่นนี่ถ้าเกิดขาดศรัทธาเกิดมีวิกฤตอะไรก็ไม่ศรัทธาอะไรต่างๆนะที่สำคัญก็คือศรัทธาในใจตนคือความเชื่อมั่นภายในว่าชีวิตเราตนที่สมมติอยู่เนี่ยมีคุณค่าและมีความสามารถที่จะออกจากทุกข์ได้เชื่อในพระพุทธเจ้าแล้วเชื่อในตัวเองว่าต้องทำได้อย่างเนี้ยจึงจะทำได้ถ้าเชื่อว่าตัวเองทำไม่ได้มันก็ทำไม่ได้นั้นเราสามารถพัฒนาตนเองด้วยตนเองของเราได้จะฟังธรรมะมากี่บทกี่แบบที่ไหนก็ตามอ่านพระไตรปิฎกกี่ฉบับก็ตามฟังหลวงพี่หลวงพ่อหลวงปู่หลวงนาหลวงอาหลวงลุงแต่ถ้าไม่ลงมือศรัทธาในความสามารถของตัวเองที่สามารถปลดเปลื้องความทุกข์ได้โดยการลงมือปฏิบัติเอาจริงเอาจังมีศรัทธาเชื่อมั่นว่าปฏิบัติได้จริงตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามพระธรรมที่พระองค์ได้แสดงไว้แล้วในยสัสสีในมรรคแปดในอะไรก็แล้วแต่ในไตรลักษณ์นี้และลงมือทำนั่นแหละศรัทธาในตัวเองเพราะฉะนั้นศรัทธาในใจตนก็คืออะไรก็คือว่าความเชื่อมั่นภายในว่าชีวิตของเราเนี่ยมีคุณค่ามีทางออกจากทุกข์ได้และสามารถพัฒนาได้ด้วยพัฒนาตัวเองอันนี้แหละถ้าไม่เชื่อตัวเองทำได้ฉันทำได้นะฉันทำไม่ได้มันยากมันไม่เข้าใจหรอกอ่านหนังสือแป๊บเดียววางทิ้งละฟังธรรมะแป๊บเดียวมันไม่เข้าใจมันไม่ใช่แล้วฉันทำไม่ได้มันก็ทำไม่ได้ตลอดชาตินะแต่ถ้าเชื่อมั่นในศรัทธาในตัวเองเป็นสิ่งที่ดีมากเลยก็คือยึดมั่นในความสามารถของตัวเองอย่างคนตัดบุหรี่เนี่ยคือไม่เชื่อมั่นตัวเองว่าเราทำไม่ได้เดี๋ยวก็ไปสูบอีกไปเชื่อกิเลสแต่ต้องเชื่อตัวเองว่าจะเลิกก็คือเลิกเนี่ยจะไม่เล่นเกมก็คือไม่เล่นเกมไม่เล่นเกมนะจะเล่นเกมตอนไหนก็เล่นตอนนั้นที่ไม่เล่นก็คือไม่เล่น
อันนี้คือศรัทธาในตัวเองในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนอัตตหิตโนนาโถคือพระตถาคตเป็นเพียงผู้ชี้ทาง ท่านทั้งหลายต้องเดินด้วยตัวเองนะดังนั้นศรัทธาในใจตนก็คือพลังหรือกำลังใจหรือพลังใจที่เริ่มต้นที่เชื่อว่าเราสามารถรู้ธรรมะได้ไม่ต้องรอใครมาโปรดไม่ต้องรอฟังธรรมะจากใครเราได้ยินจากที่ไหนนี่เนี่ยเราสามารถที่จะทำอย่างนั้นก็ได้ทำได้เราสามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยของเราได้เพื่อจะลดความทุกข์ของเราและให้เจริญในสิ่งที่ดีที่งามขึ้นเราทำได้เราจะละความชั่วหรือสิ่งที่มันไม่ดีเรารู้อยู่ไม่ดีลูกหลานหรือใครก็ตามเห็นเราทำแบบนั้นมันไม่ดีเราก็ทำได้แต่เราจะทำหรือเปล่าเนี่ยนั้นเราต้องเชื่อมั่นพลังใจของตนว่าเราเห็นว่ามันไม่ดีเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงแม้จะเจอประสบอะไรก็ตามเราก็มีศักยภาพในการฝึกฝนจิตของเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองดังนั้นข้อนี้สำคัญมากมาลงการศรัทธาทั้งหลายทั้งปวงก็มาลงศรัทธาในใจตัวเองคือทำไมต้องมีศรัทธาในใจตนก็เพราะว่าถ้าไม่ศรัทธาในใจตัวเองแล้วเราก็ไม่เริ่มลงมือสักทีนั่งสมาธิดีมีสติดีแต่ไม่เคยทำ แต่ไม่ทำเอาไว้ก่อนเย็นๆค่อยทำก่อนนอนทำพอใกล้จะนอน ง่วงแล้วพวกนี้ค่อยว่ากันเนี่ยก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะเราจะรอให้ผู้อื่นช่วยเสมอให้ผู้อื่นมาเตือนมาบอกแต่ผู้อื่นเตือนบอกบ่อยๆไม่ชอบรำคาญมันธุระกงการอะไรของคุณมาพูดทำไมคุณมาเตือนทำไมเนี่ยมันเป็นซะอย่างนี้เพราะฉะนั้น เรานี่แหละเป็นผู้เตือนตัวเองศรัทธาในใจตัวเองเราจะรอให้ผู้อื่นมาช่วยเสมอนะไม่เป็นไปไม่ได้เขาช่วยอาจจะตอนต้นต่อไปเขาก็เบื่อนะเขาก็เบื่อเราจะมองว่าตัวเองด้อยนะส่วนมากจะมองว่าฉันด้อยฉันทำไม่ได้ฉันไม่มีความสามารถใช้แล้วไกลความสามารถโอ้โหมันไปพูดอย่างนี้ซะมันเลยไม่มีกำลังใจที่จะทำนะไม่คู่ควรกับธรรมะเราไม่คู่ควรกับธรรมะเป็นชังชั้นสูงเกินไปเราไม่คู่ควรกับความดีไปน้อยเนื้อต่ำใจอย่างเงี้ยจบเลยขาดตัวเองยังไม่เคารพตัวเองนะตัวเองยังไม่ศรัทธาตัวเอง ไปเที่ยวศรัทธาคนนั้นคนนี้เที่ยวหาความศรัทธาเที่ยวหาหลักธรรมที่นั่นที่นี่ทำที่ตัวเองจะทำได้แท้แต่ไม่ได้ทำนะฉะนั้นททำทันทีนั่นแหละต้องเชื่อในตนเชื่อในตนนะถ้าเชื่อไม่ได้มันเป็นการหยุดตั้งแต่ก้าวแรกแล้วถ้าไม่เชื่อใจตัวเองเลยนะมันหยุดแล้วความพัฒนาทุกอย่างมันหยุดหมดเลยจะหาเงินหาทองว่ามันไปไม่ได้หาไม่ได้หรอกจะค้าขายทำไม่ได้จะตัดผมว่าฉันตัดไม่ได้หรอกกลัวไม่สวยกลัวเขาจะโดนด่ากลัวอะไรเนี่ย เราตัดผมเซ็ตผมซอยผมได้เพราะเราเชื่อมั่นว่าเราทำได้มันถึงได้ออกมาดีถ้าเชื่อทำไม่ได้ก็โกเก่งมันก็ล้มกลางคันวันนี้มันก็ไม่ได้อะไรวิชาความรู้อาชีพของเราไม่ก็ทำได้นั้นให้มองว่าตัวเองสามารถตัวเองมีความสามารถต้องปลุกพลังในใจของเราปลุกยักษ์ให้ตื่นอย่าไปตามใจกิเลสนะเพราะเชื่อในตนนะเชื่อในตนเองให้ได้นะถ้าเชื่อไม่ได้ก็คือหยุดตั้งแต่ก้าวแรกและเชื่อในตนเองมากเกินไปก็ยึดมั่นถือมั่นมากเกินไปก็ไม่ดีนะมันเป็นการกลางไปเสียฉันรู้ฉันแน่คุณไม่รู้คุณมันโง่อย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะอันนั้นมันเกินไปนั้นทางสายกลางก็คือศรัทธาในตนเองแบบอ่อนโยนและพัฒนาต่อไปให้ได้แบบอ่อนโยนซอฟนะอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นศรัทธาในใจตนกับพุทธธรรมก็คือ1มีโยนิโสมนสิการคิดอย่างแยบคายใช้สติพิจารณา
ไม่ใช่ด่วนตัดสินไปด่วนตัดสินตัวเองว่าทำไม่ได้ก็ทำไม่ได้ตลอดต้องตัดสินในทางที่ดีเป็นแง่บวกนะเขาอันนี้ก็เกี่ยวตรงกับว่าคิดบวกนั่นแหละนะหรือเห็นจุดอ่อนของตนเองแต่ก็ไม่ท้อไม่ท้อเห็นจุดแข็งก็ไม่หลงว่าตัวเองยิงพยองตัวเองเก่งอย่างนั้นนี้ไม่หลงความเก่งของตัวเองก็ต้องนอบน้อมบ้างอันนี้คือโยนิโสมนสิการหรือประการต่อไปโดยใช้ปัญญาคือเข้าใจตามความเป็นจริงเราเชื่อว่าตัวเองพัฒนาได้อันนี้โดยปัญญาทุกคนเชื่อว่าสามารถหุงข้าวได้เงี้ยก็หุงได้จริงๆนะเพียงแต่ถ้าไม่รู้ก็ถามคนนั้นใส่น้ำเท่านี้แล้วกดไฟตรงนี้หุงข้าวแล้วไม่กดไฟวันทั้งวันมันก็ไม่ได้สุขนะเพราะไม่ได้ถามใครเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไปว่าทำได้แต่ไม่รอบคอบนะเพราะนั้นเราเชื่อตัวเองทำได้พัฒนาได้เพราะจิตไม่ใช่สิ่งที่เป็นแบบฉบับอย่างนั้นหรือตุยตัวตายตัวเนี่ยจิตไม่ตายตัวมันเคลื่อนไหวได้ตลอดเวลาเราไม่ยึดว่าเราไม่ดีอย่าไปยึดว่าเราไม่ดีอย่าไปยึดว่าเราเป็นคนเลวอย่าไปยึดว่าเราด้อยกว่าเขานะแบบโอ้โหมันยึดมั่นอย่างนั้นไปเลยแต่ให้เห็นว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่มันจีรังยั่งยืนเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นฉันเก่งที่สุดนะฉันเก่งที่สุดใครก็สู้ฉันไม่ได้อย่างนี้นะหรือมีศรัทธาในใจที่แท้จริงฉันพัฒนาได้และเข้าใจตนเองได้อันนี้นี่เป็นต้นแล้วก็คิดว่าฉันไม่มีค่าไม่มีใครรักฉันนะไม่มีใครรักฉันมันด้อยค่าฉันมันไม่สวยผมมันไม่หล่อผมมันเป็นรังแค แบบเนี้ยโอ้แม้จะผิดพลาดถ้ามีศรัทธาในตนเองจริงแม้จะมีความผิดพลาดมีความด้อยแต่ฉันก็เรียนรู้ได้แม้ฉันไม่รู้เรื่องหุงข้าวแต่ฉันก็เรียนรู้ได้ฉันตัดผมไม่ได้แต่ฉันก็เรียนรู้ได้นะต้องให้กำลังใจฉันทำได้ก็ทำได้ทุกอย่างนั้นฉันต้องพึ่งตนเองเสมอฉันต้องพึ่งตัวเองก็พร้อมที่จะพึ่งตัวเองและพร้อมที่ให้ผู้อื่นรับฟังผู้อื่นด้วยความเมตตาแล้วก็ให้ผู้อื่นได้พึ่งได้แบบนี้เป็นต้นบทสรุปในประการสุดท้ายก็คือศรัทธาในใจตนไม่ใช่ความหลงตัวเองไม่ใช่การเอาชนะใครแต่คือการกล้าเชื่อว่าจิตของเรามีพลังในการตื่นรู้จิตของเรามีพลังในการรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างและแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างได้และปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามความเป็นจริงเพราะนั้นความที่การเห็นคุณค่าของตัวเองโดยไม่ต้องไปเทียบใครเป็นสิ่งที่ดีสรุปว่าเมื่อศรัทธาในใจเป็นจุดเริ่มต้นเป็นจุดที่เกิดขึ้นในจิตในใจของเราแล้วเหมือนไฟดวงแรกก็คือในคืนที่มืดมิดแต่มีไฟดวงหนึ่งสว่างขึ้นมานั่นแหละเริ่มเห็นแสงสว่างไม่ใช่เพราะเราดีที่สุดแต่เพราะเรากล้าที่จะเดินต่อไปกล้าที่จะเดินต่อไปเพราะนั้นวิธีการสร้างศรัทธาในตัวเองหรือวิธีการที่จะพิจารณาตัวเองแบบไม่มีที่ตำหนินะทำอย่างไรที่ให้ตัวเองไม่ถูกตำหนิไม่มีแบบแผนตำหนิให้เพอร์เฟกต์เอาค่อยไว้พูดวันพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน สาธุอ้าวหายไปไหนหมดสาธุค่ะพระอาจารย์พิชิตไม่ค่อยมาในตอนเช้าอ๋อพระอาจารย์พิชิตท่านไปโรงพยาบาลค่ะเห็นว่าต้องไปเจาะเลือดไปเจาะเส้นใหม่ค่ะอาจารย์กลัวแล้วก็ต้องเจาะไว้ก่อนเตรียมไว้เพราะว่ากว่าจะใช้ได้ก็ประมาณ3 เดือนอาจารย์
โอ้น่ากลัวแล้วเขาจะเจาะไปถึงไหนอ่ะเขาจะพวกไปถึงไหนจนตุยเหรอโอ้ยอมมาใกล้ๆนี่ว่ามาเลยยังไงมาทำงานไม่ถึงชั่วโมงจะเอา600ฮะเมื่อกี้หนูถามพี่แก้วแล้วว่าให้ทำอะไรต่อพี่แก้วบอกว่ามาถามหลวงพ่ออีกไม่มาใกล้ๆมาใกล้มาเล่าให้ฟังดิเป็นยังไงฮะแม่หนูมีไหนเอานี่ออกว่าออกรูบ้านไหนชื่ออะไรเลขที่เท่าไหร่โรงพยาบาลอะไรหางดงสุดดอกและห้องอะไรชั้นอะไรชั้น8ชื่อผู้ป่วยว่าอะไรนางวันเพ็ญนางวันเพ็ญแล้วยังไงมันยังไงคือเคยล้มในห้องน้ำค่ะแล้วก็หนูก็มาเฝ้าแกเนี้ยค่ะแล้วก็แกได้ผ่าตัดสะโพกค่ะแล้วมันได้เติมยาฆ่าเชื้อแล้วก็แล้วไงหนูเอาเงินมาแล้วมันหมดค่ะท่านหมดได้ไงหนูอยู่ไหนหนูอยู่หางดงค่ะแล้วหมดได้ไงหนูไปเปให้หนุ่มหรือเปล่าไม่ใช่ฮะไม่ใช่ค่ะแล้วเอาเงินมาหมดได้ไงไม่หนูเอามาจ่ายค่ายาแม่แล้วมันไม่พอค่ะท่านแล้วก็หนูแล้วก็กลับไปเอาดิเพราะหนูไม่ทำงานนะคะหนูว่าเฝ้าแม่แล้วค่ะหมดก็พี่น้องไม่มีเหรอมีญาติพี่น้องไหมพี่เราน้องเราแล้วญาติคนอื่นไม่มีเลยญาติคนอื่นไม่ได้แล้วมันทำไมวัดไม่ใช่ธนาคารที่จะผลิตเงินเลยฮะแล้วดูหมูผ่านมากี่วัดทำไมหนูมาวัดนี้ไปวัดหนูออกมาหนูเจอหนูมาถามที่วัดวันเสาร์ค่ะแล้วท่านก็บอกว่าหลวงพ่อไม่สบายท่านฉันแล้วท่านก็กลับขึ้นไปพักแล้วหนูก็เลยเดินต่อมาเนี่ยจะคิดว่าไงขอกับพระนี่ง่ายเหรอไม่ใช่ค่ะหนูว่าจะมาทำงานในหนูล้างห้องน้ำได้ครึ่งชั่วโมงจะเอา600ไม่ใช่หนูจะถามว่าให้ทำอะไรอีกคำเมื่อกี้พี่แก้วบอกว่าหนูลงไปถามหลวงพ่อเองหนูล้างห้องน้ำเสร็จแล้วหนูว่าสะอาดหรือเปล่าแล้วได้แป๊บพี่แก้วบอกว่าเดี๋ยวลงไปถามหลวงพ่ออีกทีว่าท่านให้ทำอะไรกับนมัสการครับผมอาจารย์ครับสาธุคือถ้าแม่เขาป่วยเนี่ยแล้วไม่มีเงินโรงพยาบาลเนี่ยที่โรงพยาบาลเราโหลดแอปทางรัฐเราก็ใช้30 บาทรักษาทุกโรคได้ครับคือโหลดแอปทางรัฐนะครับชื่อว่าทางรัฐครับมีโทรศัพท์ไหมครับไอ้โทรศัพท์ลองโหลดดิโหลดแอปทางรัฐนะครับแล้วก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยลงทะเบียนให้เรียบร้อยครั้งนี้ต่อไปหนูก็จะเที่ยวขอตลอดพ่อแม่จะต้องรักษาแล้วทีเนี้ยรักษาแม่เนี่ยมันก็จะสามารถรักษาได้ไปขอเขาได้ครับมันไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทครับที่โรงพยาบาลนะครับมันมี30 บาทรักษาทุกโรคอยู่ครับใช้ได้ครับตอนแม่ตมาก็30 บาทนี่แหละอยู่ที่ศรีพัฒน์ด้วยซ้ำครับ30 บาทรักษาทุกโรคครับดูแลได้ครับไง600มันก็ไม่พอหรอกครับไงมันก็ไม่พอทำเท่าไหร่ก็ไม่พอขอไปเป็นค่าอาหารในระหว่างที่ดูแลหรือเปล่าเพราะว่าค่ารักษาของรัฐเนี่ยโดยเฉพาะผู้สูงอายุนี่เป็นตั้งแต่60แม่อายุเท่าไหร่ปีแล้วนะคะ70แล้วเนี่ย70ก็ฟรีแล้วคือทางรัฐเขารับผิดชอบค่าที่จ่ายหมดค่ะอาจารย์แต่ว่าน้องเขาอาจจะขอไปเป็นค่าในระหว่างที่ไม่จริงเท็จแต่การใดรู้เราก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้มันมาเยอะคนนะขอแต่เราไม่ให้ก็เหมือนกับไม่เมตตา
ถ้าให้ไปแล้วเลยไปโผล่อีกวัดหนึ่งแม่ไม่สบายแล้วไปอีกวัดหนึ่งเงี้ยใช่ไหมใช่เปล่าฮะเอาบัตรประชาชนมาดูนี่จะถ่ายบัตรประชาชนไว้น่ะเนี่ยเจอทุกวันเลยครับตรวจสอบได้ฮะทำได้ครับถ้าท่านไม่สะดวกไม่เป็นไรค่ะไม่ใช่นี่เริ่มแล้วไม่จริงใจแล้วไม่สะดวกฉันไม่รู้จักเธอก็ไม่รู้จักฉันแล้วใครก็ตามเข้ามาแล้วบอกว่าแม่ไม่สบายขอเงินเท่านั้นเท่านี้เนี่ยมันไม่ใช่แล้วก็ธรรมดามันก็ต้องมีเงินอยู่แล้วใช่ไหมมีบัตรมีที่อยู่มีชื่อมีอะไรหมดแล้วต้องเป็นเผ่าอะไรคนไทยค่ะคนเมืองเนี่ยทำไงเนี่ย600นี่คืออะไร600นี่คือเป็นค่ายาก่อนหนูจะเอาไปซื้อแผ่นเพิร์สนี่ด้วยตัดสินใจยังไงอาจารย์เมื่อนี้ต้องซื้อนอกค่ะอาจารย์ถ้าเป็นแพมเพิร์สผู้ใหญ่ต้องซื้อนอกค่ะไม่รวมอยู่ในค่าใช้จ่ายที่รัฐออกให้ค่ะเรื่องไงเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะเจอแทบทุกวันอะทุกวันอะมาว่าพระอาจารย์ทำแบบนี้ก็ดีค่ะเพราะว่าทำอะไรทำยังไงเดี๋ยวแค่ตอนนี้ผมไม่ได้เข้ามานานแล้วนะใครอ่ะจริงเขาได้ไปที่เขาผมเนี่ยที่เคยเข้ามาเมื่อก่อนอะไรพูดอะไรไม่ได้ยินฮัลโหลกรรมการผู้ใหญ่ผมได้ยินแล้วครับฮัลโหลได้ความจริงให้เขาไปพวกแอมเพิร์สพวกนี้ต้องซื้อแต่ว่าค่าใช้จ่ายถ้าไม่มีเงินจ่ายจริงๆถ้าเป็นส่วนเกินให้เขาไปที่สังคมสงเคราะห์จะช่วยเพราะว่าพวกผมอยู่โรงพยาบาลก็จะทราบขั้นตอนเราเนี่ยในส่วนกลางนะแต่ว่าค่าใช้จ่ายเพิ่มดูแลคนไข้เนี่ยจะต้องมีเงินส่วนตัวบ้างส่วนค่าส่วนเกินถ้าหากไม่มีจริงๆแต่ว่าแต่ส่วนเกินเพราะว่าบางอย่างมันเบิกไม่ได้ก็ต้องขอมาที่สังคมสงเคราะห์รู้จักไหมสังคมสงเคราะห์โรงพยาบาลมีครับมีเกิดสังคมสงเคราะห์มีเหรอครับมีครับจะมีห้องสังคมสงเคราะห์เลยเขาเข้ามาดูให้สอบถามว่าเป็นยังไงบ้างเรามีเงินพอจะช่วยในส่วนเกินประมาณเท่าไหร่หรือว่าเรามีเงินอยู่ส่วนเกินช่วยประมาณ1,000แล้วก็จ่ายไปแค่1,000เดียวเพราะนั้นสังคมสงเคราะห์เขาจะช่วยหมดเลยแต่ว่าค่าแพมเพิร์สค่ากินค่าอะไรเนี่ยใครต้องออกเองตอนซื้อในแต่ละวันคนไข้เนี่ยจะเป็นแผนกดทับหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าได้ใช้พวกนี้นะหรือว่าอายุ70แม่อายุ70แล้ว71แล้วคงได้ใช้เพราะว่ามันจะไปห้องน้ำไม่ได้ต้องใส่เพิ่มอาจจะได้เป็นแค่จ่ายในส่วนนี้พอหนึ่งก็หลายตังค์จะเป็นแก้วต้องให้คนโยมต้องต้องรู้จักทำงานเพราะว่าเราต้องได้ใช้ต้องหางานทำเพราะว่าพระท่านก็มีในตู้อยู่ไงแต่มันเป็นเงินที่ว่าเป็นของส่วนรวมที่ท่านต้องเอาไปทำบุญอยู่ส่วนหนึ่งแล้วอีกส่วนเนี้ยไปทำบุญเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากหรอกแต่บางทีท่านก็อยากรู้ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้อยู่แล้วก็ช่วยเหลือพ่อแม่ได้ไง
แต่ท่านให้ได้ท่านไม่ได้ว่านั่นหรอกแต่ท่านอยากรู้ความชัดเจนของเขาจะไปใช้ไอ้เรื่องให้เงินไม่มีปัญหาแล้วแต่ว่ามันเจอบ่อยเจอเยอะเลยแต่เราไม่รู้ที่ไปที่มาบางทีคนที่ขายเทียนเรียกว่านี่คนที่อยู่ที่เทียนคือบางทีเหมือนกับเราไม่เมตตาสักสายเขาก็จะร้องไห้มันจะจริงหรือเปล่าหรือเท็จหรือเปล่ามันก็ไม่รู้อีกนะลักษณะแบบนี้นะเจอบ่อยทุกวันเดี๋ยวตกรถเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเอาแม่มาพูดเรียกคนที่นั่งขายเทียนมานี่แล้วมีคนบูชาเทียนยังมีเงินไหมเอาส่วนตัวมาก่อนมานี่หนูมานี่เอาหลวงพ่อช่วยไปจาก300ก่อนนะนะพอไหม300หนูมา300ยืมก่อนหลวงพ่อไม่มีเงินไม่พกเงินแล้วก็เงินที่เขาทำบุญเมื่อกี้เอาใส่ตู้หมดแล้วสาธุนี่100เดี๋ยวเอาที่พี่อีก300แต่แกให้เขาบูชาเทียนก็ยังไม่มีใครมาบูชาเลยเดี๋ยวนะก็เป็น400นะพอนะประทังชีวิตถ้าใครอยู่ห้องนี้อยากจะทำบุญก็บอกนะนี่ไม่ใช่หน้าม้านะ มาโดยตรงเลยไม่ใช่จัดคนมาขอเงินไม่ใช่นะขอมาไม่รู้เป็นไงนะคนชอบมาขอเงินเราเขาคิดว่าเรารวยวะคิดว่าครูบาด็อกเตอร์เนี่ยครูบามีโคตรในรวยนะหลวงพ่อใจดีครับนะใจดีเท่าไหร่นี่เท่าไหร่เดือนหน้าหลวงพ่อจะแจกอีกแล้วนี่ข้าวสาร300ทั้งหมดไป400นะไม่ต้องเอามาคืนแล้วก็ไม่ต้องเป็นกรรมเป็นเวรว่างเมื่อไหร่ก็มาช่วยงานวัดนะหรือถ้ามีรวยเมื่อไหร่ก็เอามาคืนวัดนำมาใส่ตู้ไหนก็ได้ไม่ต้องคืนให้แต่มาเอาใส่ตู้วัดนะถ้ากลัวนั้นแล้วก็ไม่มีก็ไม่คืนก็ได้ไม่เป็นไรไม่ว่าอะไรสาธุจ้ะไปเถอะสาธุแก่ใจน้าไว้ก่อนอันนี้อย่างหม้อนั่นมันรวมซื้มต้นเอาไปแตงก่อนแตงมันคงจะซื้อโอเคนี่หนาหน่อยยังดีหน่อยไปละ200 ซาวราคาเข้าชีวิตนี่นะคือเขาไม่มีเขาคงไม่มีจริงๆนะทำบุญกับคนป่วยครับเมื่อวานหลวงพ่อจะได้ลดลงครับเพิ่มขึ้นอีกก็ได้นะเนี่ยแหละความศรัทธานี่นะถ้าไม่มีปัญญามันก็มืดบอดนะนี่หม้ออย่างไรพ่อวัดไหนมาเนี่ยโอ้ไปเลยก็ซื้อมาเดี๋ยวหม้อวัดเขียนที่เนี้ยมันเจ๊ราคามันเนี่ยราคาเก่านี่มันจังเผือกนี่ซื้อไปกับที่ไหนไปชอบผิดปกติไปก็วาดของกูได้จ้ะอีกแค่โอเคก็หัวละแอนก็อย่างที่สั่งไปก็จางสั่งอย่างเดียวอุ้ยว่าเลยมันนาวลูกก็มันนาวได้ซื้อก็จะซื้อก็ได้ซื้อหัวละแอนมันนาวอะไรอย่างไหน3 อย่างบ้านบ่พูดเอาก่อนแล้วตะไคร้ก็แล้วก็อาจารย์ยายนะครับจะขอร่วมทำบุญด้วยอะค่ะอาจารย์ใครไม่เป็นไรหรอกมาทำบุญก็ใกล้ๆครับปืนแต่น่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาว่าเรียอะไรอีกไม่เป็นไรจะมามีให้ต้องมามีแต่อยากให้โยมได้รับทราบด้วยการร่วมกันเฉยๆว่ามันมีอย่างเงี้ยเหตุการณ์ในสังคมนั่งอยู่นี่ดีๆก็มาขอผมเห็นหลวงพ่อยืมทำบุญอยู่เลยครับเมื่อกี้เนี่ยใช่ไม่มีอย่างยืมเลยนะครับหลวงพ่อผู้หญิงคนนี้ผมให้เขาดูแลเรื่องเทียนบูชาลดเคราะห์สะเดาะเคราะห์อะไรต่างๆเขาเป็นทำรายได้ให้นะก็คือเป็นเทียนที่ลงอักขระเรียกยันอะไรนะเขามาจุดเทียนแก้ปีชงเทียนอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็เขาขายได้เขาก็หักลบกลบหนี้ตรงนั้นเถอะแก
ลาผมจะจ่ายราย100-200ใครมานวดมาบีบให้ก็บอกไปเอากับผู้หญิงคนนี้แต่ตอนนี้มันเช้ายังไม่ได้มีใครมาบูชาอะไรเลยดูครับหลวงพ่อครับเราก็ใช้วิธีนี้แหละนะเวลาจัดจ่ายอะไรเราไม่ต้องมีเงินก็ได้ให้ระบบมันทำงานเวลาใครเพิ่มโมที่เซ็นซองที่เขาอ่านเสร็จแล้วไปใส่ตู้จบแล้วไม่ใช่เงินผมแล้วเป็นเงินวัดละประมาณนี้แหละไม่มีอะไรเดี๋ยวจะขออนุญาตลงละมีอะไรไหมเดี๋ยวว่าวานจะขึ้นอยู่นั้น11เดี๋ยวขอดอกไม้ก็มีคนให้มาเยอะเนี่ยขออีก1 ดอกใครจะให้แล้วเมื่อกี้คุณตักว่าใครจะทำบุญนะไม่เป็นไรก็โมทนาสาธุนะจิตที่เป็นกุศลก็ขอให้มีความสุขความเจริญช่วยเหลือคนอื่นที่ตกทุกข์ได้ยากนะเดี๋ยวที่เคยเจอเอางั้นก็แล้วกันไม่ต้องโอนมาแล้วนะแต่วันที่11เดือนที่9ที่10จะแจกข้าวสารอีก5 ตันก็คือ 1,000 ถุงละ5 กิโล5 กิโลก็ 1,000 ถุงก็5,000 กิโลถุงละ5 กิโลก็เป็น5 ตันได้แจกมาแล้วปีที่แล้วแจกไป6 ตันแล้วก็เอาไปถวายวัดศรีโสดาอีก500 กิโลรวมแล้วได้แจกข้าวสารที่นับได้นะที่ไม่นับเราไม่พูดที่เล็กๆน้อยๆเป็น6 ตันกับ500 6 ตันครึ่งกะว่าจะแจกสัก100 ตันถ้าครบ100 ตันเมื่อไหร่ก็หยุดแจกแต่อาจจะไม่ถึงก็ได้เราตั้งปฏิฐานไว้เฉยๆทำงานมันจะแจกไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นทุกข์นะถ้าทำได้ก็ต้องทำคิดว่าทำได้สาธุก็พระก็ต้องช่วยเหลือญาติโยมแหละนะญาติโยมก็เป็นใครเป็นพระสมนิกรของพระเจ้าแผ่นดินก็เราได้มีส่วนร่วมปลดเปลื้องพระราชาฤทัยของพระเจ้าแผ่นดินนะเพราะพระเจ้าแผ่นดินนั้นพระองค์มีทุกข์มากทุกข์ในการทุกข์ของประชาราษฎร์ทุกข์ของไพร่ฟ้าประชาชนมนตรีทุกข์ที่ประชาชนไม่มีความสุขทุกข์ประชาชนอดอยากเราได้ช่วยปลดเปลื้องทุกข์ในพระทัยของพระองค์ถ้าพระทุกวัดนะไม่ใช่อวดตัวนะถ้าทุกวัดได้ช่วยเหลือสังคมแบบนี้นะถ้ามาว่าเมืองไทยเนี่ยอยู่รอดนะไม่มีคนจนแต่ว่าคนจนก็ขอให้ขยันไม่ใช่ว่าเที่ยวไปขอแต่วัดอย่างเดียวนะมันใช่แล้วต้องทำมาหากินเลี้ยงชีพนะไม่ใช่รู้แล้วไม่มีอะไรมีข้าวไม่มีอะไรไปขอที่วัดไม่ใช่ต้องทำมาจนถึงมันถึงขั้นจริงๆก็ต้องขอนะไม่ใช่ขโมยขอเนี่ยดีกว่าไก่ขโมยสาธุว่าไงมีใครจะว่าอะไรโมทนาสาธุมีใครพูดอะไรแล้วเหรอมีไหมคนเต็กกวางเต็กกวางหนุ่มน้อยหน้ามนเอาละถ้าไม่มีอะไรก็ขอการแสดงธรรมหรือการคุยธรรมะหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการได้ยินได้ฟังนี่อันเป็นบุญเป็นกุศลขอถวายเป็นพระราชกุศลแด่ล้นเกล้ารัชกาลที่9ของพระองค์ท่านเสด็จทรงสวรรคาลัยสูงยิ่งไปและถวายเป็นพระราชกุศลล้นเกล้ารัชกาลที่10พระราชินีพระพันปีหลวงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ขอทรงพระเจริญเป็นพระโพธิ์ร่มแสงสุรกรตราบนานเท่านานได้ถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงพระเจ้ากิติยาภาของพระองค์ท่านทรงหายจากพระประชวรในเร็วพลันสาธุสาธุสาธุก็จะมากรวดน้ำเลยตั้งแต่อยู่วัดเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่อยู่วัด20 กว่าปี24 ปีนะก็จะกรวดน้ำให้พระเจ้าแผ่นดินทุกพระองค์ก่อนรัชกาลที่9เนี่ยตอนพระชนมายุอยู่ก็กรวดน้ำไปเพราะทราบว่าพระองค์ไม่สบายยิ่งกรวดหนัก
แล้วก็ปฏิบัติธรรมให้พระองค์ท่านเป็นประจำใครไม่ทำเราทำก็ดีนะแต่นี้พูดให้ท่านทั้งหลายเพื่อเป็นจะได้เรานึกถึงเจ้าของแผ่นดินแล้วก็ทำตัวเป็นพระสมเด็จก่อนที่ดีและนำเอาธรรมะพื้นปฏิบัติธรรมให้เป็นธรรมนาวาของชีวิตนะสมดังที่เราได้มีพระเจ้าแผ่นดินเป็นธรรมิกราชาที่ทรงห่วงใยประชาราษฎร์ขอโมทนาสาธุขอมีความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุด้วยความปรารถนาดีจากพระครูไพบูลย์เจดีย์อนุรักษ์ด็อกเตอร์ประธานสงฆ์วัดโลกมลีพระวิปัสสนาจารย์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่1พระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่6แล้วก็พระนักเทศทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่2แล้วผู้ทรงคุณวุฒิมหาวิทยาลัยสงฆ์มหาจุฬาวิทยาเขตเชียงใหม่เนี่ยมีตำแหน่งเยอะนะและผู้ช่วยเจ้าวาดพระธาตุดอยสุเทพเป็นประธานสงฆ์วัดโลกมลีเนี่ยมีเยอะแล้วนะหางมีเยอะแล้วเริ่มมีหางแล้วสาธุขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญเขาเบาหวานข้าเจ้าหายไปสาธุจ้ากล่าวนมัสการครับครับสาธุครับมีใครพูดอะไรเลยเหรอจะวางเลยนะโคตักไงช่วยตัดให้เยอะๆนะกำลังจะส่งไปค่ะอาจารย์โอ้สาธุสาธุจ้ะไปก่อนนะคุณอ้ายนะจ๊ะกราบนมัสการครับผมวันนี้ก็ได้ฟังว่าอาจารย์ตรงหลังงานยุ่งไม่เป็นไรโยมไปสงกรานต์โยมไปติดตามในแอปครูบามีโค้ดนะมีธรรมะเยอะแยะโยมจะส่งไปหาใครก็เอาอนุญาตตามสบายแอปของอาตมาเนี่ยมีหลายอย่างหลายเรื่องฟังแล้วชอบใจธรรมะข้อไหนก็จะส่งให้ใครก็ได้นะแต่ช่วยติดตามด้วยฮะใช่ค่ะดูเหมือนพี่ติ๊กกวงจะมีเรื่องจะคุยด้วยค่ะพระอาจารย์เชิญเชิญที่ติ๊กกวงพอดีผมอยู่กับแม่ครับผมต้องขออภัยด้วยครับพอดีมีธุระนิดนึงครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับมีคนบอกว่าให้เขาดูแลห้องน้ำประจำแต่มีเทียนให้บูชาใช่ไหมครับมีสะดอกขอรับโชคเทียนความรักก็มีถ้าไม่มีแฟนนะแต่กวางอาจารย์แฟนที่เขาเป็นพยาบาลนะคะเหรอค่ะสาธุอาจารย์ค่ะจ้ะเขาจะได้ไปบูชามาจุดที่กรุงเทพมันจะมาลำบากเลยหรอได้เราขึ้นไปเชียงใหม่เพื่อไปบูชาเลยว่ามาคือตั้งเหนือวันเกิดภรรยาเทียนวันเกิดภรรยาพอดีได้มาเลยมันมีเทียนแก้ปีชงก็มีแต่มันเป็นความเชื่อนะเมื่อกี้ที่พูดถึงความเชื่อเนี่ยเป็นความเชื่อถ้าคนไม่เชื่อเนี่ยฮะคือผมไม่รู้คนอื่นเขาคิดยังไงนะแต่ผมว่าทำแล้วสบายใจก็เข้าหลักธรรมสัจจิตาปริโยธรรมนังเลยทำใจให้ของใสตัวนี้มันอะไรมันก็ดีผมชวนแล้วอย่างเทียนอักขระล้านนาเนี่ยเรื่องผมเชื่อนะชวนแล้วมันดูสบายใจแล้วก็ดีใจดีก็อะไรมันก็ดีตามมาด้วยไงจ้ะอาจารย์พูดเนี่ยสบายใจครับเป็นอักขระพักปูนอนมีละโชคดีนะมีให้บูชาเนาะครับจะมีแก้วการเกษตรนะครับแก้วการเกษตรก็มาช่วยจัดดอกจัดอะไรก็เดี๋ยวนี้ก็ออกดอกออกผลละดอกก็สวยเกินจ้ะเอาละล่ำลากันตรงนี้ที่น้องเลิกมาแล้วเนี่ยค่ะอาจารย์ถามหาอยู่มาตอนที่เราจะลงเนี่ยมาทำไมเดี๋ยวไม่ใช่เครียดก็หนูนะเห็นแบบไม่เป็นไรไปตามฟังในคลิปก็แล้วกันไม่ไหวแล้วข้าศึกจะโจมตีสายครั้งแล้วจะค่ะเนี่ยคนหนาวลุกเลยเนี่ยขนลุกเลยเนี่ย
พิมพ์มาแล้วค่ะอาจารย์ เอาไว้ไหนมานมัสการมากราบนมัสการจ้าดีแล้วต้องใส่จะโกรธเรามากนะโกรธเอามากเลยเหรอคนเอิบจะไปโกรธหลวงพ่อเลยหลวงพ่อได้ว่าอะไรเอิบนะหลวงพ่อรักเอิบนะหลวงพ่อไม่ได้ว่าอะไรเอิบนะรักเอิบอย่าโกรธเราเลยคุณเราคุยสักพักก็ได้เดี๋ยวพ่อจะลงละไม่สวัสดีครับแวะมากราบนมัสการครับครูบาโคสพี่ไม่กลับไปก็พอดีผมมีภารกิจช่วงเช้าครับก็เลยมาแวะมานมัสการแล้วก็ที่ครับวันนี้ผมเข้าไปตามฟังข้อธรรมย้อนหลังด้วยครับที่ครูบาโคสได้ลงไว้ครับดีครับฟังอันไหนถ้ามันไม่เข้าใจหรือพูดเวอร์วางไปหรือว่าพูดมันน่าจะเป็นช่วยจดเขียนแล้วก็มาถามมาสกิดได้นะไม่โกรธได้ครับได้ถ้ามีข้อธรรมไหนสงสัยผมได้เข้ามาสอบถามครูบาโคสครับวันนี้พูดไป2-3 เรื่องเดี๋ยวคนตักส่งมาให้จะเอาลงอีกเหรอดีเลยครับดีครับครับสาธุด้วยครับสาธุตามไปฟังจ้ะโอเคก็นั้นขึ้นครับนั้นขึ้นมาแล้วพูดสักหน่อยหนึ่งไม่รู้จะพูดเลยครับส่วนใหญ่ก็ข้อธรรมก็มีแต่เรื่องสติของผมไม่มีอะไรสติรู้ลงปัจจุบันครับจ้ะมีแค่ปัจจุบันนะครับมันอย่างอื่นก็ไม่มีครับผมครับมีแค่นี้จริงๆครับข้อธรรมผมไม่มีอะไรเลยครับแต่มันจะรู้ได้ขนาดไหนก็แล้วแต่คนนะครับก็คือผมก็ฝึกแนวนี้ครับสติปัฏฐาน4ดีแล้วนั่นแหละนั่นแหละคือทางสายเอกแหละนะทางสายเอกสติปัฏฐาน4ได้ทำได้ทั้งหมดทางสายเอกกับหลวงพ่อนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับจ้ะศรัทธาจบแล้วหลวงพ่อพี่อนันต์กับพี่สายฟ้ามาพอดีหลวงพ่อจะลงแล้วบอกจะไปเข้าห้องน้ำอะไรผมก็แวะมาปวดเยอะไหมปวดเยอะไหมก็แค่ตุ่มขนหนาวขนหนาวลูกก็ศรัทธาเป็นความเชื่อเป็นแรงบันดาลใจก็ได้แต่ว่าการจะทำให้ศรัทธาอย่างลงมั่นหรือว่าศรัทธานั้นมีอยู่จริงๆก็คือการเอาศรัทธาก็คือการเอาความเชื่อนั้นมาเป็นที่ปฏิบัติมากระทำให้เกิดถึงจะเรียกว่าศรัทธายิ่งศรัทธาในธรรมด้วยแล้วธรรมชาติของธรรมะเนาะที่เป็นธรรมที่พระองค์แสดงเป็นกุศลนะเนาะเมื่อใดก็แล้วแต่ที่จิตประกอบกับกุศลหรือว่ามีการกระทำเพื่อให้เกิดกุศลนั่นถือว่าเป็นการทำศรัทธาเพราะว่าศรัทธาที่หัวซิบออกไปกรรมศรัทธาวิปากศรัทธากรรมสกตาศรัทธาแล้วก็ตถาคตโพธิศรัทธาจ้ะ4 อย่างเนี้ยครับศรัทธาในธรรมพุทธเจ้าว่าในส่วนนี้ประมาณนี้ปวดตรงแล้วว่าพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันจะทำลายความสุขของอาจารย์ให้ได้ทุกข์เขาไม่ไม่นอนจ้ะในที่สุดก็ศรัทธาในใจตัวเองนะสุดท้ายที่พูดในวันนี้ก็ศรัทธาในใจตัวเองว่าต้องทำตามที่เราต้องการจะทำสาธุสายฟ้าคุยกันสักหน่อยหนึ่งมีอะไรจะฝากไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปพูดนี่ผมก็พูดเรื่องประเด็นของนิมิตครับหลวงพ่อครับโอ้ดีนิมิตถ้าใครมีอะไรทำให้สายฟ้าเดือดร้อนบอกนะเดี๋ยวจะเรียกลงหม้อเลยนะบอกมาได้เลยนะวันนี้ก็พูดเรื่องของนิมิตเนาะครับว่านิมิตเนี่ยเป็นบัญญัติเนาะนะครับเวลาที่วิเศษลักษณะปรากฏเนาะหมายถึงว่ารูปปรีนามปรีปรากฏขึ้นแล้วเนาะจิตเข้าไปรู้นะครับ
เมื่อจิตรู้แล้วนะครับ สิ่งนั้นก็จะกลายเป็นนิมิตนะครับหรือว่าเป็นบัญญัติโดยอัตโนมัตินะครับทีนี้ก็อยู่ที่ว่าใครจะพิจารณาเห็นไม่เห็นเนาะแต่คนไม่เห็นก็คุยกันลำบากนิดนึงแต่ถ้าคนที่ปฏิบัติแล้วก็ไปเห็นสภาวะนั้นก็จะคุยกันง่ายหน่อยครับผมครับดีใช่ที่บางคนบอกว่าน้ำเนี่ยมันเป็นนิมิตไม่ได้มันรูปต้องเป็นนิมิตต้องเป็นรูปเท่านั้นอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราก็ต้องดูว่านิมิตมันแปลว่าเครื่องหมายใช่ไหมครับทีเนี้ยเวลาที่นามเนี่ยเขาปรากฏเนาะนะครับเขามีลักษณะของเขาเนาะที่สัญญาเนี่ยจะไปหมายเอาได้นะครับว่าลักษณะแบบนี้คือนามชนิดนี้นามชื่อนี้เนาะลักษณะแบบนี้คือนามชื่อนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อปรมัตถ์ปรากฏนะครับและจิตเข้าไปรู้ลักษณะของปรมัตถ์นั้นนะครับนิมิตก็จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่คุยก็คือเรื่องของจิตดวงถัดไปนะอย่างสมมติว่าถ้าหากว่าจิตเราเนี่ยเป็นอกุศลเนาะนะครับดวงถัดไปที่จะเกิดต่อก็คือมันก็จะโอกาสจะเป็นอกุศลก็จะมีมากกว่าที่จะเป็นกุศลนะครับถ้าหากว่าจิตของเราเป็นกุศลเนี่ยนะครับจิตดวงต่อไปเนาะนะครับก็จะเป็นกุศลมากกว่าที่จะเป็นอกุศลนะครับเพราะนั้นเนี่ยคนที่เป็นซึมเศร้าเนาะคนที่เป็นซึมเศร้าก็ดีนะครับคนที่เป็นไบโพล่าก็ดีเนี่ยเขาก็จะซึมเศร้าอยู่แบบนั้นนะครับถามว่าทำไมเพราะอะไรเนาะเพราะว่าจิตเขาเป็นอกุศลสีแดงครับจิตเป็นอกุศลเหตุปัจจัยนะครับก็เรียกว่ามันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้จิตดวงต่อไปเนี่ยเป็นอกุศลไม่ใช่สีแดงไม่ใช่เพราะนั้นเนี่ยถ้าใครก็ตามนะครับที่เป็นโรคซึมเศร้าก็ดีนะครับไบโพล่าก็ดีนะครับก็ต้องตระหนักรู้นะครับให้ได้นะว่าคือต้องตื่นให้ไวนะถ้าตื่นช้าเนี่ยนะครับมันก็จะไม่มีใครสามารถที่จะช่วยเหลือได้นะครับเพราะนั้นต้องรู้นะครับว่าเราเนี่ยมีความปฏิฆาหรือเปล่ามีอกุศลหรือเปล่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้ว่ามีนะครับก็อย่านิ่งนอนใจเนาะนะครับต้องสร้างกุศลเรื่อยๆนะครับไม่งั้นเนี่ยคือธรรมชาติของจิตมันจะไหลลงต่ำนะครับเมื่อจิตไหลลงต่ำหมายความว่าถ้าจิตเราเป็นอกุศลเนาะนะครับโอกาสที่จะเป็นกุศลเนี่ยมันยากนะเพราะนั้นเนี่ยนะครับเราต้องรีบรู้นะครับว่าจิตนี้เป็นอกุศลรู้ว่าจิตนี้เป็นอกุศลเนาะมันก็จะกลายเป็นกุศลโดยอัตโนมัตินะครับเพราะนั้นเนี่ยเมื่อจิตเราเป็นกุศลนะครับโอกาสที่จะเป็นกุศลเนี่ยมันก็จะเป็นไปได้มากกว่าที่จะเป็นอกุศลใช่ไหมครับนี่ก็คือวิธีการที่จะช่วยเนาะนะครับถ้าใครก็ตามที่ยังไม่เข้าใจตรงนี้นะครับเมื่อสร้างอกุศลบ่อยๆนะหมายความว่าต้องสร้างปฏิฆาบ่อยๆเนี่ยนะครับมันก็จะปฏิฆาอยู่แล้วไปเดี๋ยวก่อนไหวไม่ได้หลวงพ่อตอนที่จิตแล้วปวดท้องอยู่ไม่เป็นไรฟังได้ปิดจอมันก็ได้นะครับเดี๋ยวผมแวะมานมัสการเลยแวะมานมัสการกันได้เจ้าก็ฟังสายฟ้าอยู่จับประเด็นอยู่สายฟ้าเนี่ยเขาเป็นคนใฝ่รู้ใฝ่ศึกษาผู้มีปัญญาเขาก็ต้องศึกษานี่เป็นธรรมชาติความชอบเขาอะแต่ตอนนี้เวลาเนี้ยคือทุกขเวทนามันเกิดเดี๋ยวหลวงพ่อจิตท่านก็จะต้องลงกับเวทนามันเยอะท่านกำลังมองไตรลักษณ์อยู่หรือกำลังมองไตรลักษณ์อยู่มันเป็นทุกข์อะไรแต่ผมว่าคลายทุกข์ด้วยกันเข้าห้องน้ำก่อนดีครับนะครับมันหายไปพักๆแล้วมันไม่เป็นไรหรอกมันหายไปพักกิ๊กก็มาทีนะไม่เที่ยงมีเกิดขึ้นมาเพื่อให้รับรู้อารมณ์อย่างสายฟ้าก็พูดเนี่ยจิตคือจิตที่มันเกิดมันอาศัยปัจจัยเกิดก็คืออารมณ์ใดก็แล้วแต่ที่มันไปรู้สึกหรือว่ามันจรมาด้วยรูปเสียงกลิ่นรสเนี่ยปั๊บมันจับมันก็ต้องได้รับรู้อารมณ์นั้นแต่ว่าจิตที่มันเป็นเรื่องของจิตอีกอะไม่ใช่เราจิตมันก็ฉลาดนะมันก็ไปเห็นอารมณ์ตัวก่อนใช่ไหมล่ะมันเป็นปัญญากับจิตที่มีโทสะก็ต้องรู้ว่าจิตมีโทสะนั่นหมายถึงว่าจิตดวงที่ดับไปอ่ะและจิตดวงใหม่ก็รู้เท่าทันอารมณ์นั้น
อันนี้เป็นกุศลแล้วนะ จ้าก็เหมือนกับแท่งเทียนมันชาไม่ได้ไงที่เกิดของจิตมันอยู่ที่ท้องมันก็หน่วงอยู่นั่นน่ะมันก็ต้องให้ได้ทุกขเวทนาตามปัจจัยแล้วเดี๋ยวถ้ามันก็ต้องทำอะไรบางอย่างแหละมันก็ถูกบีบคั้นน่ะด้วยอาการทุกข์เป็นบีบคั้นเห็นแล้วหกตาหลวงพ่อเลยเวรกรรมไม่นะให้พระอาจารย์นี่ท่านจะได้ไปเข้าคนไม่เป็นก็ไม่เป็นไรหายแล้วก็ขำที่พ่ออนันต์ว่าใส่ฟ้าและตัวเองก็ใส่ปั๊บเลยหายเลยใส่ฟ้าจบแล้วยังอ่ะเนี่ยธรรมะมันไหลรื่นนะธรรมะเนี่ยมันจะปิดไฟฟ้ามันไหนละมีคนจะขึ้นอีกแล้วอันนี้ดีครับหลวงพ่ออันนี้ดีนะจะคุณมหาปัฏฐานน่ะมหาปัฏฐานปัจจัย24ตัวแรกคือว่าเหตุปัจจโยใช่ไหมอีกแล้วตัวนี้ดีดีหลวงพ่อจะลงยังไงพ่ออดทนอยู่นั่นแหละถ้าปวดไม่ไหวก็ไปถ้าไม่งั้นก็ลงแต่ผมก็ปวดขี้ไม่กล้าไปนะให้ธรรมะมันดีไงท่านเห็นกุศลด้วยท่านก็ไม่ยอมทิ้งทุกข์ก็จะสู้2 อย่างเอา2 อย่างเลยปิดหน้าจอแล้วก็เลยเป็นสุขเลยหายไปเลยใช่ไหมเด็ดฟังสายฟ้าพูดจบหรือยังเขาน่าจะติดธุระอยู่ครับหลวงพ่อครับจบแล้วครับเชิญที่นั้นตรงนั้นนะครับนั่นไงถ้าต้องให้เกียรติถ้าพูดจบหรือยังเดี๋ยวพี่นันจะพูดเรื่องอื่นเอาเรื่องนิมิตเนี่ยคุณตั๊กยังอยู่เลยตั๊กเรคคอร์ดให้ด้วยไหนคือสายฟ้าพูดเรื่องนิมิตเราก็จะให้มันสมบูรณ์แบบก็สายฟ้าพูดเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วแต่ว่ามันมีอีกในแง่มุมของครูบาก็ว่ามีโค้ดก็แล้วกันนะคือนิมิตเนี่ยนิมิตในบัญญัติเนี่ยมันคืออะไรบัญญัติก็คือความหมายที่มนุษย์สมมติขึ้นเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนจริงแต่มีไว้เพื่อสื่อสารแล้วก็ทำความเข้าใจร่วมกันอันนี้คือบัญญัติคือมนุษย์สมมติขึ้นเพื่อจะสื่อสารร่วมกันเช่นคนถ้าคนก็คือคนทั้งหมดบ้านคือเหมือนบ้านทั้งหมดชั้นเขาเพศเงินทองอะไรพวกนี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นบัญญัติเนี่ยเป็นของที่ไม่มีอยู่จริงโดยตัวมันเองแต่เราตั้งชื่อให้มันมีนะเช่นว่าต้นไม้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นกลุ่มสสารส่วนหนึ่งมาประกอบด้วยกันมีกิ่งมีใบมีรากมีอะไรเป็นต้นไม้แล้วมันอยู่ได้ก็อย่างมากกว่า100 ปีมันก็ดับไปถามหาต้นไม้ต้นนั้นไม่มีแล้วถ้าเราว่ามันมีมันหายไปไหนแล้วอันนั้นก็คือมันสมมุติขึ้นมาว่าเป็นต้นไม้ในช่วงหนึ่งแล้วฉันก็เหมือนกันเธอก็เหมือนกันมันไม่มีจริงๆแต่มันเป็นเพียงคำเรียกขานที่รวมกันกับจิตที่รวมกันนะสมมติขึ้นมาแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นนิมิตก็เหมือนกันนิมิตคือภาพหรือเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่เกิดภายนอกหรือเกิดในใจหรือเกิดตอนที่เรานึกคิดหรือเกิดนั่งสมาธิหรือการนอนหลับหรือการฝันสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของจิตที่มันรับรู้เป็นสีเป็นรูปร่างเป็นกลิ่นเป็นรสเป็นอะไรเป็นความจำเป็นความรู้สึกต่างๆมันเป็นนิมิตเกิดขึ้นได้นะถ้าเกิดจากอายตนะทางภายในภายนอกตาหูจมูกลิ้นกายใจมันกระทบกับสิ่งที่เกิดอารมณ์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นนิมิตก็คือภาพหรือความรู้สึกที่มันยึดถือว่าเป็นตัวเป็นตนสิ่งนั้นสิ่งนั้นสิ่งนี้นี่คือนิมิตตัวอย่างเช่นว่าเราเห็นคนหน้าเศร้าๆใจเราก็ไปจับที่ภาพหน้านั้นไว้ก็ไปรับนิมิตแห่งความทุกข์ของเขามาเขาหน้าเศร้าแล้วก็เป็นนิมิตแห่งความเศร้าเกิดขึ้นหรือว่านึกถึงบ้านใจเราก็จับถึงความอบอุ่นความเป็นอยู่ล้างเลยนะความปลอดภัยความอยู่
มีพ่อมีแม่มีพี่น้องอันนั้นเป็นนิมิตที่เราสร้างขึ้นมานะนิมิตนั้นเวลาเรานั่งสมาธิแล้วเห็นภาพในใจก็เรียกว่านิมิตเหมือนกันเช่นเวลาเรานั่งแล้วบริบทขึ้นมาในการเกิดที่จะเป็นฌานเป็นอะไรก็แล้วแต่นิมิตก็จะเกิดขึ้นเดี๋ยวเป็นนิมิตเป็นดวงแก้วเป็นดวงกสิณเป็นดวงอะไรก็แล้วแต่ดวงไฟดวงอะไรคือเกิดขึ้นในนิมิตภาพนั้นเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นใครเห็นนิมิตและใครเห็นบัญญัติและใครไม่เห็นคนทั่วไปจิตยังมีอวิชชาเห็นบัญญัติแล้วเข้าใจว่าเป็นของจริงเช่นคิดว่าตัวเรามีจริงคิดว่าคำพูดเป็นคำจริงคำตำหนิคำจริงคำชมก็คำจริงว่าเป็นตัวเราโดนตำหนิโดนว่าอย่างที่สายฟ้าอธิบายเมื่อกี้นะก็อธิบายให้มันแจ้งต่อไปอีกนะเห็นว่ารูปร่างหน้าตาของคนแล้วยึดว่าคนนั้นดีหน้าตาเนี่ยไม่ดีเพราะเคยโดนด่ามาคนนี้ต้องไม่ดีคนนี้ดีเขียนชื่อเอาน้ำเลยแล้วทีนี้นิมิตเนี่ยถ้าหลงตามนิมิตเช่นว่าเห็นเขาเป็นคนสวยอย่างนี้นะเป็นคนสวยก็เกิดความอยากจะเป็นเพื่อนอยากจะเป็นคนใกล้ชิดหรืออะไรต่างๆอันนี้เห็นเอานิมิตมาเป็นของเราเห็นอะไรน่ากลัวก็จิตก็หลงไปนะจิตก็ลงไปเอาที่กดน้ำจิตลงไปเห็นอะไรน่ากลัวจิตก็หลงไปอย่างนั้นเพราะอะไรก็เพราะว่ายังไม่เห็นตามความเป็นจริงยิ่งหลงในรูปหลงในกลิ่นในเสียงรสในสัมผัสในความคิดต่างๆเนี่ยก็ยิ่งไม่เห็นนะไม่เห็นรูปนามที่แท้จริงคือเห็นเป็นนิมิตเป็นสิ่งที่เป็นตัวเป็นตนขึ้นไปอันนี้ที่คุณสายฟ้าต้องการจะสื่อว่าเราไปยึดเอานิมิตทั้งหลายเป็นตัวเป็นตนเป็นรูปเป็นนามไปเราเห็นการเกิดการดับของมันนะเพราะฉะนั้นเพราะเรามีอวิชชาอยู่ไงมีวิชาก็จึงมีสิ่งเหล่านี้นั้นการฝึกปฏิบัติโดยสายวิปัสสนาก็คือว่าให้เห็นบัญญัติก็ตามนิมิตก็ตามว่าเช่นว่าฉันก็เป็นเพียงการปรุงแต่งไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงบ้านรถเงินทองล้วนแต่เป็นบัญญัติเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งชั่วคราวไม่เป็นสาระอะไรนะอันเนี้ยเราเรียกว่านิมิตเป็นเครื่องหมายไม่ใช่ความจริงนะเราไม่หลงกลกับภาพหรือความรู้สึกที่เกิดขึ้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีตัวตนนะการเห็นนามรูปหรือว่าเห็นทุกสิ่งตามความเป็นจริงเนี่ยก็จะเป็นการเห็นนิมิตหรือเห็นบัญญัติเหล่านั้นคิดว่ามันเป็นจริงแต่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งแล้วก็ไม่ควรยึดถือหรือมั่นถือมั่นนะเพราะฉะนั้นทำไมต้องรู้จักนิมิตและบัญญัติก็เพราะว่าเราหรือว่าเพราะการยึดติดนิมิตและบัญญัติเนี่ยเป็นต้นเหตุของความทุกข์ถ้าเราปล่อยวางนิมิตปล่อยวางบัญญัติเราก็ความทุกข์ของเราที่หลงว่าฉันถูกด่าก็จะไม่เกิดขึ้นฉันก็จะไม่โกรธเพราะไม่มีตัวฉันเพราะคนด่าก็ไม่มีคำด่าก็เป็นเพียงแค่รูปที่มาเกิดขึ้นใจเราไปรู้สึกในการได้ยินก็เป็นนามก็จบไปแล้วนะไม่มีอะไรจริงจังทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเพราะนั้นเราจะรักก็ตามจะเกลียดก็ตามจะหลงก็ตามทั้งหมดเป็นเรื่องของอารมณ์ทั้งนั้นนะไม่เห็นว่าสิ่งทั้งหลายเป็นเพียงนิมิตและเป็นเพียงบัญญัติใจเราก็จะเริ่มผ่อนคลายแล้วก็ยึดน้อยลงทุกข์ก็น้อยลงและเข้าใกล้ความหลุดพ้นมากยิ่งขึ้นอันนี้เป็นวัตถุประสงค์ของที่น่าจะคุณเทพกรได้นำมากล่าวก็ขยายให้มันกระชับเข้ามาอีกนิดหนึ่งขอขอโมทนาสาธุการสาธุเชิญเอามาหนูหลวงพ่อนี่เป็นนิมิตให้ผมจริงๆเลยฟังแล้วซาบซึ้งใจนะพูดตรงๆนะเนี่ยเป็นพระครูไม่ได้แล้วสาธุไม่นานแล้วต้องไม่นานต้องเปลี่ยนสมณะแล้วยะทาวริวังคาปุราริเปรติสักลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังกัปติอิชิตังเนตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุริตุสังกปะจันโทปนรโสยถามิโชติรโสยถาดีและคุณนาตยาทองงามทองพรมนาตยาทองพรมและคุณสุทินประยูน
พิษณุของพรหมให้ทำบุญทำกุศลหาเจ้ากรรมนายเวรขอเชิญเจ้ากรรมเวรของทุกท่านโปรดรับส่วนขอเจ้ากรรมเวรสู่ภพสุภูมิดีสู่สองชั้นฟ้าซึ่งยิ่งขึ้นไปขอเจ้ากรรมเวรรับและอโหสิกรรมยกโทษภัยทานต่อกันบุญกุศลและให้ไฟมีแต่ความสุขความเจริญวัฒนาสีและสันติภาพแจ่มชะตาโลกมาติอายุโนสุขังพระลังของเรานะครับมันก็เลยต้องอยู่รับไปอาศัยปุ๊บสุพิมพ์ไปอ่านเอามาไปทำบุญเลยถือไว้หนักวางแล้วเบาทำอะไรก็แล้วแต่นะคนอะไรนะเรียกว่าน้ำมันยัดทำที่ทำให้ไม่เกิดการกระทำนี่ดีหมดเลยไม่ยึดเข้ามาโอ้แต่ว่าอันนี้ไม่ยึดไม่ได้นะเพราะฟังแล้วเกิดความประทับใจมีความรู้สึกว่าผมยากทำให้ง่ายเนี่ยโอ้ชอบใจมากประกาศนั้นไม่รู้เลยยึดถือขึ้นมายะถาวาริวหาภูราวิเปรตสาคลังเอวะเมวะโตทินังเปตนังกัปปติเอชิตังพิตังตุมหังคิปเมวะสมิสเปสเพปเรนตุสังกปะจันโทปนารโสยถามนิโชติรโสยถาดีและคุณเป็นยาพานาป้อมไทยมาทำบุญทำกุศลให้เป็นบุญเป็นกุศลก็ในส่งผลบุญทานทั้งหลายที่ได้ทำนี้เป็นบุญเป็นกุศลไปถึงยังพอเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมในเวรญาติทั้งหลายที่ลงรับไปแล้วรับสมสนเทพุทธเทวดาจำตนจำตัวรับส่วนชนให้มีความสุขความเจริญสัมปราภพแก่หมู่ญาติหมู่วันโพธิที่ล่วงทับไปสู่สวงสวรรค์เทวาและเจ้ากรรมเวรภพชาติรับสมสนให้มาทำบุญให้มีแต่ความสุขมีความเจริญในเงินทองวัฒนศีลสัญญาการกันเป็นประโดจัตตารโรธรรมติอายุโนสุขังพลังเมื่อกี้นะครับก็เลยสาธุเข้ามานมัสการขอยุติการถ่ายทอดสดไว้นะหลวงพ่อได้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สาธุขอบคุณมากที่เข้ามาครับสวัสดีนะครับเดชคุณทัชกุลชูชาติสำนักธรรมะอะไรด่ะอีจุกิดฟังนานแล้วหลวงพ่อหายปวดแล้วสำนักปฏิบัติธรรมนะคะหลวงพ่อผมลืมชื่อสำนักปฏิบัติธรรมของพ่อแล้วเนี่ยพระเจ้าคุณธรรมะแต่หลวงพ่อเทศเป็นนิมิตก็โอเคแหละครับเมื่อกี้ธรรมะอะไรขบวนบึงนี่มนต์หลวงพ่อเลยหายทุกข์แล้วก็เป็นสุขแล้วก็ยิ้มก็นิมิตต่อเลยก็ให้มีความสุขนะครับว่างๆจะได้ไปกราบพระ